ไม่หลงนะครับก็คือไม่หลงไปในโลภะในโทสะในโมหะด้วยการกำหนดรู้ถึงรูปนามขันธ์ห้าที่เป็นไปในปัญจทวารวิถีแล้วก็มโนทวารวิถีที่เป็นไปในชีวิตประจำวันของเราซึ่งการพิจารณาโดยสัมปชัญญะนี้นะครับก็มีด้วยกันหลายในด้วยกันนะครับแต่ที่เรากำลังศึกษาอยู่ก็คือการพิจารณาโดยความเป็นปฏิจจสมุปบาทก็พูดถึงอดีตชาตินะครับแล้วก็ปัจจุบันชาติแล้วก็อนาคตนะครับก็พูดถึงการที่เป็นภพชาติเราก็เรียกว่าเป็นอัตถาคือภพชาติที่การเวลาที่ยาวนานครั้งที่แล้วเราศึกษาในเรื่องของอุปทานอุปทานปัจจยาภโวอุปทานก็คือได้แก่อะไรก็คือได้แก่อุปทาน4 1มีกามุปทานกามุปทานองค์ธรรมได้แก่โลภะคือความยินดีจิตใจในกามคุณอารมณ์ทั้งหลาย2ก็คือได้แก่ทิฏฐุปาทานทิฏฐุปาทานก็คือได้แก่ความเห็นผิดต่างๆตั้งแต่มิจฉาทิฏฐิ62หรือนิยตามิจฉาทิฏฐิหรือเป็นความเห็นผิดที่เป็นสักกายทิฏฐิแล้วก็ยังมีศีลพัตตุปาทานศีลพัตตุปาทานก็คือการยึดถือข้อปฏิบัติที่ผิดๆนะครับโดยเข้าใจเอาเองนะครับว่าการปฏิบัติที่ผิดของตนว่าถูกการปฏิบัติที่ถูกของผู้อื่นว่าผิดปฏิบัติเยี่ยงโคเยี่ยงสุนัขอันนี้เป็นศีลพัตตุปาทานข้อที่4ก็คืออัตวาทุปทานอัตวาทุปทานก็เห็นรูปนามขันธ์5เหล่านี้ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นวัตถุสิ่งของ เป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้จริงๆแล้วเนี่ยที่เป็นไปอยู่ทุกวี่ทุกวันนั้นก็มีแต่รูปกับนามเท่านั้นรูปกับนามที่ประชุมกันด้วยอำนาจของปัจจัยทั้งหลายปัจจัยนั้นตัวที่สำคัญนั่นก็คือได้แก่กรรมได้แก่กรรมที่เรากระทำไปแล้วในภพก่อนทำไมเราต้องกระทำก็เพราะว่าเรามีความไม่รู้มีอวิชชา เป็นตัวที่ทำให้เราต้องกระทำบุญญาภิสังขารบ้างบุญญาภิสังขารบ้างอเนชาภิสังขารบ้างจึงทำให้เราต้องได้รับผลของกรรมเหล่านั้นผลของกรรมเหล่านั้นก็จะเป็นผลที่เกิดขึ้นในปัจจุบันภพก็จะมีวิญญาณนามรูปสลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภโวแล้วก็ชาติ เมื่อมีชาติก็มีชรามรณะโสกะปริเทวะต่อไปครับอุปทานเป็นปัจจัยให้เกิดภาวะนั้นก็คือมีอยู่2อย่างนั่นก็คือได้แก่อุปปาติภาวะแล้วก็กรรมภาวะก็มี2อย่างกรรมภาวะก็คือได้แก่อกุศลเจตนา12แล้วก็โลกิยะกุศลเจตนา17นะครับที่เป็นการกระทำทางกายทางวาจาแล้วก็ทางใจเพื่อที่จะให้ได้มีชาติ
ต่อไปในอนาคตนะเราก็ไปดูรายละเอียดนะที่ท่านได้บรรยายไว้นะข้อที่10นะภวะปัจจยาชาติสัมภาวติความเกิดขึ้นแห่งโลกียวิปากจิตแล้วก็เจตสิกที่ประกอบนะและเจตสิกที่ประกอบเจตสิกที่ประกอบและกรรมชรูปนะย่อมปรากฏเกิดขึ้นเพราะอาศัยภาวะเป็นเหตุกรรมภาวะได้แก่อกุศลเจตนา12โลกียกุศลเจตนา17คำว่าชาตินะคำว่าชาติเนี่ยเป็นการเกิดขึ้นนะเป็นการเกิดขึ้นของอะไรเกิดขึ้นของโลกียวิปากจิตโลกียวิปากจิตเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด32นะครับมีเริ่มแรกก็จะมีปฏิสนธิจิตที่ยังลงสู่ภพต่างๆเอาเฉพาะตรงที่กำลังเกิดนะตรงที่อุปาทานเราไม่ได้เอาอยู่ปฏิสนธิจิตทั้งดวงเอาเฉพาะอาการของการเกิดขึ้นของปฏิสนธิจิตอันนั้นเรียกว่าเป็นชาติเป็นอาการลักษณะการเกิดขึ้นไม่ใช่ตัวโลกียวิปากจิตแล้วก็ไม่ใช่กรรมชรูปแต่เป็นตัวที่กำลังเกิดเรียกว่าเป็นอุปาทะขออภัยนะครับกำลังออกอากาศอยู่ครับเดี๋ยวจะโทรกลับนะครับครับอันนี้พอดีมีสายเข้ามานะครับก็ขออภัยท่านผู้ฟังนะวันนี้ก็พูดถึงชาตินะครับชาตินี้เป็นลักษณะอาการนะครับถ้าว่าโดยองค์ธรรมเนี่ยก็จะจริงๆแล้วไม่มีตัวองค์ธรรมนะแต่เป็นลักษณะอาการเกิดขึ้นของโลกียวิปากจิตหรือการเกิดขึ้นของอะไรก็ตามอย่างเช่นการเกิดขึ้นเอาเฉพาะตรงที่กำลังเกิดเท่านั้นเรียกว่าชาติไม่ได้รวมถึงขณะที่ตั้งอยู่แล้วไม่ได้รวมถึงขณะที่ดับไปไม่ได้รวมเป็นจิตทั้งดวงนะครับไม่ใช่จิตทั้งดวงไม่ใช่กรรมชรูปไม่ใช่กรรมชรูปที่เป็นรูปกลาบแต่เอาเฉพาะตรงที่กำลังเกิดลักษณะการกำลังเกิดขึ้นของสิ่งใดสิ่งหนึ่งอันนั้นเราเรียกว่าเป็นชาตินะครับก็ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับเข้าใจตรงนี้ท่านบอกว่านะครับความเกิดขึ้นของโลกียวิปากจิตและเจตสิกอันนั้นคือหมายถึงความเกิดขึ้นของจักขูวิญญาณมีอยู่2ดวงนะครับโสตวิญญาณมีอยู่2ดวงคานะวิญญาณก็มี2ดวงชิวหาวิญญาณก็มี2ดวงแล้วก็กายวิญญาณก็มีอยู่2ดวงอันนี้ก็ได้10นะก็ได้10นะแล้วก็ยังมีสัมปติชนะจิต2สันติรณจิต3อันนี้ก็รวมกันก็จะเป็นเท่าไหร่เป็น15นะครับก็จะเป็น15ดวง15ดวงแล้วก็มีมหาวิบากอีก8นะครับ8บวกกันก็เป็น23นะ23บวกกับรูปาวจรวิบากแล้วก็รูปาวจระรูปาวจระวิบากอีก4ก็เป็น32แล้วก็เจตสิกที่เกิดร่วมกันนะครับที่เกิดร่วมกันก็จะมีอยู่ทั้งหมด35ดวงนะครับ35ดวงอาการของการเกิดขึ้นของสภาวธรรมเหล่านี้เรียกว่าเป็นชาติแล้วก็กรรมชรูป
กามชรูปที่เกิดขึ้นนะครับที่เกิดขึ้นถ้าเกิดในครรภ์เกิดในครรภ์เราเรียกว่าเป็นชลาปุชะนะเกิดในครรภ์หรือว่าเกิดในไข่เป็นประเภทที่เวลาเกิดขึ้นเนี่ยรูปกะลาที่เป็นกามชรูปเนี่ยก็จะมีด้วยกัน3กะลา3กะลานั้นก็คือได้แก่1ก็คือได้แก่ภาวะรูปนะภาวะรูปแสดงถึงความเป็นหญิงเป็นชายนะอย่างใดอย่างหนึ่งนะเขาเรียกว่าเป็นถ้าเป็นชายก็เป็นปูริทัสสะกะกะลาถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกว่าอิทธิทัสสะกะกะลาแล้วก็ต่อมาก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นกายทัสสะกะกะลาก็คือประสาทกายนะประสาทกายก็เกิดพร้อมกันกับภาวะรูปนะภาวะรูปประสาทกายแล้วก็มีวัตถุนะวัตถุทัสสะกะกะลาก็จะมีอยู่3รูปนะครับถ้าเกิดในครรภ์แล้วก็เกิดในไข่เกิดในครรภ์เรียกว่าชลาปุชะเกิดในไข่เรียกว่าอันทชะนะอันนี้เอาเฉพาะตรงที่เกิดขึ้นนะเอาเฉพาะตรงที่อุปาทขณะของปฏิสนธิจิตเท่านั้นแต่ในประวัติการเราไม่นับนะเราไม่นับเราคือเราไม่ได้กำหนดในเรื่องของความเป็นชาตินะแต่ถ้าบุคคลที่เกิดเป็นเทวดานะครับเกิดเป็นเทวดานะครับหรือว่าเกิดเป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรกพวกนี้ส่วนมากนะครับส่วนมากก็เกิดด้วยโอปปาติกะก็คือเกิดผุดโตทันทีเมื่อเกิดผุดโตทันทีมีกามชรูปที่เกิดขึ้นในขณะที่อุปาทขณะของปฏิสนธิจิตนั้นทั้งหมดจะมีอยู่7กะลาด้วยกันนะ7กะลานั้นก็คือได้แก่1ก็คือจักขุทัสสะกะกะลา2โสตทัสสะกะกะลา3ฆานะทัสสะกะกะลา4ชิวหาทัสสะกะกะลา5กายทัสสะกะกะลา6ภาวะทัสสะกะกะลานะอันนี้ก็เป็นหญิงเป็นชายนะ7ก็คือหัตถยะนะหัตถยะทัสสะกะกะลาหรือวัตถุทัสสะกะกะลารวมแล้วก็จะมีแต่ละรูปเนี่ยมีอยู่แต่ละกะลามีอยู่10รูปนะครับเพราะฉะนั้น7กะลาก็จะเป็น70รูปเกิดพร้อมกันกับปฏิสนธิจิตของพวกที่เป็นโอปปาติกะที่อยู่ในกามภูมินะอยู่ในกามภูมิแล้วถ้าเป็นประเภทที่เป็นรูปประพรหมนะรูปประพรหมพวกนี้เขาจะเกิดขึ้นโดยมีกรรมชักกะลาบเนี่ยนะครับอยู่4กะลาบด้วยกันนะเขาจะมี4กะลาบนะครับมีอะไรบ้างนะก็จะมีจักขุทัสสะกะกะลาบนะจักขุทัสสะกะกะลาบคือตานะครับคือตัวตานะตาคืออะไรคือความใสของมหาพุทธรูปที่สามารถจะรับรูปารมณ์ได้2ก็คือโสตทัสสะกะกะลาบก็คือประสาทหูก็คือความใสของมหาพุทธรูปที่สามารถกระทบกับสัทธารมณ์ได้กระทบกับเสียงได้เขาไม่ได้ยินนะเขาเพียงแต่กระทบรับเสียงเท่านั้นเองเช่นเดียวกับจักขุทัสสะกะกะลาบก็ความใสนั้นก็จะสามารถที่จะกระทบกับรูปารมณ์ก็รับมานะก็เหมือนกับกระจกเงานะครับสิ่งไหนที่อยู่ข้างหน้าที่อยู่ในรัศมีของกระจกเงาก็จะมีรูปที่สะท้อนเข้าไปในกระจกเงาก็แค่นั้นนะครับแต่ตัวที่จะเห็นนั่นคือได้แก่จักขุวิญญาณจิต2ดวงใดดวงหนึ่ง
ที่เป็นอกุศลกรรมก็มีเป็นอกุศลกรรมก็เท่าที่เป็นอกุศลวิบากก็จะเห็นในสิ่งที่ไม่ดีหรือในส่วนที่เป็นจักขูวิญญาณที่เป็นผลของกุศลวิบากเรียกว่าอเหตุกะกุศลวิบากอันนี้ก็จะเห็นสิ่งที่ของที่ดีนะครับเห็นสิ่งที่ดีๆก็แยกกันเช่นเดียวกันกับการได้ยินเสียงก็จะมีทั้งที่เป็นผลของอกุศลผลของกุศลอย่างนี้เป็นต้นก็เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเกิดในพวกที่เกิดในครรภ์หรือเกิดในไข่หรือโอปปาติกาที่เกิดในกามภูมิก็จะเป็นอย่างนี้หมดแต่เพียงแต่พรหมเนี่ยเขามีแค่ประสาทแค่2อย่างเท่านั้นเองเขามีจักขุประสาทโสตประสาทจักขุประสาทที่เกิดขึ้นครั้งแรกก็จะมีอยู่10รูปเรียกว่าเป็นจักขุทัสสะกักลาเอาเฉพาะตรงที่เกิดขึ้นเรียกว่าชาติแล้วก็โสตทัสสะกักลานี้ได้2นะแล้วต่อไปนะครับต่อไปก็จะเป็นวัตถุทัสสะกักลาเป็นที่อาศัยเกิดของจิตและเจตสิกเอาเฉพาะตรงที่เกิดอาการการเกิดขึ้นแล้วก็4ก็คือได้แก่ชีวิตตนวกักลาชีวิตตนวกักลามีอยู่9รูปรวมกันแล้วพรหมที่เป็นรูปประพรหมเวลาเกิดขึ้นด้วยโอปปาติกะรูปที่จะเกิดขึ้นพร้อมกันที่ปฏิอุปาทขณะของปฏิสนธิจิตนั้นจะมีอยู่39รูปว่าโดยรูปกะลามีอยู่4คือจักขุทัสสะกักลาโสตทัสสะกักลาวัตถุทัสสะกักลาแล้วก็ชีวิตนามกักลาเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ยินคำว่า3กรรมชรูป3 7 4นั่นให้เราเข้าใจได้ทันทีว่าท่านพูดถึงภูมิท่านพูดถึงภูมิที่เป็นที่เกิดของสัตว์ทั้งหลาย26ภูมิ26ภูมิแล้วนะครับนั่นก็คือได้แก่กามภูมิ11แล้วก็ได้แก่รูปภูมิอีก15เวนะสัญญาสัตว์1ภูมิพวกนี้จะมีกรรมมัชรูปแล้วก็มีปฏิสนธิจิตด้วยเกิดได้ด้วย4อย่างนะครับหนึ่งคืออันทชะเกิดในไข่2ชลาพุชะเกิดในครรภ์3โอปปาติกะเกิดผุดโตทันที4สังเสทชะก็คือเกิดมาแล้วก็จะเป็นทารกตัวเล็กนะครับแต่ค่อยๆเติบโตขึ้นมาสังเสทชะเนี่ยนะครับสังเสทชาเวลาเกิดนะครับเวลาเกิดเนี่ยเขาจะเกิดส่วนมากนะครับตอนไม่ใช่ส่วนมากทั้งหมดเนี่ยเขาจะเกิดในกามภูมิเนี่ยในรูปภูมิไม่มีในรูปภูมิเนี่ยจะมีเฉพาะโอปปาติกะแต่ถ้าเป็นกามภูมิเนี่ยมีไม่ได้พูดถึงสังเสทชะเป็นการเกิดในเท่าไข่เกิดในที่ชื้นแฉะเกิดในงุ้นเกิดในที่สกปรกหน่อยเวลาเกิดเนี่ยเขามีรูปกะลาเท่าไหร่เขามีรูปกะลา7นะเขามีรูปกะลา7มีจักขุโสตคานะชิวหากายะหัตถยะแล้วก็หัตถยะแล้วก็วัตถุแล้วก็ภาวะนะครับภาวะแล้วก็วัตถุนะก็เป็น7กะลาเหมือนเดียวกันกับโอปปาติกะในกามภูมิอันนี้ก็เป็นอะไรเป็นสัตว์ที่เวียนว่ายตายเกิดนะครับแล้วยังมีอีก5ภูมิ5ภูมินี้ท่านก็จะเรียกว่า
หนึ่งก็คืออสัญญสัตว์อสัญญสัตว์เนี่ยไม่มีปฏิสนธิจิตแต่เวลาเกิดขึ้นเขาจะเกิดด้วยรูปนะรูปนั้นเรียกว่าเป็นชีวิตะนวกะกลาบอันนี้เขาเกิดด้วยชีวิตะนวกะกลาบมีอยู่9รูปนะมีอยู่9รูปนะเกิดแล้วก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวอิริยาบถได้ไม่สามารถที่จะพูดไม่สามารถที่จะหัวเราะร้องไห้หรือทานอาหารดื่มน้ำอะไรนี้ไม่ได้นะครับพอเขาเกิดด้วยรูปอย่างเดียวเขาไม่มีนามธรรมเกิดมาคล้ายๆตุ๊กตานะครับเกิดมาท่านั่งก็จะอยู่ในท่านั่งถ้าเกิดมาในท่านอนก็จะอยู่ในท่านอนถ้าเกิดในท่ายืนก็จะอยู่อย่างนั้น500 มหากัปอันนี้เรียกว่าเกิดด้วยชีวิตะนวกะกลาบที่เกิดขึ้นครั้งแรกในอสัญญสัตตภูมิแล้วก็ยังมีอีกนะยังมี4 ภูมิ4 ภูมินั้นเราเรียกว่าเป็นอารูปภูมิอารูปภูมิจะมีเฉพาะปฏิสนธิจิตแต่จะไม่มีกัมมัชรูปมีปฏิสนธิจิตเท่านั้นในปฏิสนธิจิตที่เกิดขึ้นครั้งแรกเรียกว่าอุปาทขณะของปฏิสนธิจิตที่ในอารูปภูมิมีแค่นั้นมีแค่นั้นไม่ใช่มีแค่นั้นคือจะมีเจตสิกประกอบอยู่นะเจตสิกจะประกอบอยู่30นะนะสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาในภพภูมิต่างๆได้ปฏิสนธิที่แตกต่างกันได้กัมมัชรูปที่แตกต่างกันไปเกิดจากอะไรก็เกิดจากเขาเรียกว่าเป็นถ้าตรงนี้ท่านเรียกว่าเป็นภาวะเพราะฉะนั้นภาวะตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นกรรมภาวะนะกรรมภาวะคือกรรมที่เราได้กระทำไปแล้วในอดีตเนี่ยเราได้ทำอกุศลกรรมไปบ้างนะครับทำกุศลกรรมไปบ้างนะไม่ว่าจะเป็นทางกายทางใจหรือว่าทางวาจาที่กระทำไปแล้วสำเร็จไปแล้วด้วยดีเหล่านั้นเป็นตัวที่จะทำให้สัตว์ทั้งหลายได้รับผลของการกระทำนั้นนะผลของการกระทำนั้นก็จะให้ผลได้2 การด้วยกัน1คือให้ผลในปฏิสนธิการก็คือนำไปเกิด2ก็คือให้ผลในประวัติการหลังจากเกิดแล้วได้เห็นสิ่งที่ดีไม่ดีได้ยินเสียงที่ดีไม่ดีได้กลิ่นที่ดีไม่ดีได้รสที่ดีไม่ดีถูกต้องสัมผัสที่ดีและก็ไม่ดีอันนี้ในช่วงหลังจากเกิดแล้วเรียกว่าเป็นประวัติการไปจนถึงตายนะครับจุติจิตเกิดนะครับนี่ก็เป็นภาวะที่เรียกว่าเป็นกรรมภาวะเป็นตัวส่งผลให้มามีชาติส่งผลให้มามีชาติกรรมภาวะนะครับกรรมภาวะก็คือได้แก่กุศลเจตนา12โลกียกุศลเจตนา17อันนี้นะผ่านไปท่านหมายเหตุนะภาวะที่เป็นปัจจัยของชาตินั้นเอาแต่กรรมภาวะเท่านั้นเพราะว่าการเกิดขึ้นของวิบากและกรรมมัชรูปอันเป็นตัวชาตินั้นจะไม่เกิดขึ้นได้จะเกิดขึ้นได้ก็โดยอาศัยอกุศลกรรมแล้วก็โลกิยกุศลกรรมเป็นปัจจัยนะครับวันนี้ก็ได้พูดไปแล้วนะครับก็เพราะว่า การเกิดขึ้นครั้งแรกเนี่ยมันมาจากกรรมนะมันมาจากกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นปฏิสนธิจิตหรือกรรมชรูปนะที่มีอุปาทขณะตรงที่ปฏิสนธิการนั้นอันนั้นเรียกว่าเป็นชาตินะเป็นชาติต่อไปชาติคือการเกิดขึ้นครั้งแรกของโลกียะวิบากและกรรมชรูปซึ่งเป็นอุปปัตติภาวะใน31ภูมิโดยมีขันธ์หนึ่งก็อสัญญสัตว์มีแต่รูปขันธ์อย่างเดียว
เวลาเกิดด้วยชีวิตานวกกลาภนะเป็นรูปนะเกิดโดยรูปไม่มีนามธรรมไม่มีปฏิสนธิจิตขันธ์สี่ก็จะเรียกว่าเป็นจตุโวการภูมิก็คือได้แก่พวกที่เกิดในอรูปภูมิมีอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะมีอยู่แค่4ภูมิเองพวกที่ไปเกิดในภูมิเหล่านั้นจะไม่มีรูปเขาจะมี4ขันธ์นั่นก็คือได้แก่มีเวทนาขันธ์มีสัญญาขันธ์มีสังขารขันธ์แล้วก็วิญญาณขันธ์มีอยู่4ขันธ์เรียกว่าจตุโวการภูมินะแล้วก็ขันธ์ห้านะขันธ์ห้าผู้ที่เกิดในขันธ์ห้าเนี่ยก็จะมีภพภูมิถึง26ภูมิด้วยกันนะครับ26ภูมิก็มีกามภูมิ11กามภูมิ11ก็แบ่งเป็นอบายภูมิ4มนุษย์1เทวดาอีก6ก็เป็น11แล้วก็ยังมีพวกที่เป็นพรหมนะเป็นพรหมอีก15ภูมินะ15ภูมินะมีตั้งแต่ปฐมฌานภูมิมีอยู่3ภูมินะครับมีอยู่3ระดับนะภพภูมิ3ระดับอยู่ในชั้นปฐมฌานมีปริสัชชาปุโรหิตามหาพรหมาชั้นที่2นะครับเรียกว่าทุติยฌานภูมิก็มี3ระดับนะก็มี3ระดับก็จะเป็นปาริตาภาอัปปมานาภาแล้วก็อภัสราอันนี้ชั้นที่2ชั้นที่3ก็จะมีอยู่3ระดับนะก็เรียกว่าเป็นตติยฌานภูมิก็จะมีปริตตสุภาอัปปมานะสุภาสุภกินหานี่เป็นชั้นที่3เรียกว่าตติยฌานภูมิ3ชั้นนี้รวมแล้วมี9ภูมิแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นภูมิที่เรียกว่าเป็นจตุทัชฌานภูมิจตุทัชฌานภูมิเนี่ยมีอยู่2อย่างเป็นภูมิที่เกิดของพระอนาคามีอยู่5ภูมินะแล้วก็เป็นที่เกิดของปุถุชนนะโดยทั่วไปก็ปุถุชนจะเกิดในชั้นนี้เรียกว่าเวหาพลาอันนี้ก็จะมีขันธ์5นะแต่เป็นพรหมแต่จะมีรูปไม่เท่ากับพวกที่เกิดในกามภูมินะเวหาพลานะครับเป็นที่เกิดของพวกที่เขาได้ถ้าว่าโดยอภิธรรมก็ได้ฌาน5ถ้าว่าโดยพระสูตรก็ได้ฌาน4แล้วก็ตายแล้วก็ไปเกิดในเวหาพลาแต่ถ้าเป็นพระอนาคามีที่มีอินทรีย์แก่กล้านะครับก็ไปเกิดในสุทธาวาสมีอวิหาอัตตปาสุทัสสาสุทัสสีอากนิฐาพวกนี้เป็นภพภูมิที่เป็นที่เกิดของสัตว์บางคนเนี่ยสงสัยว่าทำไมพวกพรหมไม่มีประสาทจมูกไม่มีประสาทลิ้นไม่มีประสาทกายทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะพวกพรหมเนี่ยเป็นพวกที่เขาได้ฌานนะพูดถึงเหตุก่อนพวกที่เขาได้ฌานเนี่ยก็คือเขาจะต้องเป็นบุคคลที่ละกามนะถ้าเขาละกามไม่ได้เนี่ยเขาจะไม่สามารถได้ฌานเพราะว่าฌานกับกามเนี่ยมันเป็นปฏิปักษ์ต่อกันนะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูตานะครับดูประสาทนะประสาทตาประสาทหูประสาทจมูกประสาทลิ้นประสาทกายเนี่ยมาดูว่าอะไรที่มันเอื้ออำนวยต่อเรื่องของกามมากที่สุดถ้าเอื้อต่อเรื่องของกามนะครับจริงๆแล้วก็มีทั้ง5ทวารนะมีทั้ง5ทวารนะแล้วเราก็มาดูว่า5ทวารเนี่ยทวารไหนที่มีประโยชน์ก็คือหมายถึงว่าสามารถที่จะ
เข้าถึงเนคขมมะเนคขมมะก็คือการละกามนะท่านก็จะเห็นได้ว่าตานะครับตานี่มีประโยชน์นะตามีประโยชน์ยังไงเวลาจะเข้าฌานนะตานี้ก็ใช้ในการเจริญเรื่องของกัสสิณนะกัสสิณเนี่ยต้องใช้ตาเพ่งนะอย่างเช่นปัทวีกัสสิณก็ต้องใช้ตาในการเพ่งธาตุดินนะครับอาโปกัสสิณก็ต้องเพ่งธาตุน้ำก็ใช้ตาเหมือนกันนะครับแล้วก็เตโชกัสสิณคือธาตุไฟก็ต้องใช้ตานะครับวายโยกัสสิณก็ต้องใช้ตาอีกวันนะกัสสิณนะครับก็คือวันนะเช่นโอทัตตะกัสสิณก็คือสีขาวก็ต้องใช้ตาเพ่งนะครับแล้วก็โลหิตกัสสิณสีแดงก็ต้องใช้ตาเพ่งแล้วก็นีลกะกัสสิณก็ต้องใช้ตาเพ่งปีตะกัสสิณสีเหลืองก็ต้องใช้ตาเพ่งถ้าไม่มีตาเนี่ยไม่สามารถเพ่งฌานได้เพราะฉะนั้นตานี่ก็มีประโยชน์เห็นไหมครับตานี่ก็มีประโยชน์เพราะฉะนั้นพรหมจึงต้องมีตาแล้วตานี้สำคัญที่สุดนั่นก็คือตานี้สามารถจะเห็นพระพุทธเจ้าได้เวลาพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาพรหมพวกนี้ก็จะมีตาที่จะไปเห็นพระพุทธเจ้าถ้าไม่มีตาสีอย่างเนี่ยจะเห็นพระพุทธเจ้าได้ยังไงจะเห็นพระอริยสงฆ์ของพระพุทธเจ้าได้ยังไงเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นพรหมจึงเห็นว่าถึงแม้ตาเนี่ยเสี่ยงไปในเรื่องของกามอยู่บ้างแต่ตานี้ก็ยังมีคุณยังสามารถทำให้ได้กัสสิณได้ยังสามารถทำให้ได้กัสสิณจนถึงปัญจมฌานแล้วก็ยังสามารถที่จะเพิ่มกัสสิณไปสู่ความเป็นอากาสานัญจายตนะไปสู่แล้วก็เพิ่มกัสสิณแล้วนะครับก็จะต้องมีการกำหนดนะครับในเรื่องของจิตที่เป็นอากาสานะตรงนั้นไม่ต้องใช้ตาละนะครับตรงนั้นไม่พูดละไม่ใช้ตานะครับเราจะเห็นได้ว่าเขาจะใช้ตาตั้งแต่ปฐมฌานไปจนถึงได้อากาสานัญจายตนะภูมินะเพราะฉะนั้นตามีประโยชน์นะครับตามีประโยชน์แล้วหูล่ะหูก็เป็นอะไรเป็นการฟังเสียงนะการฟังเสียงนี้ก็เสี่ยงต่อเรื่องของกามนะเรื่องของกามนะครับอาจจะไปยินดีพอใจในเสียงได้นะครับแต่หูนี้มีคุณมหันต์เหมือนกันนะผู้ที่จะเข้าถึงความเป็นพระอริยบุคคลนะครับสมมติว่าเราเป็นพรหมถ้าเราไม่มีหูใครก็ตามถ้าไม่มีหูนะครับเราเห็นพระพุทธเจ้าเกิดความศรัทธาเกิดความปิ่มแต่เราไม่สามารถที่จะเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้เพราะเราไม่มีหูที่จะฟังธรรมเราไม่มีหูนะที่จะฟังธรรมพระพุทธองค์จะแสดงธรรมให้เราฟังก็ไม่สามารถที่จะทำได้เพราะว่าเราไม่มีหูนะครับเพราะฉะนั้นหูนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะฟังธรรมแล้วก็ทรงจำพระธรรมเหล่านั้นในสมัยพุทธกาลนี่บุคคลที่ฟังธรรมแล้วก็ได้ดวงตาเห็นธรรมหรือว่าได้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นบุคคลที่มีหูนะถ้าไม่มีหูนี่มันหมดเลยนะเพราะฉะนั้นพรหมจึงต้องเอาตาและก็เอาหูเอาไว้ส่วนจมูกนะครับจมูกเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรมันมีประโยชน์อะไรนะครับฟังธรรมก็ไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้นะครับไม่มีประโยชน์นะไม่มีประโยชน์คือประโยชน์มันมีน้อยเกินไปไงแล้วมันมีโทษมากกว่านะครับจมูกเนี่ยมันเป็นไปในกามคุณเนี่ยมันมากกว่าที่จะมีคุณเพราะฉะนั้นพวกพรหมจึงต้องทิ้งประสาทจมูกเช่นเดียวกันกับประสาทลิ้นนะประสาทลิ้นมีคุณไหมมีมันน้อยนะมันน้อย
มันมีโทษไหมมันมีโทษมากเพราะมันเข้าไปยินดีติดใจในเรื่องของรสชาติอาหารต่างๆนะครับอร่อยดีกินทุกวันวันละ3 มื้อนะบางคนกิน4 มื้อ5 มื้อนะครับกินจนไปถึงตอนหลับนะครับบางคนตี 2ตี 3ก็ยังกินอยู่นะอันนี้เพราะอะไรก็เพราะมีลิ้นไงลิ้นติดในรสชาติถ้าไม่ติดในรสชาติถ้าลิ้นไม่รู้สึกถึงความอร่อยจะไม่มีการกินนะครับใครก็ไม่อยากจะกินแล้วมันเป็นภาระอย่างหนึ่งการกินเนี่ยมันเป็นภาระอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นผมจึงไม่มีประสาทลิ้นนะไม่ใช่ไม่มีลิ้นนะครับลิ้นมีนะแต่ไม่มีประสาทลิ้นถ้าไม่รู้ว่ามีลิ้นนะก็เพราะว่าพระพุทธองค์แสดงหลายพระสูตรนะว่าเสียงที่ไพเราะนะเสียงที่ไพเราะแล้วก็กังวานไม่แหบเสียงนั้นเปรียบเสมือนกับเสียงของพรหมถ้าไม่มีลิ้นเนี่ยผมจะส่งเสียงจะเปล่งเสียงออกมาแล้วมันจะไพเราะกังวานได้ยังไงมันจะได้ชัดเจนได้ยังไงเพราะฉะนั้นประสาทลิ้นไม่มีแต่มีตัวลิ้นนะแล้วก็จมูกนะจมูกก็มีนะครับแต่ไม่มีประสาทจมูกเพราะว่าผมนี้เป็นผมนี้ไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายนะเขาไม่มีภาวะรูปนะแต่ผมนั้นนะครับจะมีเวลาไปเกิดเนี่ยเป็นโอปปาติกะเกิดผุดโตทันทีมีหน้าตาที่หล่อเหลานะครับคล้ายๆกับเทพบุตรผมนี่เหมือนกับเทพบุตรนะเหมือนกับเทพบุตรเป็นเทพบุตรแต่ไม่ใช่ผู้ชายนะแล้วก็ไม่ใช่ผู้หญิงเพราะเขาไม่มีภาวะรูปเขาไม่มีภาวะรูปแต่รูปร่างเหมือนกับผู้ชายที่หนุ่มๆอายุสัก20ประมาณ16ถึง25เราๆนี้นะเป็นคนที่มีรูปร่างที่ดีแล้วก็มีหน้าตาหล่อเหลานะอันนี้เป็นผมแล้วก็ผมไม่มีประสาทกายนะครับเพราะประสาทกายนะมันเป็นไปด้วยกามมากกว่ามันไม่ค่อยมันมีประโยชน์น้อยมีประโยชน์แต่ว่ามันมีน้อยเกินไปนะไม่คุ้มค่าที่ผมจะส่งไว้นะเพราะฉะนั้นผมเนี่ยจะมีเฉพาะประสาทตาไว้อะไรประสาทตาก็มี2 อย่างก็คือเอาไว้ให้เอาไว้ดูพระพุทธเจ้า2ก็คือเอาไว้ในการที่จะเจริญในเรื่องของกสิณนะเจริญเรื่องของกสิณนอกจากกสิณยังมีอีกอื่นๆนะอย่างเช่นอสุภะเนี่ยซากศพนะซากศพก็ต้องใช้ตานะครับต้องใช้ตาเพ่งนะต้องใช้ตาเพ่งนะครับมันก็มีประโยชน์นะครับในเรื่องของกรรมฐานเพื่อที่จะเป็นเนกขัมมะที่สลัดออกจากกามนะมันมีคุณนะมีคุณมากกว่ามีโทษนะถ้าเราพิจารณาแล้วก็หูนี่ก็คือเอาไว้ฟังธรรมเพื่อให้ได้เป็นพาริยบุคคลนะเขาก็จะมีแค่2นะถ้ามีแค่2เนี่ยมันไม่ได้อะเพราะว่าการที่เราจะเห็นนะครับเราจะเห็นพระพุทธเจ้าเราจะเพ่งกสิณหรือว่าเราจะได้ยินเสียงมันมีจิตด้วยนะมีจิตด้วยนะทีนี้จิตที่จะเกิดขึ้นนะก็ต้องอาศัยวัตถุเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีวัตถุทัศสกักรามเนี่ยที่เป็นที่อาศัยเกิดของจิตและเจตสิกเหล่านี้ก็ต้องมีนะครับก็ต้องมีแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับพอเมื่อเกิดขึ้นเนี่ยกรรมชรูปที่เป็นประสาทตาประสาทหูแล้วก็หัตถยวัตถุเนี่ยก็ต้องมีตัวที่เข้ามารักษานั้นเราเรียกว่าเป็นชีวิตนวกักกลาตัวนั้นเป็นตัวที่รักษากรรมชรูปให้ตั้งอยู่ให้ดีค
คงทนอยู่ได้เท่าอายุของของกามชรูปนั้นไม่ให้ดับไปก่อนนะเพราะฉะนั้นพรหมจึงมีวัตถุที่เกิดขึ้นครั้งแรก4อย่างนะครับรูป4อย่างนะเรียกว่ารูปกลาบ4รูปกลาบก็คือมีจักขุทัสสะกลาบคือตาโสตทัสสะกลาบคือหูวัตถุทัสสะกลาบคือที่อาศัยเกิดของจิตและเจตสิกแล้วก็ชีวิตตะนวกลาบเป็นตัวที่รักษากรรมชรูปเหล่านั้นนะการที่จะมีอะไรหรือไม่มีอะไรนี่ก็ขึ้นอยู่กับเหตุและปัจจัยนะเพราะเขาทำเหตุมาเขาทำเหตุมาก็คือเจริญฌานมาถ้าเป็นอรูปฌานเนี่ยอรูปฌานนี้เขาละรูปนะเพราะฉะนั้นอรูปฌานเวลาเขาได้แล้วเขาตายเนี่ยเขาไปเกิดในอรูปภพเนี่ยถ้าเป็นปุถุชนนะถ้าเป็นปุถุชนเนี่ยบุคคลนั้นจะทรงความเป็นปุถุชนตลอดเท่าอายุของอรูปภพนั้นเมื่อตายจากรูปภพก็ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนะเพราะว่าไม่มีตาได้เห็นพระพุทธเจ้าไม่มีหูที่จะฟังธรรมจึงหมดโอกาสเนี่ยเมื่อพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นนะก็ไม่รู้อะไรนะเพราะไม่มีตาไม่มีหูนะฟังธรรมก็ไม่ได้นะก็ทรงความเป็นปุถุชนไปเรื่อยๆเมื่อครบอายุก็ต้องตายจากอรูปภพมาเกิดเป็นมนุษย์เมื่อเกิดเป็นมนุษย์กรรมเก่าในอดีตที่เคยทำไว้ที่เป็นอกุศลกรรมก็สามารถที่จะฉุดท่านไปเกิดในอบายได้ต่อไปนะครับก็วนเวียนตายเกิดอยู่อย่างนี้นะครับต่อไปนะครับต่อไปท่านก็จะพูดถึงเรื่องของชาตินะครับชาติว่าโดยการมีอยู่3อย่างนะครับมีอยู่3อย่างคือนะครับเขาเรียกว่าปฏิสนธิชาตินะครับก็คือได้แก่ปฏิสนธิจิต19ดวงเจตสิกประกอบ35แล้วก็กรรมชรูป3 4 7เนี่ยตรงนี้มันพิมพ์ผิดนะโทษทีนะครับต้องเป็น374นะครับต้องเป็น374เพราะว่า3นี้คือผู้ที่เกิดในขันธ์ก็จะมีเฉพาะอะไรเฉพาะในกามภูมินะครับถ้า7นี้เป็นเทวดานะอันนี้ก็เป็นกามภูมิเทวดาแล้วก็เป็นสัตว์นรกนะเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตหรือว่าเป็นอสุรกายนะครับหรือว่าเป็นเดรัจฉานก็ต้องเป็นเดรัจฉานต้นกรรมนะต้นกรรมมนุษย์ก็ต้องต้นกรรมนะถ้าจะมี7เนี่ยนะครับเป็นพวกโอปปาติกะแต่ปัจจุบันนี้มนุษย์เดรัจฉานนี่ไม่มีแล้วนะครับมีส่วนมากก็เห็นเกิดในไข่แล้วก็เกิดในครรภ์แล้วก็สังเสทชาติสังเสทชาติเนี่ยในสมัยพุทธกาลก็มีนะครับยกตัวอย่างเช่นอุบลวรรณาเนี่ยท่านเกิดในดอกบัวนะครับแล้วก็มีพ่อแม่บุญธรรมเอาไปเลี้ยงนะครับแล้วก็บวชเป็นภิกษุณีที่มีเอตทัคคะในเรื่องของเป็นผู้มีฤทธิ์มากกว่าภิกษุณีทั้งหลายนะอุบลวรรณาแล้วก็4นี้ก็คือได้แก่พรหมนะครับที่เราพูดไปแล้วนะครับก็คือได้แก่พวกพรหมนะอันนี้เรียกว่าเป็นปฏิสนธิชาติคืออาการการเกิดขึ้นครั้งแรกในภพภูมิเหล่านั้นนะภพภูมิถ้าเราพูดถึงตรงนี้นะครับพูดถึงตรงนี้ก็จะมีอยู่26ภูมินะครับปฏิสนธิจิตถ้าเราพูดถึงกรรมชรูปมีอยู่26ภูมิแต่ถ้าเราพูดถึงปฏิสนธิจิต19เนี่ยจะมีอยู่30ภูมินะรวมทั้งรูปภูมิเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่าปฏิสนธิจิต19นะครับถ้าเอาเฉพาะกรรมชรูป374เนี่ยปฏิสนธิจิตก็จะเหลือแค่
15เท่านั้นเองนะครับตรงนี้ท่านบอก19นะครับ19อาการการเกิดขึ้นครั้งแรกพร้อมด้วยเจตสิกเจตสิก35เจตสิก35นั้นก็คือได้แก่อัญญสมณเจตสิก13แล้วก็โสภณสาธารณเจตสิก19แล้วก็มีเมตตาการุณาแล้วก็ปัญญาอีกหนึ่งนะครับก็เป็น35ต่อไปนะข้อที่2ท่านบอกว่าโดยการเนี่ยนะก็คือได้แก่สันตติชาติสันตติชาติก็คือการสืบต่อของจิตเจตสิกแล้วก็รูปการสืบต่อนี่คือการที่มีอุปาทขณะใช่ไหมพูดถึงจิตนะพูดถึงจิตได้เจตสิกมีอย่างเช่นปฏิสนธิจิตเนี่ยมีขณะอยู่3ขณะก็จะมีอุปาทขณะทิฏฐิขณะแล้วก็พังคขณะสันตติก็คือการสืบต่อให้ครบนะให้ครบให้ครบของจิตและเจตสิกนั้นหรือถ้าจะพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการสืบต่อของจิตอย่างเช่นปฏิสนธิจิตมี3ขณะเกิดขึ้นแล้วดับไปนะครับก็ภวังคจิตก็จะเกิดขึ้นมาติดต่อกันกับปฏิสนธิจิตนั้นโดยไม่มีระหว่างขั้นอย่างนี้ก็สืบต่อกันไปเรื่อยๆเป็นเส้นเป็นสายนะครับแต่จิตเวลาเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนะไม่ได้ตั้งอยู่นะถ้ายังตั้งอยู่เนี่ยจิตดวงใหม่เกิดขึ้นไม่ได้แต่คำว่าเป็นเส้นเป็นสายนี่เป็นสำนวนนะครับก็คือเราก็จะเห็นดวงหนึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปดวงหนึ่งก็เกิดขึ้นอีกอย่างนี้สืบต่อกันไปเรื่อยๆเหมือนเส้นได้แต่จริงๆมันไม่ใช่อาจจะเส้นได้เนี่ยมันเป็นแค่อุปมานะครับส่วนคำว่ารูปเนี่ยรูปก็คือสันตติก็คือการสืบต่อของรูปคือการเกิดขึ้นของรูปในขณะที่1แล้วก็ขณะต่อไปนะครับจนกว่ารูปนั้นจะสมบูรณ์เพราะรูปนี้เขาเกิดขึ้นไม่เหมือนกับจิตนี้เกิดซ้อนกันไม่ได้เกิดทับกันไม่ได้เกิดขึ้นแล้วดวงใหม่จะเกิดขึ้นได้ดวงที่เกิดขึ้นแล้วนั้นจะต้องดับไปก่อนดับไปจนไม่มีเหลือดวงใหม่ถึงจะเกิดขึ้นได้อันนั้นคือเป็นจิตและเจตสิกแต่ถ้าเป็นรูปเนี่ยรูปหนึ่งเกิดขึ้นมีอายุเท่ากับ17ขณะ10เท่ากับจิต17ดวงนะครับหรือเรียกว่าอนุขณะก็จะเท่ากับ51อนุขณะแล้วก็รูปใหม่ตรงที่อุปาทขณะของปฏิสนธิจิตมีรูปเกิดขึ้นแล้วในถีติขณะของปฏิสนธิจิตก็จะมีรูปเกิดอีกแล้วในพังคขณะของปฏิสนธิจิตก็จะมีรูปเกิดอีกรูปที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นยังไม่ดับนะครับรูปนั้นก็จะเกิดซ้อนไปเรื่อยๆนะครับรูปไหนที่เกิดขึ้นมาแล้วได้นับอายุได้51ขนาดเล็กแล้วก็จะดับไปรูปที่ยังไม่ได้51ขนาดเล็กก็ยังตั้งอยู่แล้วก็รูปใหม่ก็จะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆเกิดขึ้นไปการสืบต่อไปอย่างนี้เราเรียกว่าเป็นสันตตินะสันตติชาติก็คือการเกิดขึ้นสืบกันไปอย่างนี้ต่อไปก็คือคณิกาชาตินะครับคณิกาชาติก็คือได้แก่การเกิดขึ้นขนาดหนึ่งของจิตนะครับก็คือจิตนี้มีขนาดอยู่3ขนาดก็คืออุปาทขณะทิฏฐิขณะแล้วก็พังคขณะนะครับ3ขณะแต่ท่านพูดถึงคณิกาชาติคือการเกิดขึ้นของขนาดแค่1ขณะก็คือตรงที่เป็นอุปาทขณะของปฏิสนธิจิตหรือของจิตใดๆแล้วก็เจตสิกที่ประกอบอยู่ในจิตนั้นถ้าเป็นกรรมชรูปที่ปฏิสนธิจิตก็นับเฉพาะอุปาทขณะเพียงขณะเดียวจะไปสืบต่อไปจนถึง51ขณะนั้นเขาไม่เรียกว่าเป็นคณิกาชาติเขาเฉพาะตรงที่การเกิดขึ้นครั้งแรกเพราะตรงนี้เป็นค
คณิกะก็คือขนาดเดียวนะขนาดเดียวแล้วก็เป็นชาติคือการเกิดขึ้นในขั้นการเกิดขึ้นนะต่อไปนะครับต่อไปปฏิสนปฏิสนธิชาติเมื่อว่าโดยกำเนิดมีอยู่สี่นะนี่เราก็พูดไปแล้วนะนี่พูดไปแล้วหนึ่งก็คือชลาปุชะก็คือเกิดในมดลูกเนี่ยเกิดในครรภ์นั่นแหละนะสองก็คืออันทชาชาตินะอันทชาติก็คือเกิดในฟองไข่สามสังเสทชาติก็คือเกิดในยางเหนียวหรือที่ชื้นแฉะนะครับสี่ก็คือโอปปาติกะชาติเกิดผุดโตทันทีนะนี่ก็เป็นพวกเทวดาพวกพรหมนะครับตัดนรกนะพวกเปรตนี่เกิดในครรภ์ก็มีนะครับนะเกิดโอปปาติกะก็มีนะครับแล้วก็พวกที่เป็นอสุรกายนะครับก็มีทั้งครรภ์แล้วก็มีทั้งโอปปาติกะโทษทีครับสุขภาพไม่ดีเป็นอย่างนี้เป็นบ่อยนะเมื่อว่าโดยขันธ์แล้วก็มีอยู่สามนะสามคืออะไรก็คือปัญจโวกาลชาติอันนี้มีขันธ์ห้าก็คือการเกิดขึ้นของขันธ์ห้านะแล้วก็จะโวกาลชาตินะอันนี้คือการเกิดขึ้นของขันธ์สี่อันนี้คือการเกิดขึ้นในอรูปภูมิแล้วก็เอกโวกาลชาติก็คือการเกิดขึ้นของรูปขันธ์อย่างเดียวชีวิตตานวกกลาภที่เกิดในอสัญญาสัตตภูมินะมีอยู่ภูมิเดียวเท่านั้นนะที่มีแต่รูปนะที่มีแต่นามก็จะมีอยู่4ภูมิที่มีทั้งรูปและนามก็จะมีอยู่ทั้งหมด26ภูมิรวมกันก็จะเป็น31ภูมิเป็นสังสารวัฏที่สัตว์ทั้งหลายเวียนไปเวียนมาเวียนเกิดอยู่ในภพภูมิเหล่านี้นะถ้าเรายังเข้าไม่ถึงนะยังเข้าไม่ถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ายังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนสภาพจากปุถุชนเป็นพาริยบุคคลเราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพภูมิเหล่านี้ตามสมควรแก่กรรมของเรานะไปทุกขติบ้างสุขติบ้างวนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุดนะไม่มีที่สิ้นสุดนะไม่ใช่เวียนว่ายตายเกิดไปถึง48มหากาพย์หรือ84มหากาพย์แล้วก็จะบริสุทธิ์เองมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันเป็นไปไม่ได้ไม่มีคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่แสดงไว้อย่างนี้นะพระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะเป็นผู้ที่รู้นะครับเราเป็นปุถุชนเราไม่รู้เราต้องฟังธรรมนะเราต้องฟังธรรมแล้วเราจะต้องประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นเราถึงจะพ้นจากทุกข์นะครับฟังคำสั่งสอนของคนอื่นแค่สบายใจแล้วก็เวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นสุดนะสุดท้ายนี้ขอกราบขอบคุณพระครูสมุทรวิสุวัฒน์วรกิจโจผู้อำนวยการสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์วัดฝายหินจังหวัดเชียงใหม่และขอกราบขอบคุณพระครูปริยัติยานุสารขอบคุณท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านที่ติดตามในรายการพระไตรปิฎกลอยฟ้าพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
รรเลงเป็นเพลงเพื่อชาวมวลชนชีวิตมืดมนสับสนจงมา ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์พระพุทโธขอเชิญชวนพี่น้องสาธุชนทุกหนแห่งห้องล้านนาตัวต้องบ่ว่าไกลว่าไกลมาฟังรายการดีมีสาระน้อมนำธรรมะมาสาธยายขึ้น96.5เสียงใส104.5ดังไก่กระชอนของบ่ดีบ่เอามาตำของบ่ลำบ่เอามาป้อนปรมัตถธรรมที่เป็นยอดมอนของพระชินวรทรงตรัสสอนสั่งมันมาสัพพะเรื่องในล้านนาและภูมิปัญญาของคนบ่เก่าถ้าบ่ฟังคนเฒ่าตุเจ้าเปิ้นสอนมีพระตัวขาดนอนมีที่นอนขาดมุ้งวันหน้าวันตามันจะหยาบยุ่งแตกฟุ้งเหมือนไฟลงเปียกแผ่นดินจะมีแต่คนชั่วคนจะลืมตัวผัวจะลืมเมียวัยรุ่นจะกินเหล้าเมาเบียร์สังคมจะเสื่อมเสียครอบครัวจะแตกแยกถ้าฟังคนเฒ่าตุเจ้าเปิ้นสอนมีผ้าตัวมีหมอนมีที่นอนมุ้งแขกแผ่นดินบ่เอาห้องแตกวัยรุ่นจะบ่แหกกฎเกณฑ์กองฮีตจะดีรายการธรรมะสร้างสรรค์ชีวิตฟังเติบจะมีแต่คุณประโยชน์ฟังธรรมะแล้วพิจารณาบ่ใจเข้าหูขวาแล้วออกหูซ้ายมีประโยชน์เมื่อนำมาใช้ในชีวิตอย่างมหาศาลเตือนบ่ให้ได้ประมาทบ่ขาดเรื่องกินเรื่องทานคนมีศีลย่อมมาดลบันดาลให้สุขสำราญเจริญรุ่งโรจน์พ่อคนเฒ่าเปิ้นเข้าวัดวาน้อมนำศีลมารักษาภายโพธิ์คนบาดเดียวจิตใจเหี้ยมโหดขี้มิ่งขี้โกรธอยากจะป่าเทือนไว้บนเอาแบบคนเฒ่ากับพระเจ้าเปิ้นสอนแล้วจะเย็นเมื่อนอนแล้วบ่ฮ้อนเมื่อหนาวขอกล่าวคำว่าซินจียูอี้เซนนี่ฮวดใช้ขอพี่น้องชาวไทยชาวจีนที่อยู่ในผืนแผ่นดินล้านนาผืนแผ่นดินสยามขอให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานเนื่องในวันตรุษจีนที่จะถึงวันพรุ่งนี้ขอความงอกงามในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านที่ฟังรายการทานธรรมทางสงบทุกๆวันศุกร์1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มของวัดฝายหินดำเนินการโดยท่านพระครูสมุวิสุวัตรเจ้าอาวาสวัดฝายหินเป็นผู้จัดสรรให้พระสงฆ์ได้นำเสนอหลักธรรมคำสอนแล้วก็การวิถีชีวิตของชาวพุทธ
ในแบบอยู่แบบชาพุทธอย่างใดและการนี้ก็มีญาติโยมฟังกันตลอดแล้วก็จะมีสาระเนื้อหาแต่ละรูปแต่ละองค์ก็บ่เหมือนกันบางองค์เป็นก็เป็นพระที่มีวิสัยทัศน์ประโถคนละยิดคนละอย่างบางองค์ก็พัฒนาบางองค์ก็เกี่ยวกับด้านสุขภาพร่างกายบางองค์ก็เกี่ยวกับการเจริญกรรมฐานล้วนแล้วแต่ว่าทุกอย่างอยู่ในรอยเท้าช้างก็คือกฎของอริยสัจสี่ที่จะให้เราได้หูได้หันถึงปัญหาภาวะของชีวิตก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาสาระในวันนี้ก็ขออู้ถึงพี่น้องชาวจีนที่อยู่ในผืนแผ่นดินล้านนาแต่ก่อนนั้นเราคนจีนคนเมืองเป็นคนจีนเนี่ยเข้ามาในเมืองเชียงใหม่เขาเนี่ยมีความสัมพันธ์และไมตรีกันมานานที่เป็นคนพบถ้วยใบชาที่เบียงกุงกามที่เขียนว่าต้าหมิงว่าลี่เนียนจื้อน่ะต้าตัวใหญ่หมิงคือเขาจะเป็นราชวงศ์หมิงราชวงศ์หมิงมีความสัมพันธ์และไมตรีกับราชวงศ์ของราชวงศ์เมงลายอย่างต่างๆนานาหลายร้อยปียังมีความสัมพันธ์กันเพราะว่าพี่น้องชาวจีนเป็นไปอยู่ที่ไหนเป็นก็ไม่สร้างความเจริญรุ่งเรืองเพื่อกับบ้านกับเมืองยกตัวอย่างเช่นเป็นสร้างมูลนิธิร่วมกตัญญูมูลนิธิปอเต็กตึงมูลนิธิสายใจไทยและหลายมูลนิธิเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนเวลาเกิดภัยพิบัติไฟไหม้ก็น้ำท่วมก็อย่างต่างๆนานาเพื่อจะมูลนิธิก็ไปช่วยหรือปลาหิวปลาจ้ากันอันนี้เป็นขนบธรรมเนียมของพี่น้องชาวจีนถ้าเปิดไปอยู่ที่ไหนเปิดก็ไปสร้างแบบเนี้ยสร้างความเจริญมั่นคงกับบ้านกับเมืองเพราะว่านิสัยพื้นฐานของพี่น้องชาวจีนมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือมีความขยันอดทนประหยัดและสิ่งหนึ่งที่พี่น้องชาวจีนฝังรากเข้าไปในจิตในใจคือขนบธรรมเนียมประเพณีการไหว้เจ้าการรำลึกถึงบุคคลที่มีคุณูปการตัวบ้านตัวเมืองอันนี้นี่เป็นหลักเลยทำให้คนจีนเป็นทำอะไรยังก็สำเร็จจับอะไรอย่างมาก็เป็นเงินเป็นทองเหมือนกับว่ามีอะไรอย่างมาช่วยเหลือเพื่อคุณพี่น้องชาวเหนือเขาก็เอาเป็นแบบอย่างก็ได้นะพี่น้องชาวจีนเป็นไปอยู่ที่ไหนไปก็จะสร้างความเจริญให้กับบ้านกับเมืองเหมือนกับลีไปกวีเอกของเมืองจีนเป็นได้กล่าวให้ข้อความตอนหนึ่งว่าเหยจูฝีเจียงสังไหลเหมือนหลิวเต้าไห่ตู้ฟู่เหลวสายน้ำหวงเหอไหลมาจากฟากฟ้าอย่างแรงลงสู่ทะเลไม่มีวันที่จะกลับคืนเจ้าหัวหมินจุติเหยาหลังหวงเหอสายน้ำหวงเหอเป็นปู่ของอารยธรรมก็หมายความว่าคนเฮาก็ต้องมีความเคารพต่อธรรมชาติรู้จักบุญคุณของธรรมชาติเพราะธรรมชาตินี่คือทุกสิ่งทุกอย่างกับมนุษย์ในยุคนี้ปัจจุบันนี้เฮากำลังทำลายธรรมชาติถ้าแปลเป็นคำปืนบ้านเฮาก็บอกว่าเนรคุณต่อธรรมชาติเป็นต้นว่าไปตัดไม้ทำลายป่าไปถมดินถมหนองถมอย่างต่างๆนานาไปฆ่าสิงสารสัตว์ที่เป็นควบคุมประชากรยกตัวอย่างเช่นตัวนิ่มคนไม่เฮาก็ลิ้นตัวกินปวกตัวกินมดมันกินมดกินปวกวันหนึ่งเป็น3 กิโล 4 กิโลระยะอยู่ชอบกินปวกไม่ที่ไหนไม่คุดปุ้ยมันพอมันกินเสร็จแล้วปวกคนนี้ประชากรของปวกก็มันก็มาแพร่กระจายไปที่ไหนแล้วคนก็เอาไปกินกันฆ่าเป็นกินตัวนิ่มเนี่ยตัวกินปวกไปฆ่านกฆ่าอย่างต่างๆนานาทำลายนิเวศวิทยาทำให้บ้านเมืองเกิดปัญหาโรคภัยไข้เจ็บเพราะว่าสิงสารสัตว์เหล่านี้ในป่ามันไม่มีใครมาควบคุมพระเจ้าทรงค้นพบ
สัจธรรมหรือธรรมะครั้งแรกเนี่ยนะฮะคนบอกว่าเขาว่าครั้งแรกที่ปืนต้นว่าต้นไม้ต้นบะเกียงต้นบะเกียงแปลว่าหนึ่งนะเป็นครั้งแรกเลยที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบสมัยพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปกับพระราชบิดาในวันแรกน่าควรมีจักกิมหรือมันก็อาจจะเป็นทุกโตจักกิมหรือเป็นกบเป็นอย่างนี้นะโผล่มาจากป่าแล้วมากินนั่นแมลงวันไปปั๊บด้วยความอร่อยพอกินเสร็จเรียบร้อยหมดงูก็มากราบกบนี่ไปกินงูกราบกบไปกินบินมาเดินไปเรื่อยไปเลยมาน่ะเหยี่ยวอยู่บนต้นไม้ก็มากราบงูไปกินเนี่ยในขณะที่3อย่างคือกบก็กราบแมงจักแตนหรือแมลงวันอยู่ในปากงูก็กราบกบอยู่ในปากนกก็กราบกบก็กราบกบกราบงูอยู่ในปากแล้วก็ถูกนายพรานเขาไปยิงไปจับพระองค์ก็เป็นนักขอห้องว่าถ้าจะเป็นภาษาพื้นบ้านเขาก็ห้องว่าเป็นนักปรัชญาและสงสัยมันเกิดอย่างขึ้นนี่คือนิเวศวิทยาญาติโยมความสมดุลทางธรรมชาติมันเกิดขึ้นแหละเลยบ้านเฮาเลยห้องเดือนนึงห้องเดือนเกี่ยงเดือนหนึ่งเกี่ยงแปลว่าหนึ่งคืออย่างคือ1ครั้งแรกที่พระองค์ทรงค้นพบแต่ยังหาคำตอบยังไม่ได้เป็นระบบนิเวศวิทยาซึ่งเป็นห้องว่าเป็นยูนิเวอร์แซลทั่วโลกยอมรับกษัตริย์ประเทศอียิปต์ตะก่อนน่ะเป็นในสารคดีปากันที่ประชาชนไล่ยิงนกกระจาบบ้านเรานกจอกเป้านกกระจาบไล่ยิงเอามันเกิดบินไปมันนกหูพอยิงนกกระจาบตายไปแล้วปะโธ่เอาล่ะแมงตกตุงตักแตนมีหมดมีหนอนมีอย่างว่ากินใบหญ้าใบอย่างนี้เอาหูใบไม้กันโคตรเดือดร้อนจำเป็นต้องยกเลิกในการฆ่าในการล่านกกระจาบอาตมาภาพก็เคยเจอกระดูกเก่าหน้ากุฏิเนี่ยมันจะมีหนอนมันมากินใบไม้โอ้โหมันยกพวกมันกินเลยใบไม้ที่หน้ากุฏิสวนประดูแดงมันเป็นหนอนอะไรกับหมูเลยมันเป็นแมงบ้งมีอยู่วันหนึ่งได้ยินเสียงจ้องแจงมาพอโหนกมันมาไล่กินหมดเลยกินนอนโดยแบบต้องใช้ยาฉีดตอนแรกก็คิดว่าเอายาฉีดกับกูมันก็ตกก็ใส่อาหารการกินญาติโยมให้ผ่านไปผ่านมากลัวจะปิวของหูดังก็ยังเกิดอยู่ในวัยอย่างไปไล่หนอนพวกเนี้ยปรากฏว่านกพวกเนี้ยมันไล่กินหมดเลยนกกระจาบนกจอกเป้านกจอกเป้านกกระจาบอันก็ว่ามันก็กินหมดเลยนะเป็นกบผมธรรมชาติเอาเป็นอาหารอร่อยเลยบางตัวก็กล้าไปให้ลูกเต้ากินหลังนี่เป็นระบบนิเวศวิทยาที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบพี่น้องชาวจีนเปิดถือเรื่องเหล่านี้นะเป็นเรื่องใหญ่เจิงหัวหมินจุตีเหยาหลังหังเหอสายน้ำเหอเป็นปูของอารยธรรมเป็นวีของอารยธรรมที่ทุกคนจะต้องบำรุงรักษากันโดยเฉพาะมวลภาวะนี่จะถึงแล้วเนี่ยหน้าเนี่ยสิ้นหน้าหนาวนี่ไปจะเกิดบนห้องค่าPMมันจะสูงแสบหูแสบตาจามไอนะเพราะว่าเกิดจากควันจากโรงงานของการเผาไหม้ของหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นที่ว่าเชียงใหม่เขาเนี่ยมันเป็นเมืองที่มีภูเขารอบโชคดีอยู่อย่างหนึ่งก็เขาบอกมีพายุร้ายเหมือนประเทศเวียดนามนี่ครับวันไหนฝนตกลงมานี่คนเวียดนามนี่กับคนจีนนี่หน้าตาจะคล้ายๆกันนะญาติโยมหน้าตาเหมือนกันแล้วขยันด้วยแต่ถ้าวันไหนฝนตกลงมานี่น้ำมันท่วมเพียงเอวเพียงอกภัยธรรมชาติเกิดขึ้นนะเพราะว่ามีภูเขา
บ้านเฮาในโจกดีนะเฮาบ่มีภูเฮาบ่มีนายพายุร้ายแต่มันจะเกิดโจกบ่ดีตรงที่ว่าเฮาจะมีมลภาวะค่า PM มันจะสูงเพราะเราก็ขอบิณฑบาตฝากไว้กับญาติโยมเด้อไปจะไปเผาขยะใบไม้ใบตองใบหยังเนี่ยเอาฝังดินไว้เหลือเอาใส่ในนี่ก็ได้ในก็ห้อยอย่างเป็นกระถางใหญ่ๆนะหรือก็เอาฝังเอาใส่ในดินเอาไว้เอาใส่ในโอ่งในอ่างอย่างด้วยแล้วคือมันสลายไปแล้วมันจะกลายเป็นปุ๋ยธรรมชาติแต่ถ้าเราเผาเนี่ยขยะเราเนี่ยควันมันจะเข้าไปในบ้านในต้องจะกลายเป็นคนหนึ่งก็เผาคนหนึ่งก็เผาเอาเสร็จต่อหาท่อที่มันมีขายเนี่ยขอบท่อเลยนะท่อที่มีก้นด้วยนะเอาใส่เอาใบไม้ใบหญ้าอย่างก็ใส่เหลืออันก็หาถังพลาสติกก็ได้นะถังพลาสติกเอาปุ๋ย EM เอาปุ๋ยยูเรียใส่เข้าไปปุ๋ยมักปุ๋ยอย่างใส่เข้าไปแล้วเอาไปปลูกต้นไม้เพราะต้นมันงามญาติโยมหรือเอาเฉพาะใบไม้ก็ได้นะที่มันหล่นช่วงนี้เขาห้องว่าเป็นฤดูแห่งใบไม้ร่วงพระพุทธเจ้าทรงค้นพบครั้งแรกเลยค้นโลกธรรมะแต่ยังหาคำตอบไม่ได้คำตอบที่ถูกต้องที่สุดคืออยู่ในกฎของอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมันต้องมีเหตุเราเจอปัญหามลภาวะค่า PM มันสูงเราต้องมีสมุทัยทุกข์เราทุกข์ละสมุทัยคือมันเป็นอย่างเกิดขึ้นจากก็เกิดขึ้นจากการเผาขยะนะเกิดจากเผาขยะก็เผาไม่กันคนบุหรี่ก็เหมือนกันสูบบุหรี่ของเผาปิ้งย่างอย่างต่างๆนั่นนะกล้วยกล้วยจากันกล้วยบอกกล้วยก้าวกันในต่างประเทศบางประเทศนี่ญาติโยมขยะเนี่ยเป็นถือเป็นเรื่องถือเป็นเงินเป็นทองเลยนะในตลาดในการใหญ่ๆเนี่ยนะจะมีขยะหันเลยตรงไหนที่มีขยะเปิ้ลจะมีเจ้าหน้าที่โทรศัพท์ไปบอกกับเจ้าหน้าที่มาเอาขยะมันจะแยกนะขยะทุกอย่างเพื่อนก็จะแยกออกนะเป็นเปลือกผลไม้เป็นกากอาหารเนี่ยเป็นจะเก็บเอาไปมักเป็นอย่างทำเป็นปุ๋ยแยกเป็นอย่างบ้านเฮานี่เวลาแยกเสร็จเรียบร้อยหมดอุตสาห์แยกจัดดีนะใส่ถุงไว้เนี่ยเขียนไว้เลยกระดาษพลาสติกขยะเปียกพอเจ้าหน้าที่มานี่เอาจงเขาจะในถังขยะใส่ในรถ มีเรียบร้อยเลยไปรวมกันเนี่ยแล้วเอาใส่ปุ่นเอาไว้ที่ไปเหี่ยวหายาเนี่ยเมนตึงแล้วเขาจะเนี่ยยังไงเขาจะมีวิธีการอย่างไรเนี่ยนี่ก็เป็นเรื่องที่ผมขอฝากไว้เป็นข้อคิดกับประชาชนถามเจ้าหน้าที่ว่าเขาจะมีหมู่บ้านนำร่องหรือเป็นตัวอย่างลองทำมาสักตีพอแล้วมีอาตมาหูจักกว่าคุณหมอท่านหนึ่งนะฮะคุณหมอท่านนี้นี่ไปอยู่กรุงเทพมาชื่อมันดีกว่าเป็นผู้รักผู้ใหญ่เป็นพลโทละนายแพทย์มันบอกว่าขยะที่บ้านไม่มีปัญหาเลยท่านคุณหมอทำยังไงเหรอคือวันนี้อย่างวันนี้ที่ท่านมาเนี่ยหมอก็เอาขยะที่เป็นน้ำเนี่ยมาหมอเก็บไว้หลายวันละเป็นเศษอาหารเป็นเปลือกผลไม้รากไม้คุณหมอเก็บไว้ในอ่างในถุงใหญ่เลยถุงพลาสติกถ้ารถมาปั๊บเนี่ยหมอก็จะเอาถุงพลาสติกนี้ให้รถนั้นไปอีกวันหนึ่งหมอก็จะเอากระดาษเศษกระดาษของคนงานคนที่ทำสวนทำอะไรในแม่บ้านทิ้งกระดาษทิ้งอะไรเลี่ยราดก็ใส่ถุงให้รถไปอีกวันหนึ่งก็เป็นเศษแก้วเศษพลาสติกเราจะเวียนไปอย่างนี้แหละก็ทำให้ชาวบ้านทำให้เจ้าหน้าที่ของเทศบาลมีรายได้ไปเอาไปขายบางทีแม่บ้านเขาก็ขอเอาไปทำเป็นน้ำหมักเป็นปุ๋ยเป็น EM นี่ถ้าหากว่าเขาช่วยกันคนละไม้คนละมืออาตมาว่าน่าจะดีนะเขาจะไปหวังกับเจ้าหน้าที่เทศบาลนักนำไปมันก็บดีอย่างนิทานอาตมาภาพเคยเล่านิทานเรื่องหนึ่งฟังว่าบ้านของเศรษฐีเนี่ยเศรษฐีนี่ร้อยเงินเท่านั้นวันหนึ่งหนูเข้ามาในบ้านมาคบ
เสื้อผ้าโอ้เขาขาดเป็นท่านไม่ท่านอ่ะจะเสียทีจะฆ่าหนูขอไว้ชีวิตพอต่อไปนี้จะบาคบไปอย่างกับในบ้านของเศรษฐีเนอะเศรษฐีก็โอเคบาฆ่าหนูโอ้อยู่มาวันห้ามันไปคบมาสายไฟอ่ะโอ้เศรษฐีคนนี้หนูนี่แบบรักษากำอู้ฮะก็เลยใส่กับดักอ่ะใส่เหี้ยวกับดักหนูกับดักหนูละเอาใส่หนูนี่มาหันก็ใส่ก็ให้หล่นไปหางัวก็เอาสนใจไปเรื่องของหนูมันจะเรื่องของงัวหล่นไปหาหมูบ่กำลังจะรับจะนอนไปไกลหลุดไปหาเป็ดก็ไม่สนใจหลุดไปหาไก่ก็ไม่สนใจหนูตัวนี้ก็ได้ก็นั่งให้โอ้ยอะไรจะช่วยขอความช่วยเหลือจากใครไม่สักคนปรากฏว่าเด้อจะงัดมางูมันไล่กินหนูฮะญาติโยมงูเห่างูจงอางมาแล้วห่างไปทีมก็ใส่กับดักใส่มันป๊าบโอ้โหเสียงดังสนั่นไหวมันเจ็บฮะพองูตัวนี้เจ็บป๊บหนูเศรษฐีได้ยินเสียงก็ตายแล้วหนูพออู้มีสัจจะเศรษฐีเตี้ยวก็มาพอปากว่างูมาคบเศรษฐีเป็นงูจงอางผิดตายเอาละคราวนี้เศรษฐีตายเนี่ยมันจะเรื่องน้อยนะคนรวยเจ้าของบ้านอันดับแรกที่สุดนี่ต้องฆ่าหมูหมูตัวได้นอนอยู่ฮะหมูขี้มีได้รถหลากเอาไปฆ่าเลยหน้าตาเฉยเอาไปเลี้ยงแขกต่อมาก็ฆ่างัวเนี่ยเอามาเลี้ยงแขกเนี่ยมดงัวกัดไหนฆ่าเป็ดฆ่าไก่เอาไว้บวงสรวงมดเล้ามดทุกอย่างเลยตากันหมดบ้านนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าปัญหาสังคมเนี่ยมันต้องไปเปิ่งไผ่นักต้องไปหวังคาดหวังนั่นคาดหวังนี้เฮาได้ฟังธรรมะจากพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นสอนเฮาก็ต้องมาปฏิบัติพระเจ้าบอกว่าปัจจตเวสิตภูวินยูคือวินยูนี่คือความรู้แจ้งรู้ได้เฉพาะตัวเก่าหลักธรรมในทางพุทธศาสนาเพิ่นสอนเฮาเนี่ยบ่ฮือไปยึดบ่ฮือไปอวดเอาฟังกันดีๆคนมาเนี่ยไปอวดลวกกันนะจะไปอวดหู้จะไปอวดลวกถือดียังไงความดีไปกับบ่ฮือถือนะถือดียังไงไม่ว่าให้ฉันเห็นก่อนความดีกับบ่ฮือถือคือมีอยู่ในจิตอยู่ในใจตัวเก่าความหู้กับบ่ฮืออวดนะอย่าไปอวดลวกไอ้คนเท่ามันเก่าไปว่าไปอวดลวกจะไปอวดหู้อวดลวกเป็นยังมือถือนะเพราะฉะนั้นปัญหาอย่างต่างๆเราเนี่ยเราต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือถ้าเราไปช่วยกันเนี่ยอาหารเป็นเขาขยะก็อาหารเป็นตัดไม้ทำลายทำลายป่าก็มีโอกาสตักเตือนกันหรือเป็นหูเป็นตาก็จะน่าที่ของบ้านเมืองถ้าบ้านแล้วเขาจะเดือดร้อนกันทั้งบ้านทั้งเมืองเปิดไปเดือดร้อนเขาอาจจะเดือดร้อนไปเลยเหมือนกับบ้านของเศรษฐีเนี่ยเป็นตัวอย่างหันเลยว่าถ้างัวตัวนี้มันเอาตีนไปเตะดันกับดักหนูเนี่ยกระจกหนูนี่ก็บาดตายงัวก็บาดตายและเศรษฐีนี่ก็จะต้องได้ห้องหนูนี่มาอู้ว่าถ้ายังขืนคบผ้าคบอย่างยังอยู่ต่อไปเนี่ยเมื่อเข้าบ้านแล้วจะฆ่าขว้างหนูก็มาฆ่าหนูก็ไม่ทำละอันนี้คือเป็นนิทานสอนนิยายให้ฟังเป็นคติธรรมสอนนี่ได้รู้ว่าการที่จะอยู่ในสังคมอยู่ในหมู่ในคณะเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญคนสมัยโบราณเป็นบอกว่าเด็กๆไม่ทิ้งพ่อไม่ทิ้งแม่คนแก่ไม่ทิ้งศีลทานสัมภารไม่ทิ้งวัดเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ไม่ทิ้งประชาราษฎร์นักปราชญ์ไม่ทิ้งตำราอันนี้คือปัญหาของสังคมที่เขาจะต้องอยู่ด้วยกันเด็กๆไม่ทิ้งพ่อไม่ทิ้งแม่ยามเด็กเราต้องการพ่อต้องการแม่ยามเฒ่ายามแก่พ่อแม่ก็ต้องการเราเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาตอนกลางคืนอาตมาภาพกำลังจะเข้าไปจำวัดพอดีมียามในวัดบอกว่าหลวงพี่ท่านพระครูมีคนแก่คนหนึ่งนะอายุก็กลางนี่แหละมาขอพักบอกว่ารู้จักคนนั้นรู้จักดีพูดจาไม่เคยรู้เรื่องหลวงพี่ไปคุยท่านครูไปคุยหน่อยได้ไหมอาตมาภาพกับลงจากนี้ไปวัดลุงมาจากไหนมาหาลูกแล้วผมจะขอพักที่วัดสักคืนหนึ่งเนื่องจากว่าเสื้อผ้าอาภรณ์ผมก็เอาไว้ที่โน่นแล้วก็มีผ้าไหมล่ะมีครับเดี๋ยวถ้าหากว่าทางวัดให้อนุญาตเดี๋ยวผมโทรไปให้ลูกสาวโทรมาให้เพราะไอ้อย่างมีลูกสาวยังไม่นอนแล้วลูกสาวมันอาตมาภาพก็เลยถามว่ามีบัตรประชาชนไหมเขาป่วยคนต่างด้าวเอาบัตรประชาชนฝากไว้ที่ยามนะฝากไว้บอกยามเก็บบัตรประชาชนมันไว้มันดูหน้าตาเหมือนกันก็ยามถามยามก็บอกว่าไม่ละใช่แล้วกับคนเดียวกัน
ยามก็บอกว่าตอนเจ้าอาตมาก็ออกไปบิณฑบาตก็เลยถามยามไปเจอยามหน้าวัดถามยามว่าเมื่อคืนคนที่พักหายไปไหนอ๋อลูกสาวเขามารับครับลูกสาวก็มาประมาณสักตีหนึ่งเนี่ยจะพาพ่อไปบ้านแล้วจะพาพ่อกลับมันเกิดอะไรขึ้นบอกว่าคุณพ่อไม่เคยเลี้ยงหนูเลยปล่อยให้หนูอยู่กับสถานเด็กกำพร้าแล้วคุณพ่อก็ไปมีเมียใหม่ตอนนี้เมียก็ตายลูกก็ไม่มีคุณพ่อก็ซาเซ่พอดีเจอมาหาหนูก็มีครอบครัวแล้วเลยหนูเลยไม่รู้จะทำยังไงท่านไม่เคยเลี้ยงหนูอันนี้ยามเปิดบอกฟังอาตมากับบัลเจอแม่หญิงคนนี้ก็มาขึ้นคือดีว่าถึงแม้ว่าแม่ป่อบ่เคยเลี้ยงบ่เคยอย่างนี้แต่เขาบอกคนจะนี่ละคุณเราเพิ่นญาติโยมพ่ออย่างเรามือนี่ละคุณพ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิดอาการครบ32ประการเนี่ยนะที่เขามีอยู่เนี่ยก็เกิดจากป่อจากนี่เพราะว่าเพราะเหตุผลของคนละก่อนอาจจะกึขนองกันตอนนั้นยังหนุ่มยังแน่นตอนยังหนุ่มยังแน่นอาจจะไปกินไปเที่ยวไปเที่ยวไปยังต่างๆนานาเนี่ยเพราะบอกเขาวัดเขาวาเนี่ยตรงนี้แหละมันจะเกิดปัญหาเนี่ยปัญหาของสังคมยุคนี้ปัจจุบันนี้ต่อคือมีสื่อสารอย่างไรก็จะคนมาเขาวัดคนมาเขาวาคนปฏิบัติศีลมาปฏิบัติธรรมปัญหาจะเกิดขึ้นตลอดหมู่โซเชียลนี่ไม่ไว้ใจมันจะได้ในญาติโยมที่มีปัญหาคนเป็นหลักเอาสตางค์ในแอปในในอย่างเอามือถือทิ้งไว้เงินในโทรศัพท์หายเงินในบัญชีหายก็เลยถามเจ้าหน้าที่ว่ามันหายไปได้ยังไงนี่เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าอยู่เฉยๆมันก็ไม่หายเลยหลวงพี่อ้าวแล้วไอ้คนที่หายก็เขาไปแอปไปโหลดแล้วไปยืมสตางค์พ่องน่ะเงินฝากกันอย่างแล้วเขาก็รู้ประวัติเราหมดเลยนะพอเราโหลดไปเนี่ยเราสมัครเนี่ยเราก็จะต้องถามบัตรประชาชนก็ต้องถามนั่นถามนี่โอ้เปิ้งอะกับเขาเอาสตางค์เอาของบัญชีเขาไปอะเขาหูประวัติเขาหมดเนี่ยถ้าเขาบอกเปิดไปหูได้อย่างไรไปบอกไปเขียนอย่างนี้เปิดหมดอ่ะมูนีมันก็แอบเข้าไปมันก็จัดการไปมีดูสตางค์ไปหมดแถมยังจะมีโอกาสดูไปทำนะแล้วโอกาสข้างหน้าพ่อของหูประวัติเขาละเพราะฉะนั้นก็จะไปมักง่ายฮะเย็นนะจะไปฟังหูไว้หูฟังจะไปหลงกับสิ่งเหล่านี้บางคนไปกู้ดียืมสินในกระแสเงินทางออนไลน์อ่ะจะต้องจ่ายต่ออันจะต้องจ่ายต่ออีต่อเดือนเนี่ยจ่ายกับดอกเบี้ยอย่างต่างๆกันนะเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าอัตหิอัตโนนาโถเนี่ยคือเป็นที่พึ่งของตัวหัวดีกว่าต้องถามตัวก็ว่าได้เงินได้ทองมาแล้วเนี่ยเอาไปอย่างก็กินไปเล่นไปเที่ยวแล้วก็ปฏิบัติทำมาหากินเอาไม่ไว้กินทำมาหาเก็บไปจ่ายเสรีเสียได้ในผับในบาร์ประเดี๋ยวนี้เจ้าของผับเจ้าของบ้านนี่โรยเจ้าของเบียร์เจ้าของเหล้านี่โรยที่สุดในประเทศไทยนี่คืออะไรอย่างหูทั้งหูหันทั้งหันเลยเขาหันอยู่ว่า7 วันอันตรายนี่เกิดขึ้นจากอย่างการจะกินเหล้าอันดับ1เลยเมาแล้วขับพอเมาแล้วมันไม่ได้สติจะด่าจะว่าอย่างไพ่ก็ว่าไปเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่อันตรายมากอันตรายต่อการดำเนินชีวิตพระเจ้าเป็นมีพระภิกษุมหาจักรุบาลทูลถามพระพุทธเจ้าว่าอิมัสมิสาสนิกติธุรานี้พระพุทธเจ้าค่ะธุระในพระพุทธศาสนาเนี่ยมีมากหรือน้อยขนาดไหนองค์สมเด็จพ่อทรงตรัสเป็นคาถาสั้นๆว่าคันธทุรังวิปัสสนานังทุลันติเยวิวะภิกขุดูก่อนภิกษุทั้งหลายธุระในพุทธศาสนานี้มีอยู่2อย่างที่1เขาเรียกคันธทุระศึกษาเรื่องศีลสมาธิปัญญาเอามาดำเนินชีวิตศีลธรรมเนี่ยเป็นแม่บทของการดำเนินชีวิตอย่างเดียวศีลธรรมคือคำตอบของสังคมคนสมัยโบราณเพิ่นบ่ได้อวดกันล่ำกันรวยบ่ได้อวดอย่างอวดภายเป็นมีศีลมีธรรมฟังเทศน์ฟังธรรมวัดท่านวัดแต่ละวัดก็จะสร้างเสนาสนะสร้างเจดีย์สร้างพระพุทธรูปเอาไว้กราบเอาไว้ประชาชนมีส่วนร่วมในการสร้างจะสร้างกำแพงวัดเพื่อก็มีเจ้าบ้านมีกี่หลังคาเฮือนแล้วแล้วบดินกีเนี่ยก้อนอิฐเนี่ยจะใช้กี่ก้อนเอาจำนวนประชากรหารลบบวกหารหลังคาละ50 ก้อนก็ต้องไปละไปเองเลยปั้นเสร็จตากแห้งแล้วก็เอาเผาอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของ
ของเจ้าบ้านนะเป็นกลุ่มกันไม่ต้องได้จ้างวันนี้กลุ่มที่หนึ่งแล้วครับมาก่อกำแพงเนอะกลุ่มที่หนึ่งไปก็กินข้าวกินน้ำกันก็เกิดความอบอุ่นกันอันนี้คือวิถีชีวิตของโบราณมันต้องเดือดร้อนค่าเงินบาทค่ายังไม่สนใจทรัพยากรธรรมชาติมีคนเปิ้นมีฮิริโอตปะสิงสาราสัตว์นังแต่เด็กๆน้อยๆไปก็มีแม้กระทั่งเครื่องมือหากินเนี่ยนะฮะอาตมาภาพเป็นละอ่อนน้อยปะอุ้ยเป็นไว้ใส่ตุ้มปลาดุกเป็นไว้ใส่ตุ้มปลาดุกเนี่ยโอ้โหเป็นเอาปวกเขาใส่ปวกที่มันเป็นปวกที่มันอยู่ในจอมปลวกเป็นเอาไปขุดมาแล้วเอาใส่เข้าไปในตุ้มเย็นไอ้ตุ้มปลาดุกปลาดุกมันเข้าอะไรญาติโยมเต็มนะฮะหนักขนาดเลยตอนนั้นเปิดใส่ถึงนั้นละเอาไว้กินจนหลายวันจะเป็นแม่เดือนนะฮะจนกระทั่งบดแล้วเปิดก็มาใส่ใหม่กระถางมันยังเอาไปขายยังมันทำเนี่ยเปิดไปทำเป็นบาเป็นกรรมอันก็เปิ้นมาทำลายทรัพยากรธรรมชาติป่ามันก็ยังมีการควบคุมปลาดุกปลาลิมเนี่ยมันจะกินปลาตัวน้อยจะควบคุมประชากรของสัตว์ควบคุมกันทั้งนั้นคนตะกอนเปิ้นฮ้องว่าแหมอย่างนี้คือพามสัจจะเนี่ยเป็นบอกว่าวันเนี้ยนะจะไปออกปล่าสัตว์เปิ้นจะอธิษฐานว่าจะเอาตัวเดียวสัตว์4 ตีนเนี่ยถ้าได้กระต่ายก็เอากระต่ายได้ฟานก็เอาฟานได้กวางก็เอากวางไปล่าถ้าได้มาปุ๊บสัตว์อย่างอื่นวิ่งผ่านหน้าเปิ้นกับแบบเนี้ยเปิ้นกับมาฆ่ามาแทงอันนี้ผมพามสัจจะสมัยก่อนคือเป็นการควบคุมประชากรในป่าในเขานะสมัยโบราณเหมือนกับห้างสรรพสินค้านะคนก็สปายถุงไปเก็บผักเก็บไม้มาในป่ามากินมาทำอันไหนที่กินได้ในบ้านก็เอามาทำมาปลูกไว้อย่างขยายพันธุ์บ่มีนะสารพิษสารอย่างที่มาใส่เนี่ยคนมันกลัวว่าเป็นบาเป็นกรรมเป็นป่าประกรรมกายกรรมทำเข้าไปนะเกิดเป็นบาเป็นกรรมมันจะตวยเป็นบากรรมเว้นมันจะตวยมันใจคอบุรีเนอะมันจะได้คอบดงอีนะพวกวิเป็นโอ้ฟังสมัยตะกอนมันใจคอบดงตาพบข้ามชาติถึงจะได้หับกรรมประเดี๋ยวนี้มันใจคอบุรีเนี่ยบ่น้อยบ่ล่าไอ้นี่มันจะสอนมันป่วยมันหันผลทันตาก็หันแท้ๆนี่ญาติโยมอาหารการกินปัจจุบันนี่เขาคงจะหัวอยู่อาหารการกินใส่สารใส่อย่างสารพิษเจือปนอย่างต่างๆเนี่ยนะหลักธรรมในทางพุทธศาสนาที่พระเจ้าว่าอัตหิอัตโนนาโถเลยปลูกเองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยอันนี้ดีที่สุดเลยไปหันในมีคลิปในไลน์นี่นะมีเจ้านาคนหนึ่งเป็นเจ้านาเนี่ยญาติโยมเป็นเอาถังเนี่ยเป็นเอาถังเนี่ยเป็นเอาวนท่อเนี่ยท่อซีเมนต์นี่นะปิดก้นเนี่ยน้ำก็ใส่ดินเหนียวก็ใส่แล้วปลูกในบ้านนะญาติโยมปลูกเข้าในบ้านน่ะบ่ไม่ให้บ่มีนาเอาน้ำก็ใส่แล้วก็ปูเป็นแถวเลยมีตีบ้านกว้างปลูกได้ตลอดปีแล้วก็เขาได้กินข้าวนึ่งอย่างดีจะปลูกข้าวอย่างกับปลูกได้น้ำขังตลอดใส่ปุ๋ยใส่อย่างปุ๋ยกับปุ๋ยธรรมชาติขนาดตำรวจทหารก็ยังมาดูงานต่างชาติก็มาดูงานเปิ่นมีสวนมีอย่างมาต้องทำให้ไถนาล่ะถึงเวลาเปิ่นก็เกี่ยวเสร็จเปิ่นก็ปลูกใหม่ อันนี้ก็ดีเนี่ยญาติโยมบางรายนี่ก็เอาถังน้ำเนี่ยถังใหญ่ๆน้ำ4 ลิตรน้ำ5 ลิตร4 ลิตร5 ลิตรเจาะหูแล้วเอาดินก็ใส่แล้วก็เอาหอมด้วนผักไผ่ใบหอมเนี่ยก็เสียบแล้วห้อยไว้น้ำก็หดก็ถ้ามันออกใบออกอย่างงดงามสะอาดญาติโยมเขาทำเองเขาหูเองหูว่ามันบ่มีสารพิษเจือปนโอ้โหอันนี้ดีมากๆเลยญาติโยมทั้งหลายที่ฟังรายการนี้ก็ลองเอาไปเนี่ยจีหูใหญ่ๆนะมาบอกตัวหูเราก็เหรียญ50 ตังค์เหรียญสลึงก็ได้แล้วถ้าเป็นหอมขาวเนี่ยหอมเตรียมเนี่ย
ใส่เข้าไปแยดเข้าไปแล้วน้ำฮดถึงวันแล้วมันจะโผล่ออกมาละพอโผล่มาแล้วเราก็ได้กินละเด็ดใบหอมป้อมเปอร์สาระเดไอ้อย่างเราเนี้ยของกินของใจหมดเนี้ยซึ่งเป็นเราต้องกินอยู่ตลอดมันจะเป็นต้องไปซื้อหรอเขาไปซื้ออย่าบอกมั่นใจนะกลัวยานกลัวเป็นเอาสารฟอร์มาลีนห้องต่ำที่เป็นข้าวนะแต่มาแต่กับหัวพักไม้ใส่เครือกระปูเองแปลงแท่นแปลงอย่างไม่ได้บนบ้านน่ะดีๆมันว่างเปล่ามันก็จะเกิดประโยชน์ทุนหนักที่สุดเลยเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยหูจักการปลูกผลไม้รากไม้ในบ้านมีโยมคนหนึ่งไปเอาซื้อดินที่เป็นดินผสมนะเป็นกระสอบเนี่ยแล้วเปิ้นก็ไปซื้อเขาให้กับมันเทศมันเทศมันเกี่ยวไข่นี่นะมันเกี่ยวไข่นี่ไปก็เอาเป็นใบมาเสียบไว้ในกระสอบฟางนะเสียบลากไว้ประมาณสักเกือบปีนะญาติโยมประกอบน้ำฮดน้ำอย่างเป็นวันแล้วเป็นเตะกระสอบเนี่ยปัดหัวมันใหญ่นะครับโอ้โหเจ้าก็กำปั้นมือนี่นะยาวๆใหญ่ๆเลย7 กระสอบ8 กระสอบปัดหันละไปทำไรเนี่ยญาติโยมพอเราไม่ยากกันพอเราประโยชน์มากเลยกระสอบปุ๋ยเนี่ยกระสอบฟางเนี่ยเขาก็ดินก็ใส่นะแล้วก็เอาจีหูเนี่ยแล้วก็เอาใบเนี่ยใบอย่างของใบมันเทศมันเนี่ยมันเกี่ยวเนี่ยใบเขาเสียบไปเนี่ยเสียบแล้วน้ำหดแล้วมันก็จะเกิดปฏิกิริยาทำเป็นหัวขึ้นมาเนี่ยแล้วไม้แล้วก็แมงก็บอกมากินด้วยนะเปิ้นใจพริกใจข่าเอาพริกเอาข่าเอาเสลียมเนี่ยตำเอาต้มแล้วก็มองมันเย็นแล้วก็ฉีดหมดแมงยังบอกเข้าใกล้เลยแมงกันตูแมงตีกินนั่นมันเทศมันเกี่ยวเหลืองเนี่ยนะแดงมันหวานดินะก็ประสบผลสำเร็จเอาไปขายได้เลยให้เป็นเงินเป็นทองนี่แปรรูปก็เอามาเสกใบไม้เป็นเงินเป็นทองนี่เอาเนี่ยได้ไหนญาติโยมอยู่ในเมืองก็เนี่ยได้บนดาดฟ้าอย่างก็เนี่ยได้ก็ปลูกดีก็ปลูกล้างว่างเปล่าอันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาอย่างหนึ่งเนี่ยที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบลักธรรมปืนก็บักเกียงต้นว้าคนเมืองเหนือห้องต้นบักเกียงเพราะอย่างที่ห้องต้นบักเกียงเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่พระองค์ทรงค้นพบลักธรรมะที่ปรากฏอยู่ในธรรมชาติทุกหนทุกแห่งทุกบูเหล่าต่างคนต่างยอมรับทฤษฎีนี้เขาห้องว่าเป็นระบบนิเวศวิทยาการเวียนว่ายตายเกิดการอยู่ร่วมกับหมู่กับคณะเหล่านี้เป็นต้นในวันผูกเนี่ยซึ่งเป็นวันตรุษจีนเป็นวันตรุษจีนพี่น้องชาวจีนเพื่อก็จะไปไหว้เจ้าไหว้อย่างถึงแม้นว่าตัวเองจะเป็นถึงผู้พิพากษาก็เป็นผู้รักผู้ใหญ่ก็ต้องลงมาเพื่อที่จะมาประกอบพิธีกรรมรำลึกถึงบุพการีชนเด็กๆไม่ทิ้งพ่อไม่ทิ้งแม่ยามเฒ่ายามแก่เปิ้นสิ้นบุญสิ้นอย่างไปเฮาก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เปิ้นคนแก่ไม่ทิ้งศีลทานเนี่ยอายุหนักละเอาไว้ก็ถึงจะอันคำว่าทานะแปลว่าการเสียสละทานความเชื่อเสียสละจาคะเนี่ยเสียสละทรัพย์สมบัติที่เก็บเอาไว้เนี่ยมันมามีประโยชน์อย่างนักมันถ้าลูกหลานได้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานกับพ่อแม่เป็นปู่เป็นย่าก็
ก็ทำตัวให้เป็นเยี่ยงอย่างกับลูกกับหลานอันนี้คือเป็นสัจธรรมอันแท้จริงในญาติโยมในยุคนี้สมัยนี้ก็น่ากลัวมากเลยปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะเขาบอกว่าสถานทำไมร้ายสงครามความเหลื่อมล้ำเศรษฐกิจวิกฤตโรคระบาดธรรมชาติถูกทำลายและการล่มสลายในด้านการศึกษาข้อสุดท้ายเนี่ยการศึกษาก็ต้องศึกษาเรื่องของธรรมะหน้าที่ที่ลูกหลานจะต้องรับประเด็นนี้ละอ่อนนี่ถือว่าก็น่ากลัวมากเลยญาติโยมประเทศชาติบ้านเมืองเขาจะต้องอาศัยละอ่อนแล้วเนี่ยเป็นนอนเนื้อกับประเทศชาติบ้านเมืองถ้านอนเนื้อเหล่านี้มีสมาธิสั้นว่าอย่างน้อยกับบันไดขี้โกรธอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเช่นตำรวจตีมยิงละอ่อนตายถึง30 คนอันนั้นก็ไม่เป็นตำรวจแล้วไปกินยาบ้ายามาไผว่าก็บ่ได้ไผติไปเดินก็บ่ได้อันนี้เป็นตัวอย่าง1 ใน 100นะที่เกิดขึ้นโหชนะก็โดนไล่ออกจากตำรวจแล้วโกรธแค้นขนาดนักมันยิงละอ่อนตายไป30 คนยิงตัวเขาตายแล้วหัวอกของพ่อแม่ที่มีลูกอยู่คนเดียวของแก้วของแหวนที่จะได้ไปป้าอาศัยไปมีเรียบร้อยอันนี้ละนะขอฝากไว้เป็นข้อคิดกระญาติกระโยมเพราะการฟังเทศฟังธรรมในวัดพระสิงห์วรมหาวิหารพระเดชนำโดยพระเดชพระคุณพระเทพสิงหวราจารย์เนี่ยวันอาทิตย์ทุกๆวันเปิ้นจะมีการตอนเจ้าจะใส่บาตรหน้าวัดใครมีเวลาว่างก็มาใส่บาตรกันใน7 โมงเป็นต้นไปใส่บาตรกันเป็นกติธรรมงดงามมากเลยญาติโยมเป็นร่วมกันกับเทศบาลเชียงนครเชียงใหม่มาใส่บาตรกันตอนเจ้าวันอาทิตย์และตอนเย็นเนี่ยเปิ้นจะมีการปาฐกถาธรรมแล้วก็สวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรโดยเฉพาะช่วงระยะเนี้ยนะญาติโยมช่วงระยะเนี้ยเราจะต้องมีการสวดถวายพระพรชัยมงคลนะครับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทราเทพวดีกรมหลวงราชสาลินีสิริพัทรมหาวัชรธิดาพระองค์ทรงประชวรอยู่เราต้องช่วยกันสวดถวายพระพรพระองค์ท่านเวลา5 โมงเป็นต้นไปหลังจากสวดธรรมจักรเสร็จก็จะมีการปาฐกถาธรรมหัวข้อในการในการปาฐกถานั้นกันเรื่องมงคลและสูตรแต่ละข้อจะนิมนต์พระสงฆ์จับฉลากกันแล้วก็เอามาอธิบายให้ญาติโยมได้ฟังเราเนี่ยญาติโยมนี่คือเป็นอาหารใจอาหารกายเขากินอิ่มหนำสำราญแล้วเอามากินอาหารใจกันครับอาหารใจนี่ก็คือว่าภายในเนี่ยนะทั้งนอกเขาอาบน้ำใช้สบู่ยาสีฟันแบรนด์เนมสบู่แบรนด์เนมแชมพูแบรนด์เนมเสื้อผ้าแบรนด์เนมเขาตกแต่งงดงามมากแต่ต่างในเขาไม่ได้ใส่ของแบรนด์เนมเข้าไปของแบรนด์เนมนั่นก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้านะฮะขันติความอดทนสุรจะความสงเงียมมันทำให้งาม2 อย่างทำเป็นโรคกบาลคุ้มครองโรคคือฮิริโอตปะคือมีความละอายกระจิตกระใจเวลาจะทำมาอย่างนี้ไปอันเนี้ยญาติโยมของใกล้ๆตัวเขาลืมนึกไปเหมือนกับที่อาตมาภาพในยกเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับเศรษฐีคนเนี้ยเศรษฐีคนนี้ก็ที่ว่างูโดนหนูเนี่ยเศรษฐีที่จะเอากับดักไปดักหนูเนี่ยถูกก็ไปของูมาช่วยงูก็มาสนใจของูไปช่วยงูก็มาสนใจหมูก็มาสนใจเป็ดทานก็มาสนใจผลสุดท้ายเศรษฐีก็ตายเศรษฐีตายพวกนี้ก็ต้องตายหมดเลยบ้านเมืองก็เช่นเดียวกันถ้ามาช่วยกันนะเป็นหูเป็นตาเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็มาใจตะเกียงวิเศษนี่ทหารมัดใจมันจะตะเกียงวิเศษเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่เนี่ยผมจะตะเกียงวิเศษหมอก็เหมือนกัน
หมอโรงพยาบาลเพิ่นก็ไปจัดตะเกียงวิเศษเขาต้องดูแลตัวเก่าให้หนักนะเรื่องการกินการอยู่การดูแลสุขภาพเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยถ้าไผ่บ่เคยไปนอนโรงพยาบาลคนนั้นจะบอกว่า สุขภาพเขาเนี่ยมันมีความสำคัญขนาดไหนมีเงินกองท่วมหัวมีเงินเป็นล้านก็การสุขภาพที่ดีงามไม่อยากดูจะบอกออกกำลังกายกันให้นักตามรักถูกต้องอนามัยจะได้แก่จ้ายืดอายุไขพระหมอวิจัยเอาไว้อย่างนี้สดชื่นแจ่มใสกระเป๋ากระปี้รับรองว่าดีเลิศล้นเรื่องเล่าบุรีลิกดีพ้นประกาศเริ่มต้นในสิ่งที่ดีงามอบายมุขของทุกขวากหนามจงพยายามหลีกหนีให้ได้ขยันทำบุญกินตาน้ำไว้เป็นลมโพไซเปิงปะฟังน้ำกำสอนบวรพุทธะก็จะได้สล่างใจในฟังพระเตจีก็ได้จะได้แข็งใจสร้างกรรมมันไหนก็หับกรรมอย่างอันเขาสร้างอย่างไม่ได้เกิดขึ้นอย่างอันญาติโยมปัญหานะเด็กๆไม่ทิ้งพ่อไม่ทิ้งแม่คนแก่ไม่ทิ้งศีลทานสัมภารไม่ทิ้งวัดพระสงฆ์องค์เจ้าก็ต้องอยู่วัดอยู่มากันข่าวสารของพระสงฆ์เนี่ยเขาก็ต้องแบ่งสู้นะบางทีคนเป็นมันภาพมันตัดต่อกันได้เนี่ยญาติโยมเพราะว่าเสียงบอกว่าภาพไอ้อย่างพวกนี้มันตัดต่อกันได้ตัดต่อจากหายเป็นดีจากดีเป็นหายกันได้เพราะฉะนั้นในโยนิโสมนสิการคือมันใกล้ควรตรึกตรองให้ดีว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องพิจารณากันแม้กระทั่งนับถือพระสงฆ์องค์เจ้าก็เหมือนกันหลักธรรมในทางพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ต้องมีการอ้อนวอนนะบัดได้อ้อนวอนแต่พระพุทธเจ้าเขาบอกกับบัดได้ปฏิเสธสิ่งศักดิ์สิทธิ์บัดได้ปฏิเสธลูกทูตผีปีศาจบัดได้ปฏิเสธสิ่งเหล่านี้แต่บางทีเขาไปยึดกับสิ่งเหล่านี้ไปหลงงมงายกันนั่นไปเจ้าบางตนก็ไปท่อไปจุไปไล่ญาติโยมไปเรียกอะไรไปเคาะในบ้านในอย่างผมเพราะฉะนั้นก็อยากจะกินอยากจะทานนะพระที่ดีอยู่ในวัดอยู่ในโบสถ์พระไม่ขี้ไม่โกรธอยู่ในหนองในสระพระผู้เสียสละอยู่ในบ้านแต่พระจริงก็อยู่ในวัดในโบสถ์อยู่ใกล้วัดไหนก็ไปวัดนั้นแหละไผมาเรียกอะไรบอกโอ้ยแม่ตาละอีแม่ไปตามมันนี่ใกล้วัดนี่ที่มาเรียกอะไรที่มาเคาะประตูบ้านกันที่นึกทำการสรุปโยมจะไปเกี่ยวเป็นเด็ดขาดแต่บ่มีจริงเนอะอาจจะมาฟันธงอะไรบ่มีจริงอ่ะเพราะการไปเรียกอะไรมันไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายนะพรบคณะสงฆ์พรบการเรียกอะไรนี่บ่มีนะญาติโยมบ่มีเนอะลูกเจ้าตนใดคนบ้านคนใดเอาปลายห้อยคอมาขอให้หัวหอมอีนอะไรเฮอไปเลยบอกบ่ได้อีแม่ตายไปแล้วตะกี้นี่ไม่หอมไปละแปลงวิหารแปลงศาลาขุดน้ำบ่อสร้างกำแพงการกันเข้าอีแม่ตาลไปละพอละมันแล้วเขาใกล้ห้าเขาได้วันคนหนึ่งต่อสัก3 บาท10 บาท3 บาทได้100 คน50 คนมันต่อไหนล่ะได้เงินเป็นปันนะญาติโยมขอทานแต่แล้วแหละที่ข้าวที่ลงอย่างนั้นขอทานไปนอนห้อง VIP ของโรงแรมไปพิษหัวกันอ่ะกับผัวกับเมียหานกันไปลงตัวผัวไปมีเมียน้อยเอาละอ่อนมาอึบนั่นเมียกับปอใจถามไปถามมาโอ้อุปกรณ์ในบ้านในห้องมีอุปกรณ์เกี่ยวกับแข่งปุดขาด้วนบัจจัยของแต่แล้วนี่สืบไปสืบมาขอทานในวัน4-5 ปันเลยญาติโยมว่าดีเลยทุกเจ้าก่อนนะรวนดีเหลืออันเจ้าบ้านก่อนเขาหากินเขายังไปได้นักขนาดนี้เลย เพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาเขาจะต้องช่วยกันไว้เป็นหูเป็นตากันถามว่าเอามาจากไหนอาตมาเคยมีเหมือนกันมาจากไหนเนี่ยถือขันสลุงเอาป้ายห้อยคอมาจากไหนเนี่ยมาจากวัดห้าไม่ดีเดี๋ยวขอตรวจดูก่อนร่นหนีเลยฮะญาติโยม อ้าวจะหนีไม่ยังร่นหนีไปเลยแล้วของแท้ไปหนีได้อย่างไรก็บอกกันแท้ๆกะเนี่ยนะจะกินจะทานก็ไปวัดไปบาเขาเคยสร้างวัดพ่อแม่เขาเคยสร้างวัดสร้างบ้านที่ไหนก็ไปทำบุญที่นั่นเถอะอยู่ใกล้วัดไหนไปทำวัดท่านหรือเคารพนับถือพระรูปใดรูปหนึ่งเป็นกรณีพิเศษที่เปิ่นมีการก่อสร้างที่จะบ้านเมืองกับบ้านกับเมืองเนี่ยนะเอาไปกินไปทานได้
เชื่อใจได้อีนั่นได้เนาะแต่พระรูปน้าน้อยแหละห้องเมนูมันดังเหมือน ตัวอ่อนแต่ว่ามันซื้อนะอุปโลกตัวเองเป็นครูบุ้งครูบาเนี่ยนี่ไปเชื่อนะเจนนะฟังหูไปหูวันนี้แต่ว่าภาพก็ใจเวลามันพอสมควรแล้วนะญาติโยมก็ขอพรญาติโยมมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานแล้วถ้าใครมีเวลาว่างก็มาฟังเทศน์ฟังธรรมที่วิหารหลวงวัดพระสิงห์วรมหาวิหารเป็นมีการเทศน์ตอนเย็นมีการเทศน์ตอนเย็นบรรยายธรรมะสวดธรรมจักรปวัตนสูตรเพื่อเปิดเป็นสิริมงคลกับตัวเก่าเมื่อกับชีวิตในวันนี้อาตมาภาพก็จะเปลี่ยนน้องหลายญาติจะโยมไปกันเด้อหวังว่าโอกาสหน้าวันศุกร์หน้าก็จะได้มาพบปะกันใหม่วันนี้ก็ขอจากก็อยากจะโยมไปก่อนเพื่อจะให้เรื่องการอื่นต่อไปข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมทำบุญอายุวัฒนมงคลครบรอบ62 ปี71 พรรษาพระภาวนาธรรมาภิรัตน์ไฝปัตนารองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่เจ้าวาดวัดร่ำเปิงตะโปธารามเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่2จัดงานระหว่างวันอาทิตย์ที่22และวันจันทร์ที่23 มกราคม 2566ก็ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานในงานนี้มีพิธีทำบุญบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานเพื่ออุทิศกัลปนาผลน้อมถวายบูชาคุณบุรพาจารย์พระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลไฝปัตนาหลวงปู่ทองสิริมังคโรพระเจ้ายอดเชียงรายพระนางอัตปาเทวีและบรรพบุรุษผู้มีอุปการะคุณวีรชนบุปการีชนของวัดร่ำเปิงตะโปธารามขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานวันอาทิตย์ที่22 มกราคม 15:30 นาทีในส่วนของพิธีทักษิณานุปทานและในพิธีวันจันทร์ที่23 มกราคม 2566นั้นเป็นพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล62 ปี41 พรรษาพระภาวนาธรรมาภิรัตน์ไฝปัตนาเชิญท่านร่วมงานบุญนี้ท่านที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานวัดร่ำเปิง062-216-8339หรือที่065-032-7592
ก็เป็นงานบุญงานกุศลของวัดร่ำเปิงตะโปธารามตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เชิญท่านร่วมงานนี้โดยพร้อมเพรียงกันพิธีบำเพ็ญกุศลออกเมรุพระราชทานเพลิงศพพระครูสิริวิชยางกุลพระมหาจรูนสุกิตโตณเมรุชั่วคราววัดบ้านแพะตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญญาติโยมและศิษยานุศิษย์ทุกท่านในวันที่ 25 ถึง 29 มกราคม พุทธศักราช 2566 ติดต่อร่วมทำบุญได้ที่พระมหาธิวากรคัตติยสิริเจ้าอาวาสวัดบ้านแพะเบอร์โทรศัพท์ 082-979-1635 ทางวัดยินดีที่ญาติโยมจะรับเป็นเจ้าภาพโรงทานและร่วมทำบุญทายทานจำนวน100ชุดละ 2,000 บาทจึงขอเชิญญาติโยมและศิษยานุศิษย์มาณที่นี้เจริญพรพ่อขี้เกียจทำงาน พรุ่งนี้เป็นวันพระขอเชิญลดละอบายมุขทำจิตใจให้สงบสะอาดปราศจากสิ่งเศร้าหมองทั้งปวงเข้าวัดฟังธรรมแล้วไหว้พระสวดมนต์ตามสมควรขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนศรัทธานักศิลป์นักบุญทั้งหลายร่วมทำบุญอายุวัฒนมงคลครบรอบ62 ปี71 พรรษาพระภาวนาธรรมาภิรัตน์ไฝปัตนารองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่เจ้าวาดวัดร่ำเปิงตะโปธารามเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่2จัดงานระหว่างวันอาทิตย์ที่22และวันจันทร์ที่23 มกราคม 2566 ขอเชิญชวนศรัทธานักศิลป์นักบุญทั้งหลายร่วมงานในงานนี้มีพิธีทำบุญบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานเพื่ออุทิศกัลปนาผลน้อมถวายบูชาคุณบุรพาจารย์พระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลไฝปัตนาหลวงปู่ทองสิริมังคโรพระเจ้ายอดเชียงรายพระนางอัตปาเทวีและบรรพบุรุษผู้มีอุปการะคุณวีรชนบุปการีชนของวัดร่ำเปิงตะโปธารามขอเชิญชวนศรัทธานักศิลป์นักบุญทั้งหลายร่วมงานวันอาทิตย์ที่ 22 มกราคม 15:30 น.ในส่วนของพิธีทักษิณานุปทานและในพิธีวันจันทร์ที่ 23 มกราคม 2566 นั้นเป็นพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล62 ปี 41 พรรษาพระภาวนาธรรมาภิรัตน์ไฝปัตนาเชิญท่านร่วมงานบุญนี้ท่านที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานวัดร่ำเปิง 062 216
8339 หรือที่ 0650327592 ก็เป็นงานบุญงานกุศลของวัดร่ำเปิงตะโปธารามตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เชิญท่านร่วมงานนี้โดยพร้อมเพรียงกัน พิธีบำเพ็ญกุศลออกเมรุพระราชทานเพลิงศพพระครูสิริวิชยางกุลพระมหาจรูนสุกิโตณเมรุชั่วคราววัดบ้านแพะตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญญาติโยมและศิษยานุศิษย์ทุกท่านในวันที่ 25 ถึง 29 มกราคม พุทธศักราช 2566 ติดต่อร่วมทำบุญได้ที่พระมหาธิวากรคัตติยสิริเจ้าอาวาสวัดบ้านแพะเบอร์โทรศัพท์ 082-979-1635 ทางวัดยินดีที่ญาติโยมจะรับเป็นเจ้าภาพโรงทานและร่วมทำบุญทายทานจำนวน100 ชุดละ 2,000 บาทจึงขอเชิญญาติโยมและศิษยานุศิษย์มาณที่นี้เจริญพรอะไรกันขอกราบขวัธรรมสวัสดีกับบรรดาท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามช่องธรรมะเป็นทีมทีวีออนไลน์อุบาสิการ่วมกันเผยแผ่ธรรมะทั้ง Facebook ทาง YouTube และสถานีวิทยุ FM ขึ้น 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝายหินจังหวัดเชียงใหม่พร้อมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายขึ้นสีขาว8จังหวัดภาคเหนือซึ่งในค่ำคืนวันนี้ก็เป็นคืนวันศุกร์ที่20เดือนมกราคมปีพุทธศักราช2566ก้าวกับผมอัตมภาพพระครูโสพลปริยัติก็ได้นำรายการสังฆพัฒนาเพื่อประชาชนบทบาทพระสงฆ์ในยุค New Normal วิถีใหม่ปีการศึกษาใหม่อย่างไรดีมาพบกับบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเป็นประจำทุกคืนวันศุกร์เวลาตั้งแต่ 20 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงเวลาประมาณ 21:30 นาทีซึ่งบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็สามารถที่จะให้กำลังใจโดยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานยิ่งแชร์มากก็ได้บุญมากแชร์น้อยก็ได้บุญน้อยไม่แชร์ก็ไม่ได้บุญหรือว่าจะร่วมบริจาคสนับสนุนช่องธรรมะเป็นทีมทีวีออนไลน์ก็สามารถที่จะร่วมบริจาคได้ชื่อบัญชีก็ออมบุญออมธรรมวันละบาททางธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชีนั้นก็145244700-8ชื่อบัญชีก็พระไทยธรรมกิจพระมหาชันชัยพรหมประดิษฐ์แล้วก็พระอาจารย์จตุรงค์ชูศรีหรือว่าอีกธนาคารหนึ่งก็เป็นธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชีก็376225-327-2ชื่อบัญชีก็พระมหาดวงทิพย์ปริยัตถาลีตามกำลังเจตนาที่บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่สามารถที่จะร่วมกระทำได้ซึ่งในค่ำคืนนี้นั้นก็ออกอากาศที่วัดไร่ขิงตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมซึ่งวันนี้นั้นก็ได้มีโอกาสเดินทางมาร่วมงานมหกรรมหมู่บ้านรักษาศีล 5ทั่วไทย
ประจำปีพุทธศักราช 2565 นะแต่จัดมาเป็นปี 2566 ที่วัดไร่ขิงนะซึ่งวันนี้ก็ทางบรรดาหมู่บ้านรักษาศีล 5 ต้นแบบก็ได้เดินทางเข้ามาที่วัดไร่ขิงนะเพื่อที่จะได้จัดเตรียมสถานที่ในการที่จะจัดบูธในการที่จะนำสินค้าโอท็อปนะหรือว่าผลิตภัณฑ์1ตำบลนะมาจัดนิทรรศการนะในมหกรรมหมู่บ้านรักษาศีล 5 ต้นแบบและการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์สัมมาชีพชุมชนแล้วก็โอท็อประดับประเทศระหว่างวันที่ 21 จนถึงวันที่ 25 มกราคมปีพุทธศักราช 2566 นะณวัดไร่ขิงเดี๋ยวท่านผอ.เดี๋ยวขออนุญาตออกรายการแป๊บนึงนะซึ่งพรุ่งนี้นะวันที่ 21 ก็เป็นวันแรกของงานก็เวลาตั้งแต่ 7:30 น.เป็นต้นไปก็มีการลงทะเบียนนะแล้วก็รับเอกสารเวลา 9:00 น.จนถึงเวลา 10:30 น.ก็จะเป็นการบรรยายเรื่องแนวทางการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในยุคโลกาภิวัตน์โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมบัณฑิตกรรมการมหาเถรสมาคมประธานกรรมการการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาตินะก็จะเป็นองค์บรรยายหลังจากนั้นก็จะเป็นการบรรยายเรื่องโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5กับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคมที่ปรึกษาโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5หลังจากนั้นก็จะเป็นถวายพระทหารเพลแล้วก็ในภาคบ่ายนี่ก็จะเริ่มเวลาประมาณ 12:30 น.ก็จะเป็นการบรรยายแนวทางการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรานุวัตรประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5ส่วนกลางนะครับหลังจากนั้นเวลาประมาณ 13 นาฬิกาหรือว่าบ่ายโมงเป็นต้นไปก็จะเป็นการบรรยายพิเศษเรื่องสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาตินะกับการสนับสนุนโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5โดยผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติหลังจากนั้นเวลาประมาณ 13:30 น.เป็นต้นไปก็จะเป็นพิธีเปิดงานมหกรรมหมู่บ้านรักษาศีล 5ต้นแบบซึ่งพระมหาเถรานุเถระพร้อมกันที่อาคารราชวิริยาลังการวัดไร่ขิงโดยพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีประธานในพิธีเดินทางมาถึงบริเวณพิธีหลังจากนั้นก็จะได้จุดธูปเทียนกล่าวนำคำบูชาพระรัตนตรัยหลังจากนั้นพระมหาเถระและแขกผู้มีเกียรติก็จะได้เข้าถวายเครื่องสักการะตามลำดับนี่ก็เป็นกิจกรรมในวันพรุ่งนี้ที่วัดไร่ขิงก็เลยนำข่าวมาประชาสัมพันธ์ให้กับบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามทั้งช่องธรรมะเป็นทีมทีวีออนไลน์หรือว่าทาง YouTube หรือว่าคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดไฟหินจังหวัดเชียงใหม่พร้อมทั้งสถานียุคเครือข่ายคลื่นสีขาว8จังหวัดภาคเหนือของเราฉะนั้นในค่ำคืนวันนี้ก็ได้ตั้งประเด็นบอกว่าวิถีใหม่การศึกษาใหม่อย่างไรดีแน่นอนวันนี้ก็เราก็จะต้องคุยเรื่องการศึกษาเพราะว่าการศึกษานั้นเป็นเรื่องของอนาคตที่จะทำให้บุคลากรของประเทศชาติหรือว่าของโลกของเราให้มีคุณภาพแล้วก็จะมีการรู้เท่ารู้ทันกับปัญหาสารพันต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละยุคแต่ละสมัยฉะนั้นวันนี้ได้รับความเมตตา จากคณะครูบริหารจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นที่วิทยาเขตเชียงใหม่ที่วิทยาเขตแพร่แล้วก็ที่วิทยาลัยสงฆ์จังหวัดลำปางซึ่งเราก็จะกราบนิมนต์คณะครูบาอาจารย์นั่นก็ทุกวันศุกร์เพื่อที่จะเตรียมการในการที่จะรับการศึกษาใหม่ในปี 2566 นะครับฉะนั้นในโอกาสนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็ท่านแรกนะครับผู้ที่เข้าร่วมในการเราวันนี้นะครับท่านอาจารย์พระครูสิริบรมธาตุพิทักษ์นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนะครับรองที่การบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเขตเชียงใหม่นะครับ
เจ้าอาวาสวัดอินทกินสะดือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นมัสการครับท่านอาจารย์ดรครับผมดีครับครับสาธุครับได้ทักทายกับบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสักนิดนึงครับผมก็ก่อนอื่นก็ขอถวายความเคารพท่านพระครูโสพลปริยัติแล้วก็ตลอดจนถึงท่านพระครูโคสิทธิ์สังฆพิทักษ์ด็อกเตอร์แล้วก็ท่านพระครูสิริธรรมบัณฑิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ผอ.วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางครับกล่าวกับผมอาตมาภาพพระครูสิริบรมธาตุพิทักษ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์รองอธิการบดีวิทยาเขตเชียงใหม่ครับอาจารย์ครับผมก็วันนี้ได้มีโอกาสได้มาร่วมรายการกับท่านอาจารย์พระครูโสพลปริยัติซึ่งท่านก็เห็นท่านออกมาตั้งหลายครั้งละนานแล้วนะครับก็เปลี่ยนกันสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันเรื่องการศึกษาบ้างเรื่องธรรมะบ้างครับปุจฉาวิสัชนาบ้างนะฮะอันนี้ก็ขออนุโมทนาขอบคุณกับท่านพระครูโสพลอย่างยิ่งครับผมครับให้กับพวกเราทั้งหลายที่ให้ญาติโยมและสาธุชนได้รับฟังและเห็นภาพที่ท่านพระครูได้จัดก็ขอชื่นชมอย่างยิ่งครับผมครับสาธุครับครับไปรูปที่2ครับท่านอาจารย์พระครูสิริธรรมบัณฑิตนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะครับผู้อำนวยการวิไลสงฆ์นครลำปางนะครับเจ้าอาวาสวัดมิ่งมูลเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนมัสการครับท่านอาจารย์ด็อกเตอร์ครับผมครับขอถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์แล้วก็ผู้ร่วมรายการมีท่านอาจารย์พระครูโสพลปริยัติผู้ดำเนินรายการและก็ถวายความเคารพท่านรองอธิการบดีวิทยาเขตเชียงใหม่อาจารย์พระครูสิริบรมธาตุพิทักษ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แล้วก็ท่านอาจารย์ด็อกเตอร์พระครูโคสิทธิ์สังฆพิทักษ์ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหารมจร.วิทยาเขตแพร่ครับผมพระครูสิริธรรมบัณฑิตครับผู้อำนวยการวิไลสงฆ์นครลำปางเจ้าวาดวัดมิ่งเมืองมูลจังหวัดลำปางครับครับสาธุครับไปผู้ร่วมรายการรูปที่3ครับท่านอาจารย์พระครูโคสิทธิ์นะครับสังฆพิทักษ์นะครับด็อกเตอร์นะครับผู้ช่วยอธิการบดีนะครับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเขตแพร่นะครับเจ้าคณะตำบลในเวียงเขต3เจ้าวาดวัดชัยมงคลอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นมัสการครับอาจารย์ดรครับผมครับถวายความเคารพครับครับสาธุครับขอถวายความเคารพท่านผู้ร่วมรายการซึ่งมีท่านอาจารย์พระครูโสพลปริยัติในฐานะผู้ดำเนินรายการแล้วก็ท่านอาจารย์พระครูสิริบรมธาตุพิทักษ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์รองอธิการบดีมจร.วิเขตเชียงใหม่ท่านอาจารย์พระครูสิริธรรมบัณฑิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ผู้อำนวยการวิไลสงฆ์นครลำปางตลอดถึงพระเถรานุเถระและผู้ชมในรายการช่องธรรมะเป็นทีมก็พระครูโคสิทธิ์ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหารจากมจร.ครับครับผมครับสาธุครับครับซึ่งวันนี้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพิเศษนะครับที่พวกเราได้โดยเฉพาะฝ่ายการศึกษานะครับที่ถือว่าเป็นหลักฐานที่สำคัญนะครับที่ในการที่จะสืบต่ออายุพระพุทธศาสนานะครับโดยเฉพาะผู้บุคคลหรือว่าที่ได้รับการเรียนการศึกษานะครับที่ถูกต้องนะครับตามความเป็นจริงนั้นก็จะทำให้มีความสุขนะครับในโลกนี้อย่างยั่งยืนนะครับแต่ในวันนี้เราได้กราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่เป็นธุระเป็นภาระนะครับในการที่จะจัดการศึกษานะครับให้กับบรรดาลูกพระลูกเนรนะครับฉะนั้นก็ไปที่ท่านอาจารย์พระครูสิริบรมธาตุพิทักษ์ครับท่านอาจารย์ครับเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ที่เชียงใหม่บรรยากาศเป็นยังไงบ้างก็จากที่
การที่เกล้ากับผมได้มารับหน้าที่เป็นรองอธิการบดี ครับ ก็ผมก็พยายามที่จะให้นิสิตนักศึกษานะครับ ครับ ซึ่งเราก็พูดกันได้อยู่แล้วว่ามหาวิทยาลัยของเรานี่นะครับท่านอาจารย์ ครับ เป็น ผม มหาวิทยาลัยทางเลือก อืม เพราะว่าอย่างน้อยสำหรับคนยากคนจนจริงๆอาจารย์ ครับ ทางเชียงใหม่เนี่ย ครับ เรามองว่าแม้แต่มหาวิทยาลัยข้างนอก อืม ซึ่งก็ค่าเทอมค่าอะไรก็แพง อ๋อ แต่ว่า ครับ มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีการมอบทุนด้วยแล้วช่วยเหลือคนยากคนจนด้วย อ๋อครับ ครับผมไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม ครับ อย่างที่มจรวิเขตเชียงใหม่ของเรานะครับท่านอาจารย์ครับ ในปัจจุบันนี้ก็ถือว่ามีอายุถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดาว่ามีอายุที่จัดการศึกษาให้ลูกพระลูกเนนนะครับ โดยเฉพาะในปัจจุบัน 40 กว่าปีแล้วครับอาจารย์ เท่าไหร่นะครับ40 กว่าปี 40 กว่าปีครับผม ครับแล้วในปัจจุบันนะครับเรื่องในการจัดการศึกษาระบบในการจัดการศึกษานี่ครับของเราเปิดการศึกษาระดับไหนบ้างครับที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์และวิทยาลัยวิเขตเชียงใหม่ของเราครับผม ครับตอนนี้เราเปิดอยู่ทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโท ครับ ปริญญาเอกครับอาจารย์ ครับ มีทั้งหมดอยู่ มีทั้งหมดอยู่ถ้าเป็นปริญญาตรีเนี่ยนะอาจารย์มี ครับ ทั้งหมดอยู่4คณะครับคณะใหญ่ ครับ ก็อย่างเช่นว่าคณะพุทธเนี่ยก็มีสาขาย่อยออกไปอีก ครับ สาขาพุทธศาสนา สาขาวิชาบาลีสาขาพุทธศิลป์สาขาปรัชญาส่วนคณะสังคมศาสตร์เนี่ยก็แยกเป็นอีก3สาขาวิชาครับอาจารย์ก็มีสาขาวิชาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์แล้วก็สาขาวิชารัฐศาสตร์เรื่องของการปกครอง แล้วก็สาขารัฐประศาสนศาสตร์นะครับ แล้วก็มีคณะครุศาสตร์ซึ่งก็จะมีสาขาสังคมศึกษาแล้วก็สาขามนุษยศาสตร์ก็คือสาขาวิชาภาษาอังกฤษครับอันนี้ก็เป็นของระดับปริญญาตรีสำหรับปริญญาโทนั้นเราเปิดอยู่2คณะครับอาจารย์คณะพุทธศาสตร์ครับผมก็คือสาขาวิชาพระพุทธศาสนาและสาขาปรัชญาและสาขาพุทธศิลป์ด้วยครับตลอดจนถึงอีกสาขาอีกคณะหนึ่งก็คือคณะสังคมศาสตร์ซึ่งเปิดได้ปีที่แล้วมานี้มีสาขาวิชาพัฒนาสังคมแล้วก็สาขารัฐประศาสนศาสตร์ครับอันนี้ระดับปริญญาโทสำหรับปริญญาเอกนั้นเราเปิดอยู่2คณะเหมือนกันครับคือคณะพุทธศาสตร์สาขาวิชาพระพุทธศาสนาแล้วก็คณะพุทธศาสตร์เหมือนกันสาขาวิชาพุทธศิลปกรรมซึ่งก็มีนิสิตทั้งหมดนั้นรวมแล้วก็1,000 กว่านิดๆครับอาจารย์อันนี้ก็แจ้งให้กับท่านผู้ดำเนินรายการได้รับทราบนะครับครับก็เยอะเหมือนกันครับครับแล้วก็อย่างที่มหาวิทยาลัยมจรวิเขตเชียงใหม่ของเราเนี่ยครับเป็นมีรับแต่เฉพาะพระเนรหรือว่าบุคคลทั่วไปด้วยครับอาจารย์ครับเราปกติแล้วอย่างที่เราทราบนะว่ามหาวิทยาลัยของสงฆ์ก็จะเป็นพระสงฆ์พระภิกษุสามเณรแต่ทีนี้เราก็ตั้งแต่มหาวิทยาลัยแม่เป็นต้นมานั่นก็คือมีนโยบายให้รับคฤหัสถ์ญาติโยมที่สามารถที่จะเข้าศึกษาร่ำเรียนได้ครับอาจารย์ก็มีถ้าจะพูดไปตอนนี้รู้สึกว่าคฤหัสถ์จะเยอะกว่าพระภิกษุสามเณรด้วยซ้ำครับอาจารย์ครับผมครับสาธุครับงั้นก็พี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับที่อาจจะเป็นคณะครูบาอาจารย์หรือว่าเป็นข้าราชการที่ท่านหรือว่าเป็นผู้นำส่วนปกครองส่วนท้องถิ่นใช่ไหมอาจารย์ครับที่มาเรียนกับพวกเรานี่นะครับส่วนมากรัฐศาสตร์ผู้ใหญ่บ้านกำนันนายกอบตอะไรอย่างนี้ครับมีไหมครับเยอะเลยครับ อันนี้จะเป็นสาขารัฐศาสตร์และก็สาขารัฐประศาสนศาสตร์อันนี้จะมีทหารครับทหารตำรวจแล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน
นายกอบตสมาชิกอบตครับ อันนี้เป็นหลัก2 สาขานี้ครับ นอกนั้นก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษครับอาจารย์ทางเชียงใหม่เนี่ยไม่ใช่ว่าจะยอตัวเองก็คือสาขาภาษาอังกฤษนี่เราจะได้เปรียบนิดหนึ่งครับอาจารย์เนื่องจากว่าเราเป็นอยู่ทางเหนือเนี่ยรู้สึกว่าใครๆก็อยากจะมาเรียนที่นี่ก็จะมีชาวต่างประเทศเยอะอาจารย์ตอนนี้เราเปิดEP ด้วยนะ EP โปรแกรมนี่คือ English โปรแกรมเราก็ไปจ้างอาจารย์ที่เป็นพิเศษเรื่องของอาจารย์ที่เป็นข้างนอกที่เป็นฝรั่งโดยตรงมาสอนเลยนะครับแล้วก็จะมีไบลิงกัวนี่ก็คือภาษาไทยได้ภาษาอังกฤษได้อาจารย์สอนอาจจะพูดทั้งภาษาอังกฤษและพูดภาษาไทยแต่ถ้า EP นี่จะพูดแต่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวครับอาจารย์ที่ไปสอนก็จะต้องspeak only English อย่างเดียวครับครับผมครับสาธุครับงั้นจะเราไปที่ลำปางบ้างครับไปลำปางครับผมท่านอาจารย์พระครูสิริธรรมบัณฑิตครับผมที่นครลำปางของเราเป็นยังไงบ้างครับได้ยินทางวิทยาเขตเชียงใหม่และของเรามีการจัดการเรียนการสอนระดับอุดมศึกษาอย่างไรครับที่วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางครับผมลำปางนั้นถ้าจะให้ไปเทียบกับเชียงใหม่ก็คงจะสู้ไม่ได้ครับหรือแพร่เองเพราะว่าแพร่นี่ก็ถือว่าเป็นที่ใหญ่ของลำปางนะแล้วก็ทั้ง2แห่งนี้ถือว่าเป็นระดับวิทยาเขตนะซึ่งก็บิ๊กกว่าวิทยาลัยสงฆ์นะถ้าเรียงลำดับก็คือมหาวิทยาลัยส่วนกลางนะคือแม่เราแล้วก็ถ้ารุ่นพี่ก็ระดับวิทยาเขตของเรานี่มันรุ่นน้องครับวิทยาลัยสงฆ์นะทีนี้ถ้าจะเป็น เปรียบเทียบช่วงวัยวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเราเนี่ยได้ก่อตั้งตั้งแต่ปี 2545 มาจนถึงวันนี้ถ้าเป็นช่วงวัยก็เป็นวัยหัวเลี้ยวหัวต่อครับถ้าก็อายุ21ปีครับตอนนี้นะฮะ21ปีโอ้เป็นทหารพอดีเลยเยาวชนนี่ก็คือเป็นนักศึกษาปี2นะครับซึ่งการพัฒนาก็เป็นไปมาเป็นไปตามลำดับโดยพระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชธรรมลังการผู้ก่อตั้งให้เกิดขึ้นเป็นห้องเรียนวัดบุญยวาสวิหารและก็เป็นวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางมาโดยที่สุดนะครับแล้วก็วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนี่ต้องได้คือได้ที่ผ่านมาได้รับความเมตตาสนับสนุนนุเคราะห์จากวิทยาเขตแพร่ที่เห็นความสำคัญว่าวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเนี่ยก็เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่กว้างพอสมควรนะครับก็น้องๆของเชียงใหม่มีอำเภอ13อำเภอแต่พื้นที่กว้างจำนวนประชากรมากก็จริงอยู่แต่ว่ามหาวิทยาลัยคู่แข่งก็เยอะพอสมควรครับ มีทั้งหมดมหาวิทยาลัยที่ขึ้นชื่อว่ามหาวิทยาลัยนี้มี7แห่งนะครับและก็เปิดระดับอุดมศึกษาที่พัฒนาการขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเทคนิคอาชีวะเนี่ยตอนนี้มี10กว่าแห่งครับก็เลยทำให้วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางมีคู่แข่งพอสมควรนะครับปัจจุบันเราเนี่ยก็เปิดหลักสูตรปตรีนะครับมี3หลักสูตรนะครับ3หลักสูตร3คณะก็คือพระพุทธศาสนารัฐศาสตร์และก็การสอนพระพุทธศาสนาและจิตวิทยาแนวส่วนปริญญาโทนั้นก็มี1หลักสูตรณปัจจุบันนะครับก็คือพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตในปีการศึกษา66ก็มีนโยบายที่จะเปิดอีก2สาขาปตรีเพิ่มอีก1สาขาพัฒนาสังคมแล้วก็ปโทรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตครับแล้วก็เป็นไปตามสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงครับอาจารย์ครับแล้วก็เราก็มองเห็นว่าการศึกษาสำหรับคนลำปางนั้นเราก็ต้องสำรวจความต้องการด้วยนะครับก็มองเห็นว่าในสถานการณ์ที่โลกเปลี่ยนแปลงและงานพระพุทธศาสนาเนี่ยต้องเป็นงานแบบเชิงรุกไม่ใช่เป็นงานเชิงรับอย่างเดียวพระสงฆ์ต้องเป็นผู้ให้ด้วยเราจึงเห็นความสำคัญเกี่ยวกับหลักสูตรพัฒนาสังคมขึ้นมาครับก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ต่อสังคมในสังคม New Normal ในยุคปัจจุบันนี้เช่นกันนะครับแล้วก็รัฐศาสตร์มหาบัณฑิตที่จะเปิดนี่ก็ต่อยอดครับ
เพราะว่า ครับผม เราผลิตรัฐศาสตร์บัณฑิตมาก็หลายรุ่นนะครับ ที่ผ่านมาก็ไปเรียนต่อมจรต่างจังหวัดบ้าง หรือว่ามหาวิทยาลัยอื่นบ้าง เราก็เลยเห็นว่าเราน่าจะต่อยอดให้บัณฑิตเหล่านี้ครับเราก็เลยเปิดขึ้นมา ส่วนหลักสูตรประกาศนียบัตรอันนี้ก็เห็นความสำคัญว่าสังคมผู้สูงวัยปัจจุบันหรือว่าสังคมวัยกลางคนเนี่ยที่ผ่านมาบางทีเขาก็ล่วงเลยจากการศึกษาบางทีก็วุฒิการศึกษาไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่เราจะสามารถเชิญเข้ามาเรียนกับเราได้เนี่ยครับเช่นวุฒิม.3 ก็เยอะครับผมผู้สูงวัยและเรามีโอกาสไปสอนโรงเรียนผู้สูงอายุก็เลยเปิดหลักสูตรประกาศนียบัตรปีเดียวขึ้นมาเพื่อรองรับคนเหล่านี้เพื่อที่จะต่อยอดเข้าเรียนในระดับปริญญาตรีของเรานะครับโดยผ่านหลักสูตรประกาศนียบัตรนี้เช่นประกาศนียบัตรพระพุทธศาสนาการบริหารกิจการคณะสงฆ์ภาษาล้านนาและก็ปัจจุบันนี้ก็กำลังเปิดวิปัสสนาภาวนาด้วยครับโอ้สาธุสาธุครับแล้วก็ในปัจจุบันนี้ครับอาจารย์ครับเมื่อกี้ได้ยินบอกว่าไอ้อยู่ที่วัดบุญญาวาสในปัจจุบันนี้ก็ตั้งอยู่ที่วัดบุญญาวาสใช่ไหมครับเราอยู่ในวัดบุญญาวาสครับเราอยู่ในวัดบุญญาวาสมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2545จนถึงปี60ครับก็ประมาณ15ปีปัจจุบันได้ย้ายออกมาเพราะเหตุว่าผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะสมัยก่อนเนี่ยวัดบุญญาวาสเป็นสถานที่เป็นเหมือนตักกศิลาในลำปางครับสอนระดับมัธยมท่านรองอธิการเชียงใหม่ท่านอาจารย์พระครูนี่ก็เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนวิสุทธิวิทยากรนะครับซึ่งท่านก็เรียนที่นั่นพื้นที่น้อยมากนะท่านอาจารย์1 ไร่เศษแต่ว่าผลิตนักเรียนได้เป็นปีหนึ่งเป็นหลายร้อยนะครับแล้วก็บรรจุนักเรียนนี่เป็นพันนะสมัยก่อนโอ้สาธุครับผมแล้วทีนี้พอมัธยมย้ายออกไปแล้วก็เปิดห้องเรียนแล้วก็พัฒนาการมาเป็นวิไลสงฆ์ก็เห็นว่าจำนวนนักศึกษาเพิ่มขึ้นก็เลยไปขออนุญาตสถานที่ราชพัสดุครับปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่662หมู่2ตำบลศาลาอำเภอเกาะคาครับได้48ไร่พระอาจารย์ครับ48ไร่ครับครับภูมินี้ในปัจจุบันนี้ประเทศดีมากพระอาจารย์ครับในปัจจุบันนี้การศึกษาใหม่นี้พร้อมใช่ไหมครับพร้อมเต็มร้อยแล้วยังที่เราย้ายมาตั้งแต่ปี60พระอาจารย์ครับมีตอนนี้มีอาคารเรียนอาคารบริหารอยู่2หลังมีหอประชุมอีก1หลังนะครับนอกนั้นก็เป็นลานปฏิบัติครับเป็นพื้นที่ที่สามารถสามารถปฏิบัติกิจกรรมได้เยอะแยะมากมายครับพูดให้ดูดีนะครับแต่ในความเป็นจริงก็คือมันยังเป็นที่ว่างเปล่าที่จะรอการพัฒนาต่อไปครับแต่ณปัจจุบันก็ถือว่าสามารถรองรับนิสิตได้มากเลยครับนิสิตสามารถจอดรถที่ไหนก็ได้ครับอาจารย์ครับครับผมครับโอ้ฉะนั้นก็นิมนต์เจริญพรเลยบอกว่าตอนนี้วิไลสงฆ์นครลำปางของเราย้ายไปที่ถนนลำปางตากใช่ไหมครับอาจารย์ครับติดซ้ายมือใช่ไหมเรียกชื่อถนนว่าพหลโยธินพหลโยธินประมาณกิโลเท่าไหร่ครับเนี่ยถ้าไปทางเกาะคาใช่ไหมครับครับผมออกจากตัวเมืองลำปางมา15กิโลครับหาได้ง่ายมากเลยครับเยื้องอนุสาวรีย์พระนเรศวรครับครับแล้วตอนนี้ได้เห็นบอกว่ามีนำลูกพระลูกเนรนิสิตนักศึกษาเราไปทำกิจกรรมตรงนั้นด้วยทำอะไรครับผมเริ่มปฏิบัติธรรมตั้งแต่เมื่อวานครับวันที่19ถึง28มกราคมนี้ตอนนี้นะครับที่สัมภาษณ์กันอยู่ออกรายการกันอยู่เนี่ยผมก็ทำในห้องทำงานครับวันนี้ก็สาธุนอนเป็นกำลังใจให้กับพระนิสิตปฏิบัติธรรมครับเนื่องจากว่าปฏิบัติธรรมตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนเอ่ยตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน8มกราคมนี้ครับผมออกตัวช้ากว่าวิทยาเขตเชียงใหม่และแพร่นิดหนึ่งครับครับแล้วการขบการฉันของลูกพระลูกเนรล่ะเป็นยังไงออกบิณฑบาตหรือว่ายังไงครับช่วงเช้าหลังจากปฏิบัติธรรมช่วงเช้าทำวัดสวดมนต์แล้วถวายพระทหารเช้าเสร็จแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ออกรับบิณฑบาตโปรดญาติโยมครับตามหมู่บ้านชุมชนเราบิน2สายครับออกไปรับบิณฑบาต2สาย
แล้วก็ฉันภัตตาหารเพลในบาทร่วมกันเวลา 11 นาฬิกาครับ ครับผม นอกนั้นก็ถือว่าใช้เวลาที่เหลืออยู่ก็ปฏิบัติเป็นส่วนมากนะตามแนวหลักสติปัฏฐาน 4 ครับ กินน้อยนอนน้อยปฏิบัติให้มากครับโอ้สาธุเลยครับงั้นก็บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ต้องการอยากจะร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกพระลูกเนนจากวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางก็กราบนิมนต์เจริญพรนะครับก็ที่ท่านอาจารย์พระครูสิริธรรมบัณฑิตนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็วิ่งตรงนี้นะครับ064นะครับ9495999นะโทรศัพท์ไปได้อยากจะเป็นเจ้าภาพถวายน้ำปานะหรือว่าถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลหรือน้ำปานะอะไรก็ตามสะดวกนะครับที่อาจารย์พระครูสิริธรรมบัณฑิตนะครับครูช่วยศาสตราจารย์ดร.นะครับผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนะครับ064นะครับ9495999นะครับ39นะครับนั่นก็ประชาสัมพันธ์ให้กับบรรดาท่านผู้ฟังครับไปที่ท่านอาจารย์พระครูโคสิทธิ์นะครับสังฆพิทักษ์นะครับอาจารย์ดร.ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตแพร่ครับท่านอาจารย์ครับที่แพร่เราเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ที่มจร.วิทยาเขตแพร่ของเราครับผมครับขอถวายความเคารพอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิทยาเขตแพร่ถ้าเราจะเทียบกับเชียงใหม่นะก็เราก็เป็นวิทยาเขตเล็กๆมีแค่8อำเภอมีวัดก็ประมาณ400กว่าวัดลำปางก็ยังมากกว่าแพร่ครับผมเป็นเกือบ2เท่านะครับเชียงใหม่ก็ถือว่ามากคือต้องพูดในที่นี้ต้องขอเอ่ยชื่อพระมหาเถระที่มีความเกี่ยวข้องกับวิทยาเขตแพร่ก็คือพระเดชหลวงปู่มหาโพธิวงศาจารย์หรือคนทางเหนือเราจะนิยมเรียกว่าพ่อแพร่นะซึ่งเป็นพระมหาเถระองค์สำคัญที่ผลักดันให้เกิดวิทยาเขตแพร่ครับผมมจร.แพร่ตอนนี้มีอายุผ่านมาเนี่ย36ปีเชียงใหม่ก็ถือว่าเป็นพี่แพร่36ปีซึ่งจัดงานครบรอบ36ปีที่ผ่านมาหนุ่มใหญ่เลยครับผมมจร.แพร่ตอนนี้ครับก็เราเปิดอยู่3ระดับก็คือระดับปริญญาตรี5สาขาปโท2สาขาแล้วก็ปริญญาเอก1สาขาสำหรับปริญญาตรีก็พุทธศาสนาพุทธศาสนาสังคมการสอนภาษาอังกฤษรัฐศาสตร์นิติศาสตร์นะครับสำหรับปโทก็มี2สาขารัฐศาสตร์แล้วก็พระพุทธศาสนาแล้วก็ระดับปริญญาเอกก็1สาขาก็คือพระพุทธศาสนานะครับซึ่งก็คือว่าเป็นกำลังเปิดใหม่นะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังเปิดทำการเรียนการสอนนะครับก็สำหรับวิเขตแพร่เราเนี่ยเราก็ถือว่าเปิดมานานพอสมควรนะก็ดังที่ท่านผอ.วิทยาลัยสงฆ์ลำปางได้ปรารภเบื้องต้นว่าเราก็ก่อนนั้นเนี่ยแพร่เราเป็นวิเขตที่ก็มีอายุใกล้ๆกับพะเยานะก็ห่างกันหลวงพ่อพะเยาหลวงพ่อแพร่ก็ร่วมกันก่อตั้งมาแต่ก่อนเชียงรายน่านลำปางนะจังหวัดใกล้เคียงนี่ก็รุ่นถึงรุ่นก่อนๆก็มาเรียนที่แพร่นะพอช่วงหลังมาประมาณสัก10ปีหลังนี้ก็ส่วนใหญ่ทุกพื้นที่โดยเฉพาะคณะสงฆ์ภาค6ก็มีเกือบเรียกว่ามีวิทยาลัยสงฆ์ทุกที่เลยน่านก็มีลำปางก็มีเชียงรายก็มีนะครับแม้กระทั่งอุตรดิตถ์เองก็มีของห้องเรียนอยู่เพราะนั้นก็สำหรับก็เลยทำให้เรื่องของนิสิตเราก็ลดบ้างนะครับก็ลดลงพอสมควรแต่เราก็มีวิธีการนะครับถึงแม้ว่าเราจะนิสิตจะลดลงก็ผู้บริหารโดยท่านอาจารย์รองอธิการบดีท่านก็มีการให้ครูบาอาจารย์แล้วก็ผู้บริหารได้ช่วยกันทุกวิถีทางนะครับก็เป็นลักษณะเหมือนอาจารย์รองวิเขตเชียงใหม่บอกว่าเราเป็นวิทยาลัยเราเป็นมจร.วิทยาเขตเราเป็นวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยเราเป็นมหาวิทยาลัยเป็นเรียกว่าเป็นวิทยาลัยทางเลือกแล้วก็เป็นวิทยาเขตก็เลยเป็นวิทยาเขตท้องถิ่น
ที่เปิดโอกาสให้ลูกหลานชาวบ้านที่เขาไม่มีโอกาสที่จะไปเรียนในมหาวิทยาลัยใหญ่ๆเช่นมช.ม.พะเยาบ้างประมาณนี้ครับราชภัฏอย่างเงี้ยเขาไม่มีโอกาสไปพวกเราเนี่ยคือเก็บตกอาจารย์เก็บคือเก็บตกจากโรงเรียนต่างๆแต่คำว่าเก็บตกนี่ก็ไม่ได้หมายว่าเราจะไม่มีคุณภาพนะครับกับว่าเราก็เด็กหลายคนนิสิตเราหลายท่านที่จบไปเป็นบัณฑิตเนี่ยหลายท่านหลายคนโดยเฉพาะหลายคณะที่จบไปก็เป็นที่ยอมรับเขาก็ภาคภูมิใจว่าถ้าไม่มีมจร.เขาก็คงไม่มีวันนี้เพราะมีมหาวิทยาลัยสงฆ์แหละเขาถึงมีเขาได้เรียนจบหลายที่ไม่จบก็มาจบที่มจร.ก็แสดงมจร.เนี่ยให้โอกาสเขาหลายอย่างครับผมทำทุกอย่างครับลดแลกแจกแถมครับค่าเทอมก็ลดหาทุนให้บางทีผู้บริหารต้องจ่ายอย่างวัดผมเนี่ยผมมีพระต่างประเทศครับมีจากหลวงพ่อบางมาอยู่ผมก็ต้องรับผิดชอบทั้งหมดเลยโอ้ครับทั้งค่าเดินทางไปกลับบางทีเขาไม่อยู่เราก็ดูแลทั้งหมดเลยค่าโรงค่าฉันแล้วก็ค่าเทอมครับแม้กระทั่งต้องหารถผมต้องเอารถไปส่งเองนะครับรับผิดชอบทุกหมดเลยครับผมแล้วตอนนี้อาจารย์ครับมหาวิทยาลัยเราในปัจจุบันนี่ครับอาจารย์พระครูครับอย่างที่ของเรานี่เป็นลูกพระลูกเนนทั้งหมดหรือว่ามีทั้งคฤหัสถ์หรือว่าชาวบ้านเข้าไปเรียนด้วยครับผมก็คงจะเหมือนกันวิเขตแพร่และเชียงใหม่ลำปางเพราะว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ก็เป็นในตามลักษณะที่ตามในหลวงรัชกาลที่5ทรงสถาปนาก็ให้มหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นที่ศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูงแล้วเปิดให้แก่คฤหัสถ์และก็พระสงฆ์ได้มาเรียนตอนนี้ก็เหมือนเชียงใหม่เหมือนกันเมื่อกี้ตอนนี้กลายว่าฆราวาสมากกว่าพระฆราวาสมากกว่าพระแล้วก็ตอนนี้เราปรับกลวิธีในเรื่องของเปิดหลักสูตรการศิลปบัตรให้คือเราเปิดโอกาสให้กับผู้สูงอายุเช่นเพราะอบต.เนี่ยเขาจะมีโรงเรียนผู้สูงอายุประจำอบต.ตอนนี้เราทำไปตอนนี้มจร.แพร่เนี่ยเราเปิดหลักสูตรประกาศนียบัตรให้กับผู้สูงอายุปีหนึ่งพอเขาเรียนจบหลักสูตรประกาศนียบัตรเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็สามารถเข้ามาเรียนระดับปริญญาตรีที่มจร.ได้ครับผมที่จบไปที่ผ่านมาที่รุ่นที่จบและปริญญาไปที่ผ่านมาเนี่ยบางคนบางท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เช่นเป็นแม่ของสสก็มีเป็นสจก็มีเป็นครูเป็นข้าราชการบำนาญกลายว่าโยมแม่ทั้งหลายทั้งหมดที่เอามาเรียนมจร.เนี่ยไม่ท่านเสียค่าเทอมให้มจร.ยังไม่พอนะท่านยังอุปถัมภ์มจร.ซะอีกนะเป็นเหมือนถ้าโยมอุปถัมภ์มจร.ไปด้วยตอนนี้ถ้าเราจะรอจะเฉพาะเด็กเนี่ยถ้าเราจะรอกับพวกเด็กกลุ่มวัยรุ่นทั้งหลายหรือโรงเรียนทั้งหลายเนี่ยเพราะตอนนี้เราต้องเข้าใจว่าตอนนี้เราเข้าสู่ผู้สูงวัยจังหวัดแพร่เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีผู้สูงอายุมากที่เกินอายุ60เนี่ยครับเพราะนั้นตอนนี้เราก็ต้องพูดง่ายๆก็ต้องมาเล่นกับผู้สูงอายุตามโรงเรียนของอบต.ที่เขามีอยู่ตอนนี้เราทำไปแล้วครับอย่างทุกวันสองจุดก็คือของห้วยม้าซึ่งเป็นวัดของท่านอาจารย์พระครูสุนทรธรรมนิทัศน์ผอ.วิทยาลัยวิชาผอ.วิทยาลัยสงฆ์ครับครับผมและอีกที่หนึ่งก็ศูนย์ไซฟักอาจารย์ผู้ช่วยวิชาการอาจารย์ดร.ธดาก็ทำอยู่ครับผมอันนี้คือหลักสูตรของผู้สูงอายุครับก็ได้รับตอบรับดีนะครับตอบรับดีแล้วก็มีผู้สนใจเรียนอยู่นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็อยากจะถือโอกาสประชาสัมพันธ์ไปด้วยก็คือแพร่เราเปิดนิติศาสตร์ครับตอนนี้หลวงพ่อรองอธิการบดีในฐานะเจ้าจังหวัดท่านก็มีนโยบายนิมนต์
เจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกระดับนับตั้งแต่เจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอและหลวงพ่อจังหวัดก็ในฐานะรองที่การบดีก็เรียนเป็นปฐมมาฤกษ์รุ่นแรกเลยนิติศาสตร์รุ่นปฐมมาฤกษ์ครับผมกับสาธุครับตอนนี้ก็มีเจ้าคณะอำเภอหลายรูปประจบนิติศาสตร์ไปแล้วรับปริญญาเรียบร้อยแล้วครับครับโอ้ดีจริงๆครับผมครับสาธุครับครับไปที่ท่านวิทยาเขตเชียงใหม่ครับท่านอาจารย์ดร.พระครูสิริบรมธาตุพิทักษ์ครับเมื่อกี้เราได้ยินทางจังหวัดแพร่ที่ลำปางนะครับบอกว่าตอนนี้ได้เคลื่อนย้ายออกจากสถานที่จากวัดที่ดั้งเดิมแล้วครับที่มจร.เขตเชียงใหม่ของเรานะครับทราบว่าอยู่ที่วัดสวนดอกในปัจจุบันนี้มีนโยบายหรือว่ามีโครงการอะไรที่จะขยับขยื่นบ้างไหมครับผมเปิดใหม่นิดนึงครับเปิดใหม่นิดนึงครับเปิดใหม่แป๊บนึงครับนำเรียนว่าปกติมจร.เราจะอยู่ที่วัดสวนดอกครับอาจารย์วัดสวนดอกตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับผมก็พยายามวันนี้มีโอกาสได้พบกับท่านผู้อำนวยการสื่อสารองค์กรของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งก็ไม่เคยเห็นใครมามุทิตารองอธิการบดีจากวิทยาจากมช.เชียงใหม่ครับปีนี้ก็รู้เหมือนก็จะเป็นปีแรกที่เห็นท่านอธิการบดีท่านได้ส่งผู้อำนวยการมามุทิตาคือตอนนี้เราก็มีนโยบายครับอาจารย์หลังจากที่ผมได้ขึ้นมาเป็นรองอธิการบดีในครั้งนี้ก็คุยกับคณาจารย์แล้วก็บุคลากรของเราว่าเรามีอีกที่หนึ่งครับอาจารย์ที่มจร.ที่กำลังสร้างไว้อยู่ที่ตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็ไกลจากอำเภอเมืองไกลกว่าของท่านพระครูสิริธรรมบัณฑิตนะผมก็ยังเกรงอยู่ว่าตกลงนักเรียนจะไม่กล้าไปหรือว่าครูบาอาจารย์จะไม่กล้าไปเท่านั้นแหละครับผมไกลจากอำเภอเมืองไปประมาณ30 กว่าโลครับแต่ว่าทางดีอาจารย์ทางมันก็เป็น4 เลนนะเมื่อก่อนเนี่ยผมมองว่ามันไกลมากแต่ว่าเดี๋ยวนี้เรามีที่อยู่ตรงนั้นครับอาจารย์990 ไร่โอ้ครับสาธุเลยครับผมครับสาธุเราได้รับอนุมัติจากกรมป่าไม้ให้ไปใช้พื้นที่เนี่ย990 ไร่ครับก็ตอนนี้ก็มีอาคารเรียนรวมหรือว่าอาคารอเนกประสงค์อยู่ตรงนั้น1 หลังซึ่งสร้างมาเป็นเวลาก็น่าจะเกือบ10 ปีแล้วแหละนะแต่ตอนนี้มีอยู่ประมาณ3 ถึง 4สาขาวิชาครับอาจารย์ที่ได้ย้ายไปเรียนอยู่ตรงนั้นครับวิชาการเรียนการสอนที่นู่นนะครับครับเราก็มีนโยบายที่จะออกไปที่นู่นครับอาจารย์ก็คงจะต้องรอความพร้อมนิดหนึ่งครับตอนนี้เรากำลังจะซื้อรถขนถ่ายนิสิตเนาะรับส่งนิสิตขนส่งครับขนส่งนิสิตไปที่นู่นไปเรียนตอนนี้ก็ทางสมาคมศิษย์เก่าก็ซื้อถวาย1 คันก็คือรถบัส40 ที่นั่งแล้วก็กำลังจะหาซื้อรถ6 ล้อที่มันต่อเหมือนที่เขา6 ล้อต่อหลังคายาวนะฮะก็จะเอาไปไว้บริการให้กับนิสิตกำลังจะดำเนินการซึ่งก็ผมก็พยายามชักจูงแล้วก็ให้ครูบาอาจารย์เหล่านั้นอย่างที่ผมพูดนะครับว่าใครมาเป็นผู้บริหารเนี่ยจะรู้ได้ทันทีว่าถ้าไม่มีความเอาใจใส่ไม่มีความรักในองค์กรจริงๆนี่ไปไม่ได้ครับอาจารย์แต่เมื่อกี้ท่านพระครูโคสิทธิ์สังฆพิทักษ์ว่าอาจจะต้องออกค่าเทอมออกค่านั้นค่านี้มันก็ไม่ต่างกันครับอาจารย์ของเรานี่นะอาจารย์เงินเดือนเนี่ยมันเป็นเพียงแค่คำว่าเงินเดือนมันหมดไปตั้งแต่วันไหนไม่รู้ละของเรานี่อาจารย์เมื่อเช้าผมยังคุยกับผอ.สื่อสารองค์กรของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ท่านบอกว่าของท่านนี่ถ้าเกรดน้อยดื้อท่านไล่ออกแต่ของเรานี่ไม่ได้ครับอาจารย์ไล่ออกมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นลูกค้าเรานิสิตนะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาอกเอาใจนิสิตของเราครับอาจารย์ ครับผม หายไปไหนก็ต้องโทรตามลูก โอ้ ไปไหนวันนี้ ดีจั ทำ ง ไมไม่มาเรียน เออ เป็นอะไรเหรอเป็นไม่สบายหรือเปล่า บอกว่าบางคนก็บอกไม่ใช่ครับอาจารย์ผมว่าจะลาออกละเนื่องจากว่าค่าเทอมไม่มีมันขาดอีกเท่าไหร่ขาดอีก 3,000 ครับอาจารย์วันนี้เดือนนี้คงจะไม่มีละเราก็บอกเอามาอย่างนั้นก็มาเดี๋ยวพระอาจารย์ออกให้ก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันที่จริงแล้วก็ให้เขาอาจารย์มีทั้งให้มีทั้งอย่างที่ว่านี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นจึงถามว่ามหาวิทยาลัยของสงฆ์เนี่ยมันมีเงินไหมไม่มีครับอาจารย์มีแต่อย่างเหมือนท่านอาจารย์พระครูสิริธรรมบัณฑิตท่านจัดปฏิบัติธรรมนี่แหละอย่างน้อยท่านก็ได้ประกาศให้ญาติโยมได้มาร่วมบุญร่วมกุศลเนี่ยถ้าอย่างน้อยก็เป็นเพื่อเป็นการส่งเสริมให้นิสิตอาจารย์เป็นทุนการศึกษาบ้างค่าข้าวปลาอาหารบ้างอย่างเงี้ยครับสาธารณูปโภคสาธารณูปการเนี่ยอาจารย์เหล่านี้เราได้รับงบประมาณไม่มากครับเราถูกตัดงบประมาณทุกที่อย่างที่เราทราบเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาเงินนอกระบบออกมาใช้เยอะๆครับอันนี้ก็ผมกับอย่างวันนั้นก็คุยกันกับอย่างที่อาจารย์ท่านพระครูโสพลท่านก็เป็นศิษย์เก่าอย่างที่ว่ามีโครงการติดโซลาร์เซลล์ให้กับนิสิตเนาะบางคนบางทีบางครั้งเจ้าหน้าที่เลิกค่ำมันมืดตอนนี้ก็ติดโซลาร์เซลล์สว่างไสวไปหมดละ170 ต้นก็หมดไป 400,000 กว่าบาทก็เสร็จสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็จะมีนโยบายปลูกต้นไม้ชมพูพันทิพย์ซึ่งกระโปรงบอกเป็นสีชมพูของมจร.ก็ลองดูก่อนเพราะว่าถ้าชมพูพันทิพย์เนี่ยมันต้นมันสูงก็จะบังโซลาร์เซลล์ผมก็เลยว่าเรามาเปลี่ยนเป็นทองอุไรดีไหมให้มันเหลืองไปเลยเป็นเส้นเนาะอันนี้จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่อันนี้ก็พูดถึงว่าเมื่อกี้ท่านอาจารย์พระครูโคสิทธิ์สังฆพิทักษ์ท่านได้พูดถึงเรื่องของเรานี่ยังไม่เปิดเรื่องของหลักสูตรระยะสั้นครับอาจารย์หรือว่านอนดีกรีเนี่ยกำลังจะเปิดแต่ว่าเรามีคณะหนึ่งครับอาจารย์คือคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์เนี่ยจะเป็นคณะที่เมื่อก่อนเราได้รับอดหนุนงบประมาณจากอดีตอธิการบดีท่านพระพรหมบัณฑิตนะฮะศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ท่านก็ให้ทุนการศึกษาฟรีตอนนั้นมีนิสิตเยอะมากครับเพราะว่าเรียนฟรีเนี่ยเต็มหมดครับแต่พอตอนหลังมาท่านอธิการองค์นี้ท่านก็หมดวาระลงท่านก็ปล่อยวางตรงนี้เราก็หางบประมาณเองตอนนี้สิทธิ์ก็ลดลงบ้างแต่ก็ดีใจครับอาจารย์ทุกที่ของมหาวิทยาลัยเราเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นแพร่ลำปางน่านหรือเชียงใหม่ทุกที่ครับอาจารย์พะเยานิสิตของเราจบออกไปเนี่ยล้วนแต่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ครับอาจารย์ได้งานได้การดีหมดครับบางคนก็เป็นตำรวจบางคนก็เป็นทหารบางคนก็เป็นครูบาอาจารย์บางคนก็เป็นราชการเกือบทั้งหมดครับอันนี้เราภูมิใจในมหาวิทยาลัยเราอย่างน้อยเราได้สร้างสาธารณทายาทอาจารย์เราสร้างสาธารณูปการสาธารณูปโภคมาเยอะแล้วนะเราก็หันมาสร้างสาธารณทายาทบ้างส่งเสริมด้านการศึกษาบ้างอันเนี้ยผมว่าคณะสงฆ์ก็ควรจะให้การศึกษาทุกรูปแบบที่เรามีครับอันนี้ผมมองว่าถ้าเราไม่มีมหาลัยนี้นิสิตนักศึกษาที่เขาด้อยโอกาสเขาไม่มีกำลังที่จะมาเรียนนั้นเขาก็คงจะหมดสิทธิ์อาจารย์แต่นี้มันมีมหาวิทยาลัยเราก็คือมจร.นี่แหละมารองรับเขาตรงนี้จึงมีให้โอกาสให้กับเขาครับอาจารย์ครับอย่างปีการศึกษาใหม่ครับอาจารย์ดรครับอย่างปีการศึกษาใหม่2566เนี่ยเมื่อกี้ผมได้ตั้งบอกว่าวิถีใหม่การศึกษาใหม่อย่างไรดีอย่างเรามีนโยบายยังไงครับในปี2566ในการที่จะรับนิสิตนักศึกษาต่างๆในการเข้าเรียนปี66อาจารย์ครับเมื่อก่อนเนี่ยเราจะไม่ทันกับมหาวิทยาลัยใหม่
มหาวิทยาลัยที่ใหญ่ๆอาจารย์ เนื่องจากว่าเราจะต้องไปออกไปแนะแนวเวลาจะสมัครเด็กก็มันอยู่ไกลว่าจะทำอย่างไรที่จะให้เข้าถึงกับตัวเด็กได้ตอนนี้มหาวิทยาลัยทุกมหาวิทยาลัยผมเชื่อมั่นว่าก็คงจะต้องปรับปรุงตัวเองเหมือนกันครับก็คือทำให้การสมัครการเข้าถึงมหาวิทยาลัยได้ง่ายขึ้นก็คือเรามีระบบการส่งคล้ายแบบว่าสแกน QR code ครับอาจารย์ส่งระดับว่าให้นิสิตรุ่นพี่นิสิตรุ่นพี่ไปส่งให้รุ่นน้องครับอาจารย์ตามดอยตามไหนก็แล้วแต่เราก็จะเป็นการปรับการรับสมัครลักษณะแบบนี้เพื่อให้ง่ายขึ้นแม้แต่เสียค่าเทอมจ่ายค่าเทอมก็สแกนจ่ายครับอาจารย์ตอนนี้แล้วก็ QR code ใช้เทคโนโลยีเข้ามาจ่ายค่าเทอมด้วยครับผมครับใช้ระบบเทคโนโลยีเข้ามาครับก็ทำให้เด็กได้เข้าถึงตามเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยมจรทุกมจรครับก็มีเว็บไซต์ของใครของมันอันนี้ก็เป็นการทำให้นิสิตเข้าถึงมจรกับมหาลัยเราได้ง่ายขึ้นครับอาจารย์ครับแล้วก็เห็นว่าปีนี้มีการทำ MOU กับโรงเรียนภาคปริยัติธรรมในคณะสงฆ์ภาค 7ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ครับครับอันนี้ก็เป็นผลดีครับอาจารย์เนื่องจากว่าเราดียังไงครับวันนั้นเราได้มีโอกาสทำ MOU กับโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะครับที่มาทั่วทั้งหมดนะครับที่มจร.ปงกลุ่มวันนั้นซึ่งก็จะเป็นผลดีครับอาจารย์เพราะว่าเราอย่างน้อยได้คุยกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนพระปริยัติธรรมแล้วว่าอย่างน้อยถ้าเรามีทุนเขาก็เรียกร้องว่าทางมจร.ให้ทุนได้ไหมเขาก็จะสามารถที่จะหานิสิตให้วันนั้นมีการได้เปลี่ยนเรียนรู้ตอนนี้เรากำลังจะทำ MOU ส่งเข้าไปในสภาวิชาการนะครับอาจารย์ตอนนี้โรงเรียนกลุ่ม5เนี่ยมีทั้งหมดอยู่เยอะอยู่นะครับก็ประมาณ 20-30 โรงเนี่ยก็มารวมกันประชุมวันนั้นก็มีนโยบายว่าอย่างน้อยถ้าเรามีทุนการศึกษาอะไรให้กับนิสิตไม่ว่าจะเป็นภิกษุสามเณรเนี่ยเขาก็จะส่งมาให้แต่เขาก็ไม่ได้มองว่าเขาก็ไม่ได้ใจแคบว่ามมร.เราก็มีการศึกษา2มหาวิทยาลัยนะครับก็คือมีทั้งมมร.ทั้งของมหานิกายแล้วก็ของธรรมยุทธ์นะครับถ้าพูดไปมมร.กับมจร.ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านก็มองว่าส่งให้มจร.บ้างส่งให้มมร.บ้างครับเพื่อป้อนให้กับมจร.มมร.ให้มีนิสิตนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับอาจารย์ซึ่งก็เชียงรายก็มาดูแบบอยู่วันนั้นได้ยินว่าเชียงรายก็จะเอาไปประชุมระดับโรงเรียนปริยัติธรรมเพื่อจะทำ MOU ร่วมกันครับอันนี้ก็กำลังจะเริ่มมาบ้างแล้วครับตอนนี้เอานิสิตมาสมัครละนะก็ถือว่าเป็นโอกาสครับอาจารย์อันนี้ก็อย่างที่ดีครับผมถือว่าอาจารย์ดร.พิสิทธิ์เนี่ยท่านเป็นคนที่หัวสมัยใหม่พิสิทธิ์โทเนี่ยนะฮะท่านก็เป็นคนหัวสมัยใหม่สร้างเครือข่ายครับความร่วมมือพัฒนาการเรียนนะที่มีการปฏิบัติจริงไม่ใช่เพียงแค่การทำ MOU อย่างเดียวนะครับบางครั้งบางทีเนี่ยมันไม่เหมือนกับเราไปวางศิลาฤกษ์นะครับอาจารย์วางแล้วก็เลิกอย่างนี้มันไม่ดีเพราะฉะนั้นทำ MOU ทำแล้วก็ต้องทำให้มันต่อเนื่องต้องให้มันได้ผลมีหลายคนหลายท่านมาบอกให้ผมว่าเนี่ยผมได้ไปติดต่อนั่นติดต่อนี่มาโอ้มีแต่พูดนะผมว่าให้มันเห็นภาพอย่าไปให้มันเป็นรูปธรรมครับให้มันเป็นรูปธรรมอย่าไปคุยนะคุยเยอะเนี่ยมันไม่ได้อะไรมาสักอย่างเลยเราว่าอย่างนี้เนาะเราก็เลยว่าให้มันเห็นภาพแล้วเราก็จะมีการคอนเน็กเนี่ยอาจารย์วันนี้อย่างวันนี้ครับมันเป็นโอกาสโชคดีมากครับอาจารย์ยังไงครับโชคดียังไงผมได้มีโอกาสต้อนรับambassador ครับอาจารย์คือกงสุล ambassador มาจากกงสุลจากครับผมประเทศ ambassador คือกงสุลใหญ่อินเดียประจำประเทศไทยแล้วก็สาธุครับท่านทูตครับอาจารย์กงสุลที่อยู่เชียงใหม่แล้วนี่
ท่านก็มาปรึกษาว่าท่านอยากจะมาเห็นเพราะเราทำ MOU กับเขาเรื่องของเมนูสคริปต์ก็คือใบลานครับอาจารย์ที่เรากำลังก๊อปปี้ใบลานครับซึ่งทางอินเดียนั้นเขามอบเครื่องให้กับเราหลายล้านครับอาจารย์4 ล้านกว่าบาทนะตอนนี้ท่านก็มาติดตามแล้วท่านก็มองว่าถ้าต่อไปเนี่ยอยากจะให้มีการแลกเปลี่ยนระหว่างนิสิตการเรียนนิสิตไปเรียนที่อินเดียบ้างเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าไปดูสินาลันทาเนี่ยที่เราไปเคยเห็นมีแต่มหาวิทยาลัยที่มันล่มจมมีที่เขาเผาเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วเขาว่างี้เป็นยังไงสร้างมาใหม่หมดแล้วหรือฟื้นเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อพระพุทธศาสนานานาชาติแล้วครับสาธุเลยอย่างดีมากแกว่าอย่างนี้นะแล้วก็บอกว่าให้ต่อไปให้ถ้าจะเปิดรับทุนก็จะส่งมาที่เชียงใหม่บ้างเราก็อ้างว่าทางเชียงใหม่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะที่จะรู้เรื่องก็ส่วนมากก็จะภาคกลางเนี่ยเขาก็เลยมีโอกาสวันนี้เอาหนังสือมามอบให้เป็น200 กว่าเล่มนะอาจารย์โอ้สาธุเลยครับผมก็เลยว่าเหล่านี้ก็เป็นคอนเนคชั่นอย่างดีเหมือนกันมีการแลกเปลี่ยนครับอาจารย์และก็นิสิตด้วยครับอาจารย์ครับผมครับสาธุครับนี่ก็คือเป็นนโยบายก็ในการที่บอกว่าการศึกษาใหม่อย่างไรดีครับจากวิทยาเขตเชียงใหม่ท่านอาจารย์พระครูสิริบรมธาตุพิทักษ์นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนะครับรองอธิการบดีวิทยาเขตเชียงใหม่ของเรานะครับซึ่งในขณะนี้บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็กำลังติดตามรายการสังฆพัฒนาเพื่อประชาชนบทบาทประสงค์ในยุค New Normal วันนี้บอกว่าวิถีใหม่การศึกษาใหม่อย่างไรดีนะเราก็เลยกราบนิมนต์คณะผู้บริหารจากมหาวิทยาลัยต่างๆโดยเฉพาะในวันนี้ก็จะมีวิทยาเขตแพร่วิทยาเขตเชียงใหม่นะแล้วก็วิทยาลัยสงฆ์จากนครลำปางของเรามาพูดคุยกันนะครับฉะนั้นเราจะไปบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ยินแล้วก็สามารถที่จะให้การสนับสนุนว่ามหาลัยของเราในปัจจุบันนี้นอกจากที่จะมีบรรดาทุกพระทุกเนรได้เรียนได้ศึกษาที่โดยเฉพาะโรงเรียนพระปริยัติธรรมที่อาจารย์พระครูสิริบรมธาตุพิทักษ์ได้พูดเมื่อกี้ก็คือโรงเรียนที่จัดการศึกษาทุกพระทุกเนรตั้งแต่ชั้นม.1 ถึงชั้นม.6จบจากชั้นม.6 หรือว่าม.ปลายเนี่ยก็จะเข้ามาต่อที่มหาวิทยาลัยหรือว่าอุดมศึกษานะครับฉะนั้นเราไปฟังนโยบายโครงการของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางบ้างครับท่านอาจารย์พระครูสิริธรรมบัณฑิตครับที่ลำปางเราครับได้ยินเชียงใหม่มาแล้วในเชิงลุกบอกว่าเดี๋ยวนี้ได้ทำ MOU กับโรงเรียนพระปริยัติธรรมบ้างไปทางท่านทูตอินเดียมาบ้างทางคุยให้ฟังหน่อยครับที่ลำปางเราเป็นยังไงบ้างครับท่านอาจารย์พระครูครับครับขอบคุณครับวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางโอเคครับลำปางเองเราเนี่ยก็พยายามที่จะน้อมรับนโยบายขององค์อธิการบดีนะครับซึ่ง ในแผนยุทธศาสตร์ของการพัฒนามหาวิทยาลัยมจรเราแผนระยะ13-5 ปีเนี้ยนะครับเริ่มตั้งแต่ปี65เป็นต้นไปซึ่งองค์อธิการบดีก็ได้ปรับเปลี่ยนวิสัยทัศน์ใหม่จากเมื่อก่อนเนี่ยวิสัยทัศน์ว่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยระดับโลกนะครับเป็นมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาระดับโลกก็เชื่อว่าที่ผ่านมาจากผลงานและก็กิจกรรมของมจรเราที่เป็นเจ้าภาพโดยการนำขององค์อธิการบดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็เห็นได้ชัดเจนว่ามจรเราเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยระดับโลกได้เป็นมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาระดับโลกแล้วก็น่าจะถึงจุดอิ่มตัวทีนี้ องค์อธิการบดีองค์ปัจจุบันท่านก็ได้กำหนดวิสัยทัศน์ใหม่ว่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ยจะเป็นมหาวิทยาลัยทางด้านพระพุทธศาสนาบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่อันนี้ก็เป็นไปตามวิสัยทัศน์เดิมอยู่แต่ว่าไอ้ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือและสร้างพุทธนวัตกรรมเพื่อพัฒนาจิตใจและสังคมไอ้ตัวนี้นี่มันเป็นความท้าทายนะครับเป็นความท้าทายอย่างมากว่าเดี๋ยวนี้พูดถึง innovation บ่อยมากนะครับสร้างนวัตกรรมซึ่งองค์อธิการบดีก็คงจะปรับการศึกษาของมจรซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์เป็นมหาวิทยาลัยทางพุทธศาสนาก็ต้องปรับสร้างพุทธนวัตกรรมด้วยเช่นกันแต่ทีนี้มันก็เป็นโจทย์สำหรับวิทยาลัยแล้วก็วิทยาเขตหลายๆแห่งได้ละผมเองก็มานั่งคิดต่อว่าไอ้คำว่าสร้างพุทธนวัตกรรมเนี่ยมันต้องทำยังไง
เบื้องต้นเนี่ยมันต้องสร้างนวัตกรเราก่อนก็คือพัฒนาบุคลากรพัฒนาบุคลากรของเราไม่ว่าตั้งแต่ครูบาอาจารย์ไล่ลงมานะครับเจ้าหน้าที่นิสิตเองก็เหมือนกันต้องเป็นนวัตกรเพื่อที่จะไปสร้างพุทธนวัตกรรมแล้วนำไปพัฒนาจิตใจและสังคมให้ได้นะครับครับผมมจร.เราเนี่ยซึ่งผู้เรียนเนี่ยนะครับเป็นอัตลักษณ์ที่ไม่เหมือนกับมหาวิทยาลัยตามเกณฑ์มหาวิทยาลัยตามเกณฑ์จบม.6 ก็เข้าต่อม.1 แต่ของขออภัยปี 1แต่ของเราเนี่ยมจร.เนี่ยหลากหลายเพศวัยมากครับตั้งแต่18ถึง80บางทีก็ยังไม่ทันจบก็ล่วงลับดับขันไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นความท้าทายที่เราจะต้องสร้างจัดการศึกษาพระอาจารย์ครับในห้องหนึ่งเนี่ยมีเด็ก18ถึง80แล้วเราจะจัดการศึกษาให้เขายังไงนะครับ บางทีต้องแบ่งว่าอันนี้สร้างคนอันนี้สร้างคนเพื่อเขาไปสร้างงานบางคนไม่ต้องทำไม่ต้องการเพื่อสร้างงานแล้วเพราะเกษียณมาเรียนก็ขอให้เข้าใจชีวิตโดยเอาหลักพระพุทธศาสนาเนี่ยเข้าไปบูรณาการว่าชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยทำยังไงให้เข้าใจชีวิตมากขึ้นอยู่กับปัจจุบันและก็ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีความสุขมากที่สุดนะครับส่วนเด็กเมื่อกี้ท่านรองอธิการเชียงใหม่ได้ประรบพูดถึงทำเครือข่ายกับโรงเรียนพระปริยัติอันนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับเพราะแต่ละปีเนี่ยลำปางเองเราได้เด็กจากการส่งเสริมเข้ามาเรียนในระดับปริญญาตรีของเราเนี่ยน้อยมากครับโรงเรียนหนึ่งจะได้มาสักรูปไอ้ที่ได้มาเพราะอะไรครับศึกไม่ได้เพราะตัวเองได้ทุนเฉลิมราชได้ทุนเล่าเรียนหลวงอย่างนี้เป็นต้นก็จะเป็นที่ต้องอยู่ในเพศบรรพชิตแล้วเข้าเรียนต่อและก็ไม่น้อยมีสิ่งหลอกล่อก็เป็นปกติครับมหาวิทยาลัยก็ต้องมีลูกล่อลูกชนในการชวนคนให้ไปเรียนเขาก็มีโควต้ามีอะไรเยอะแยะมากมายเดี๋ยวนี้ต้องคือเราก็ต้องแข่งขันกันมากขึ้นครับและที่ทราบข้อมูลใหม่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยแม้แต่วิทยาลัยอาชีพนะครับเริ่มเอาหลักสูตรวิชาชีพนะครับปวสเข้าไปปวชเข้าไปเรียนบูรณาการกับโรงเรียนพระปริยัติธรรมแล้วพระอาจารย์คิดดูครับเด็กจบแล้วก็มีทั้งวุฒิม.3 และปวชสามารถไปเรียนต่อปวสได้เลยผมก็เลยมีแนวคิดว่าถ้าเป็นไปได้นะต้องเราต้องพิจารณาแบบองค์รวมครับตั้งแต่บนลงล่างว่าแล้วเราล่ะเราควรจะมีการคล้ายว่าเรียนแบบเทียบโอนกันบ้างเอารายวิชาบางวิชาที่มันไม่จำเป็นที่เด็กจบม.6 แล้วต้องมาเรียนอีกเช่นหลายๆวิชาครับในหมวดกลุ่มพระพุทธศาสนาผมว่ามันน่าจะเอาไปเทียบโอนในระหว่างที่เขาเรียนม.6 เด็กปริญญาตรีธรรมเนี่ยเพราะเขาจบหลักสูตรนักธรรมตรีโทเอกมาแล้วบางอย่างเราก็ไม่ต้องมาให้เขาเรียนในระดับอุดมศึกษาอีกทำไมเราไม่เอาไปMOU กับเขาแล้วไปบูรณาการไปเทียบโอนไปเลยก็จะทำให้เด็กจบม.6 แล้วเนี่ยสามารถลดระยะเวลาที่จะเรียน4ปีเนี่ยก็ได้อาจจะเหลือสัก3ปีอะไรเงี้ยครับก็ทำให้เด็กเนี่ยสร้างมีแรงจูงใจเนาะในการเรียนต่อนะครับผมว่าอันนี้ผมว่าลำพังวิทยาลัยสงฆ์เองเราก็ทำเองไม่ได้เราต้องคุยร่วมกันแล้วก็ทำเป็นหลักสูตรอะไรบางอย่างเหมือนนอนดีกรีที่เรากำลังทำอยู่นะครับแล้วในวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเนี่ยผมมองเห็นว่าเป็นเราต้องสร้างจุดเด่นแล้วก็จุดต่างที่มหาวิทยาลัยคู่แข่งเราไม่มีก็คือใช้หลักพระพุทธศาสนาเนี่ยเข้าไปบูรณาการผมพยายามให้ข้อมูลกับและให้กำลังใจนิสิตที่เข้าใหม่อยู่ตลอดถึงแม้ว่าพวกเราเรียนรัฐศาสตร์นะเราไม่เหมือนรัฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยอื่นๆเราเป็นรัฐศาสตร์ที่บูรณาการกับหลักพระพุทธศาสนานั่นหมายความว่าเราจะผลิตบัณฑิตให้เป็นผู้นำชุมชนและสังคมที่มีหลัก
คุณธรรมจริยธรรมนะก็จะกลายเป็นผู้นำที่มีคุณธรรมแล้วก็ทำให้สังคมนั้นสงบสุขสันติสุขได้นะครับหรือแม้แต่เป็นพระสงฆ์ก็เป็นผลิตบัณฑิตให้มีความเสียสละเอื้อเฟื้อไม่ใช่เป็นพระสงฆ์แบบเชิงรับแล้วเราต้องเชิงรุกนะครับที่โครงการท่านอาจารย์พระครูโสพลที่ร่วมกับครูบาอาจารย์พระนักพัฒนานะนักสังคมสงเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยผมก็ติดตามผลงานมาตลอดผมก็พยายามเอามาบูรณาการรายวิชาใดที่มันเกี่ยวข้องอย่างเช่นผมสอนประจำคือพระพุทธศาสนากับสังคมสงเคราะห์เนี่ยผมพยายามจะให้นิสิตเนี่ยได้ศึกษาครูบาอาจารย์รุ่นใหม่ที่เป็นพระนักเผยแผ่พระนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยนะครับให้ศึกษาแนวคิดและก็วิธีการเอามาบูรณาการสอนให้เขาแบบเกิดแรงบันดาลใจให้เกิดเป็นไอดอลให้ได้อย่างนี้เป็นต้นครับก็แนวทางผมนโยบายอยากให้นิสิตไม่ว่าจะเรียนหลักสูตรใดก็ตามขอให้เอาหลักพระพุทธศาสนาเข้าไปบูรณาการให้ได้นะครับแล้วก็จะเป็นคุณูปการเป็นประโยชน์อันดียิ่งถึงแม้ว่าหลักสูตรของเราเนี่ยในมจร.มันเป็นหลักสูตรแบบนำมาทำครับถ้าเราจะไปแข่งขันว่าจบแล้วเป็นนักการอาชีพเหมือนกับที่อื่นๆเนี่ยก็คงไม่สามารถที่จะเทียบเท่าได้แต่ว่าอย่าลืมว่าเวลาเราจบมามจร.แล้วเนี่ยเราใช้หลักพุทธศาสตร์ในการประยุกต์เพื่อให้เขาเป็นคนดีได้ครับขอบคุณครับครับสาธุครับนี่ก็ท่านอาจารย์พระครูสิริธรรมบัณฑิตนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนะครับผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางครับซึ่งอาจารย์บอกว่าวิทยาลัยสงฆ์ของเรานี่เป็นวิทยาลัยแบบบูรณาการนะครับซึ่งก็มีหลักพระพุทธศาสนาครับคอยเชื่อมโยงครับโดยเฉพาะอาจารย์บอกว่าประทับใจตรงนี้ว่าเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ บางครั้งเสียชีวิตไม่ได้รับปริญญาก็มีครับนี่คือการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับฉะนั้นเราไปที่ท่านอาจารย์พระครูโคสิทธิ์สังฆพิทักษ์นะครับท่านอาจารย์ดรนะครับผู้ช่วยที่การบดีจากวิทยาเขตแพร่ครับท่านอาจารย์ครับที่แพร่เมื่อได้ยินท่านทั้งสองวิทยาเขตแล้วเรานโยบายของเราปี2566การศึกษาใหม่ที่ทางวิทยาเขตแพร่ว่ายังไงบ้างครับผมครับก็ได้ฟังจากท่านรองอธิการบดีวิทยาเขตเชียงใหม่แล้วก็พอวิทยาสงฆ์ลำปางก็คือสำหรับของแพร่เราเนี่ยความจริงโจทย์ที่ท่านอาจารย์ผู้นำก็คืออาจารย์พระครูโสพลได้กล่าวเบื้องต้นว่าหัวข้อวิถีใหม่การศึกษาใหม่อย่างไรดีนะตั้งแต่ของเราในตั้งแต่โควิดเข้ามาตั้งแต่ปี63 64 65 66เนี่ยมีผลกระทบมากแต่ว่าพวกเราก็พูดง่ายๆก็คือเราไม่ได้นั่งอยู่กับที่อ่ะทุกคนต้องผู้บริหารครูบาอาจารย์ทั้งฝ่ายบรรพชิตบริหารนะครับ3 ปีครับผมทุกคนต้องพูดง่ายๆก็คือต้องดิ้นอ่ะถ้าไม่ดิ้นก็มันก็เหมือนกับมารออะไรที่มันจะมาทำให้เราครับผมคือไปไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยตอนนี้อย่างแพร่เราเนี่ยเราก็อย่างที่กล่าวเบื้องต้นเมื่อกี้แม้กระทั่งหลักสูตรใหม่ที่เราทำก็คือหลักสูตรประกาศนียบัตรของผู้สูงอายุเราก็ต้องทำแล้วทำเนี่ยเมื่อกี้ชอบใจท่านอาจารย์ลองเชียงใหม่ท่านพูดเมื่อกี้คือทำงานในมัวแต่อันนี้ไม่ได้บางทีมัวเนี่ยมันต้องพูดง่ายๆก็คือมัวแต่พูดไม่ได้มันต้องทำจริงอ่ะเพราะนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัยของเราต้องยอมรับว่าเราต้องรู้ว่าเราอัตลักษณ์ของเราคืออะไรเอกลักษณ์เขาคืออะไรถ้าเราไม่รู้จุดนี้แล้วเราจะไปแข่งกับของเขาอย่างของนอกอย่างของธรรมศาสตร์จุฬามช.ม.พะเยาเงี้ยอันนั้นเขาก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งแต่ของพวกเราเนี่ยเราเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์นะที่จัดการศึกษานะเราก็มีความโดดเด่นของความเป็นมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาหรือเราจะพูดกันว่าเป็นมหาวิทยาลัยจิตวิญญาณนะครับเป็นผู้นำจิตวิญญาณเราจะสังเกตว่าตอนนี้ความจริงเรื่องของการศึกษาพระพุทธศาสนาเนี่ย
ครับ ชาวต่างประเทศนี่เขาสนใจมากนะชาวต่างชาติเนี่ยเขาสนใจมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ถ้าเราหันเข้ามาดูอัตลักษณ์หรือมาหันมาดูเอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเราแล้วเราจับให้ถูกเนี่ย คิดว่าคงไม่คือเราก็คงทำงานก็อาจจะท้าทายแต่คิดว่าทุกอย่างเนี่ยเราเข้าใจในตัวตนของเราดี เราเข้าใจในบริบทของมหาวิทยาลัยเราเนี่ยเราก็สามารถทำงานอย่างเช่นของแพร่เราเนี่ยตอนนี้เราทำคืออย่างเช่นการ MOU กับปริยัติเนี่ยอันนี้เราก็ทำมานานละทำทุกที่แล้วก็เราทำแม้กระทั่งต่างประเทศอย่างของเราเนี่ยอย่างหลวงพ่อบางเราก็ไป MOU กับวัดผาโอซึ่งหลวงพ่อสาธุใหญ่เนี่ยท่านก็ให้ความสำคัญกับการศึกษาท่านก็ไม่ได้ส่งมาเฉพาะแพร่ที่เดียวก็ไปหลายที่เชียงใหม่ก็ไปภาคอีสานก็หลายจังหวัดท่านก็ไปเพราะมันเป็นโรงเรียนใหญ่เราก็ไปทำงานกับท่านแล้วก็แม้กระทั่งการบริการนิสิตเนี่ยคือเราต้องเข้าใจว่านิสิตเราเนี่ยยิ่งเป็นพระนะยิ่งนิสิตพระเรานี่อ่อนไหวมากแล้วครูบาอาจารย์นี่ไม่ใช่ว่าจะใช้แต่อารมณ์อย่างเดียวไม่ได้นะต้องเข้าใจเขาเพราะพระเนรทุกวันเนี่ยอ่อนไหวต่อความรู้สึกนะเวลาเราจะพูดจะทำอะไรเนี่ยไม่ใช่อย่างนี้ไม่ได้เราต้องเข้าใจเพราะว่าถ้ามันก็ไม่เชิงว่าเราจะง้อเขาหรอกแต่เพียงว่าคือคนทุกวันเนี่ยพระเนรเราเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจในความเป็นยุคสมัยใหม่ของเขาเนี่ยคือพูดง่ายๆเนี่ยเดี๋ยวนี้วัดก็จะเหลือแต่หลวงตาแหละเราไปดูเลยตามวัดต่างๆเดี๋ยวนี้ยังมจรแล้วก็เปิดมาหลายปีแล้วเดี๋ยวนี้ก็กลายว่ามจรหลวงพ่อเจ้าอาวาสก็จบป.ตรีก็บางทีก็จบป.โทก็จบบางทีก็จบป.เอกแล้วบางทีเราก็บางลูกก็ต้องไปหาเอาจบบางทีว่าผมจบแล้วจะให้ผมไปเรียนอีกเพราะนั้นเราก็ต้องมีวิธีการอย่างแพร่เราเนี่ยเราทำเรื่องของการรับสมัครถึง3 รอบอาจารย์นะของแพร่ทำ3 รอบเลยรอบที่1เราก็มีการลดค่าเทอมตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวาปี65อันนี้อันนี้คือรอบแรกรอบ2เราก็ทำอีกมกรากุมภาอันนี้เป็นรอบที่2ก็ลดค่าเทอม50 30แล้วก็รอบที่3ก็คือใกล้เปิดเทอมตั้งแต่มีนาพฤษภาแล้วก็ทำอีกนี่คือวิธีการที่เราทำแล้วก็ต้องลงพื้นที่ถ้าอยู่กับเช่นถึงแม้เราจะเอาในความสะดวกทางสื่อเช่นมีระบบออนไลน์มีระบบ QR code แต่ถ้าให้อาจารย์ประจำหลักสูตรหรืออาจารย์ที่อยู่คณะเนี่ยต้องลงพื้นที่นะอาจารย์ถ้าไม่ลงพื้นที่ไม่ได้ตามวัดตามหน่วยงานอย่างเช่นเราไปถึงอย่างเช่นของแพร่เราเนี่ยเราจะไปถึงนายอำเภอเลยไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านเราจะให้ผ่านท่านนายอำเภอทุกอำเภอเช่นเรามี8 อำเภอเนี่ยเวลาเขาประชุมประจำเดือนเราก็ต้องขอเข้าไปแนวเขาแล้วเราจะต้องพูดง่ายๆเราก็ต้องให้ท่านนายอำเภอนี่แหละช่วยเป็นกระบอกเสียงให้เราแล้วเราก็ไปนำเสนอว่าของมจรเราเนี่ยเปิดหลักสูตรอะไรนิติศาสตร์รัฐศาสตร์นะเอาก็คล้ายๆเงี้ยเราต้องทำต้องไปถึงที่เลยบางที่เราต้องไปนั่งประชุมสภากับเขาเลยนะจ๊ะนะเช่นอบตที่สาธุเลยครับแรกเราต้องไปนั่งเขาบางทีดีหน่อยบางทีนายกอบตบางที่เนี่ยท่านนิมนต์เราเข้าไปนั่งเพื่อไปพูดคุยกับเขาเลยอย่างเงี้ยต้องวิธีถึงขนาดนี้เลยนะครับถ้าไปทำอย่างเงี้ยเราก็ไปไม่ถึงเพราะพูดง่ายๆคือเราต้องไปถึงเขาครับอย่าให้เขามาหาเราเนี่ยไม่ได้ต้องเราต้องไปหาเขาครับนี่คือแพร่ที่เราทำไว้ทุกวันนี้นะครับครับผมครับโอเคครับในขณะนี้บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็กำลังติดตามรายการสังฆพัฒนาเพื่อประชาชนบทบาทพระสงฆ์ในยุคนิวนอร์มอลวันนี้เราได้กราบนิมนต์คณะครูบาอาจารย์จากจัดการศึกษาจากวิทยาลัย
วิทยาลัยเขตเชียงใหม่บ้างวิทยาเขตแพร่แล้วก็วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนะเพื่อที่จะมาคุยให้กับบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมซึ่งบางท่านบางคนก็รู้จักสถานศึกษาของคณะสงฆ์ว่ามีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเขตวิทยาลัยแล้วก็มีมหามกุฏราชวิทยาลัยนะแต่บางครั้งเมื่อเอาลูกนำหลานมาบวชแล้วก็ไม่รู้ว่าจะการศึกษาของพระสงฆ์ไทยเรานี่จะสามารถจัดให้กุลบุตรของหรือว่าตัวท่านเองเนี่ยไปเข้าศึกษาได้อย่างไรนะครับมีวิธีการอย่างไรวันนี้เราก็เลยนำมาพูดมาคุยกันนะครับเพื่อที่จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับในการที่บวชแล้วท่านจะไปอย่างไรไปเรียนอย่างไรนะครับให้เหมือนกับมีรถขับรถมีไฟหน้านะครับที่เราก็จะเปิดสปอตไลท์เห็นทางมันขรุขระยังไงต่างๆนะครับซึ่งก็เป็นสะท้อนจากคณะผู้บริหารจากวิทยาลัยสงฆ์นะครับทั้ง3จังหวัดนะครับซึ่งท่านโดยเฉพาะในช่วงนี้ก็เป็นช่วงในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับซึ่งก็ในฐานะที่เป็นทั้งคณะสงฆ์นะครับแล้วก็เป็นสถานที่ไว้วางใจของลูกหลานนะครับที่ในนำมาบวชนะครับในพระพุทธศาสนาของเรานะครับซึ่งทั้งหลายที่หลายทางหลายโครงการต่างๆครับที่อย่างที่ทั้งผู้บริหารทั้ง3ท่านนะครับได้พูดบอกว่ามีการยุทธศาสตร์นะครับมีโครงการอะไรต่างๆครับที่จะเข้าให้ทำให้ชุมชนนะครับได้มีส่วนร่วมเหมือนกับว่าให้ชุมชนรู้สึกว่าทั้งวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยเป็นของชุมชนด้วยได้มีส่วนร่วมในการจัดการต่างๆอย่างที่ท่านอาจารย์พระครูสิริหรือว่าท่านอาจารย์พระครูสิริบรมธาตุพิทักษ์ท่านอาจารย์ครูสิทธิ์บอกว่าแม้กระทั่งมีการประชุมนะครับในพื้นที่ของท้องถิ่นนะครับก็ได้กราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับไปให้คำให้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องสถานศึกษาต่างๆนี่ก็ถือว่าเป็นการจัดการศึกษายุคนิวนอร์มอลยุคใหม่ในการเชิงลุกนะครับเมื่อถ้าเป็นลูกพระเนรสมัยก่อนก็ต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนที่จะต้องไปหาอย่างที่ท่านอาจารย์ครูสิริบอกว่าไม่เป็นไรอีก 3,000 เดี๋ยวพระอาจารย์จ่ายให้อย่างนี้เป็นต้นนะครับออกไปก่อนนี่ครับนี่ก็ถือว่าเป็นลักษณะพิเศษของวิทยาลัยสงฆ์นะครับฉะนั้นท่านไปที่ท่านอาจารย์พระครูสิริบรมธาตุพิทักษ์ครับในช่วงสุดท้ายนี้ครับก็ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการผู้บริหารกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเขตเชียงใหม่นะครับก็อยากจะให้กำลังใจให้ธรรมะกับบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมกับพี่น้องประชาชนชาวไทยและชาวโลกครับไปในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรครับผมเปิดไมค์นิดครับผมอาจารย์ครับเปิดไมค์แป๊บก่อนที่จะไปในเรื่องนั้นขออีกนิดหนึ่งว่าได้ครับการหมดอย่าลืมคำว่าไม่มีใครแก่เกินเรียนครับอาจารย์เนื่องจากว่าครับผมสังคมสงเคราะห์ของผมไม่มีแล้วนะอาจารย์ที่นิสิตเนี่ยอายุ65ก็มี70ก็มีแล้วครับเรียนอยู่ทุกวันนี้ตอนนี้อยู่ปี3ตอนนี้อยู่ปี3เป็นคริสต์ด้วยนะอาจารย์เป็นคริสต์กราบเท้าครูบาอาจารย์เขาบอกว่าเขาไม่ได้กราบพระพุทธรูปเขากราบครูบาอาจารย์ซิสเตอร์ก็มาเรียนสังคมสงเคราะห์เพราะว่าสังคมสงเคราะห์นี่นะครับอาจารย์มันจะเป็นวิชาชีพครับเป็นวิชาชีพเหมือนครุศาสตร์อย่างผมนี่ผมเป็นอาจารย์สอนสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ผมก็จะต้องมีใบประกอบวิชาชีพถ้าไม่มีใบประกอบวิชาชีพเนี่ยถือว่าประกันคุณภาพการศึกษาก็ไม่ผ่าน2 ใน 3ต้องมีใบประกอบวิชาชีพที่มาหลักสูตรใหม่เนี่ยนะฮะอย่างไรก็แล้วแต่ครับว่าเราอย่างที่ผมมาเป็นผู้บริหารเนี่ยแม้แต่กระทั่งตอนที่ผมเข้าไปละอาจารย์ผมอยากจะบอกให้กับญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายว่าสมัยก่อนเนี่ยญาติโยมจะมาหาพระจะอยู่แต่วัดครูบาอาจารย์ก็จะมาตามหาพระเนนเราก็ต้องไปพระเนนก็จะต้องไปตามหาโรงเรียนแต่เดี๋ยวนี้พระนั้นจะต้องไปทุกที่ทุกแห่งในเชิงรุกเหมือนที่ท่านอาจารย์พระครูโสพลว่ามันก็ไม่ต่างอะไรกับนักการเมืองนะผมพูดนะเคาะประตูหานิสิตนะส่งลูกส่งหลานมาเรียนนโยบายเชิงรุกนะโยมมีการศึกษามีอะไรด้วยยังไงก็ฝากด้วยนะเดี๋ยวนี้พระต้องไปตามหาโยมนะเพราะฉะนั้น
อันเนี้ยอย่างน้อยพวกเราเชื่อมั่นว่ามหาวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยอย่างน้อยก็ช่วยสังคมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอย่างน้อยลูกหลานของเรานั่นน่ะพอไปอยู่ในวัดในวาแล้วมันก็ยังดีกว่าอยู่ข้างนอกครับอาจารย์เพราะว่าอย่างน้อยก็มีครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนได้เรียนรู้ทางด้านทางโลกทางธรรมด้วยนักธรรมชั้นตรีโทเอกเราก็ต้องเรียนกฎระเบียบพระวินัยตลอดจนถึงได้เรียนทั้งเรื่องของประถมมัธยมและอุดมศึกษาด้วยก็ถือว่าเป็นประโยชน์กว่าที่จะอยู่ข้างนอกนะฮะยุกยาอะไรก็ถ้าถามว่ามีไหมมันก็เล็ดลอดไปก็มีบ้างแต่ว่ามันก็ถ้าจะเทียบกับข้างนอกมันก็ไม่มีอาจารย์มันก็ยังดีกว่าที่เขาจะอยู่ข้างนอกเพราะฉะนั้นก็จึงอยากจะฝากให้กับญาติโยมทั้งหลายไว้ว่าทุกวันนี้เราก็ขออย่าได้ประมาทในชีวิตก็แล้วกันว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตั้งไว้ว่าทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นน่ะมันเป็นเรื่องของนิจจังทุกขังอนัตตามีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเพราะฉะนั้นเราอย่าได้คิดว่าตลอดเวลาว่าเราจะอยู่ได้นานขนาดไหนก็ไม่ทราบเราจะอยู่ได้เมื่อไหร่เกิดนี่เรายังทราบแต่ว่าเราจะไปเมื่อไหร่นั้นเราไม่ทราบเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดนั้นน่ะส่งลูกส่งหลานมาศึกษาร่ำเรียนในเมื่อเรามีโอกาสแม้จะเป็นโยมพ่อโยมแม่มีโอกาสได้ศึกษาพระธรรมวินัยเหมือนที่ท่านอาจารย์พระครูสิริธรรมบัณฑิตท่านก็เปิดโอกาสให้หลายหลักสูตรและกระทั่งที่วิทยาเขตแพร่ท่านก็เปิดให้สวได้มีโอกาสได้ศึกษาร่ำเรียนผมก็ถือว่าเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับที่ช่วยให้กับคนเฒ่าคนแก่นั้นได้ศึกษาร่ำเรียนเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ว่าเราอย่าได้ประมาทในชีวิตในเมื่อเรามีโอกาสอย่างไรก็แล้วแต่ขอให้ชีวิตนั้นเต็มไปด้วยคุณค่าอย่าใช้คำว่าความรู้ท่วมหัวแล้วแต่ว่าเราเอาตัวไม่รอดอันเนี้ยที่ผมเจอมาก็คือมีโยมท่านเล่าให้ฟังว่าลูกท่านจบตั้งสูงแต่ว่าไม่ทำงานอะไรสักอย่างเลยพ่อขับรถแท็กซี่อายุ75ปีก็ยังขับรถแท็กซี่อยู่วันยังค่ำอันเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็จึงฝากให้กับญาติโยมทั้งหลายไว้ว่าขอให้ญาติโยมทั้งหลายนั้นมีแต่ความสุขความเจริญในปีใหม่วันตรุษจีนพรุ่งนี้แล้วนะฮะคนที่เป็นคนจีนก็ขอเป็นกำลังใจให้ญาติโยมทั้งหลายใครที่ไม่สบายก็ขอเป็นกำลังใจอย่าได้ท้อแท้นะฮะมีความตั้งใจฝากใฝ่แล้วก็ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนขอให้มีความสุขความเจริญเหมือนกันทุกท่านทุกคนด้วยเทินเจริญพรสาธุครับไปที่ท่านอาจารย์พระครูสิริธรรมบัณฑิตครับท่านอาจารย์ครับ1 นาทีครับผมครับเสริมเติมเต็มครับนิมนต์ครับ1 นาทีก่อนใดๆที่ท่านอาจารย์พระครูสิริบรมธาตุพิทักษ์ท่านรองอธิการบดีวิทยาเขตเชียงใหม่ก็เช่นกันนะครับคงไม่ให้แล้วนะครับสำหรับผมเองก็อยากจะฝากนะให้ทุกท่านนะว่าอดีตก็อย่าไปละห้อยหาอนาคตอย่าเพิ่งไปเพ้อฝันอยู่กับปัจจุบันนี่แหละเพราะปัจจุบันนั้นสำคัญที่สุดนะฮะปัจจุบันทำไว้ดีอนาคตก็ดีเสมอครับนี่แหละครับคืออัตลักษณ์ของมจร.เราครับสอนให้ทุกคนอยู่กับปัจจุบันโดยใช้หลักพระพุทธศาสนาบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่และก็การงานที่เราทำอยู่นี่แหละครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สุดยอดนะครับถ้าเราปฏิบัติได้อย่างนี้นะครับเราก็จะไม่ปล่อยให้กิเลสทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นความโลภโกรธหลงตัณหาความอยากมีอยากเป็นอยากได้และโลกธรรมทั้งหลายเข้ามาคุกคามเราได้ครับครับสาธุครับไปที่ท่านอาจารย์พระครูโคสิทธิ์สังฆพิทักษ์ครับท่านอาจารย์ครับให้พรกับญาติโยมช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในนามของวิทยาลัยเขตแพร่ด้วยครับผมชอบธรรมะของครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งท่านเขียนไว้ดีมากบอกว่าเราไปแก้ที่คนอื่นเนี่ยมันแก้ไม่ได้หรอกเราต้องแก้ที่ตัวเองกิเลสคนอื่นเนี่ยเราก็ล้างออกไม่ได้เราต้องมาล้างกิเลสตัวเราเองเพราะนั้นก็เราถือหลักอย่างเดียวก็คืออนาคตก็ยังมาไม่ถึงอดีตมันก็ล่วงไปแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้สอนให้เรา
ให้เราตื่นรู้และอยู่กับปัจจุบันถ้าเราทำสิ่งเหล่านี้แล้วก็ชีวิตเราก็อยู่เย็นเป็นสุขก็ขอขอบคุณเจริญพรครับสาธุครับฉะนั้นก็บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็ได้รับฟังนโยบายหรือว่าคงแผนในการที่จะรับบริหารการจัดการศึกษาของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่วิทยาเขตแพร่นะครับแล้วก็วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนะครับที่ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันเพื่อที่จะได้ร่วมกันผลิตศาสนาทายาทนะครับในทางพระพุทธศาสนาหรือว่าบุคลากรของประเทศชาติหรือว่าของโลกของเรานะให้มีคุณภาพนะครับแล้วก็สามารถที่จะอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขแบบยั่งยืนนะครับฉะนั้นก็บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับร่วมกันเช็คอินที่วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนะครับวิทยาเขตเชียงใหม่นะครับวิทยาเขตแพร่นะครับในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หรือว่าช่วงหนาวนี้ไปที่ลำปางหรือว่าที่แพร่ที่เชียงใหม่ก็ยินดีต้อนรับครับโดยเฉพาะที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเขตเชียงใหม่นะครับป่าเมี่ยงนะครับป่งกุ่มนะครับติดอยู่กับถนนเชียงใหม่แล้วก็เวียงป่าเป้าหรือว่าเชียงรายนะครับเชียงรายนะครับติดถนนใกล้ๆนะครับฉะนั้นก็ไปเช็คอินกันได้นะครับชมบรรยากาศแบบธรรมชาติทั้งน้ำร้อนชากาแฟนะครับมีหมดครับฉะนั้นก็ในค่ำคือวันนี้ก็เวลาหมดเวลาครับจะเป็นที่จะต้องนำไปการสังฆพัฒนาเพื่อประชาชนจากบรรดาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับพรุ่งนี้ก็พบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้ก็อาจจะได้กราบนิมนต์คณะครูบาอาจารย์จากสมัชชาศีล5นะครับซึ่งก็จะมีการประชุมมาร่วมทำกิจกรรมที่วัดไร่ขิงนะครับระหว่างวันที่21จนถึงวันที่25นะครับแล้วก็พรุ่งนี้นี่ก็เวลาประมาณ13 นาฬิกานะครับ30 นาทีนะครับก็จะเป็นพิธีเปิดนิทรรศการมหกรรมศีล5ทั่วไทยนะครับพร้อมทั้งสินค้าโอท็อปนะครับณวัดไร่ขิงเนี่ยก็สำหรับในค่ำวันนี้ต้องขอบคุณอนุโมทนาครับคณะครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์พระครูสิริบรมธาตุพิทักษ์นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนะครับจากวิทยาเขตเชียงใหม่ท่านอาจารย์พระครูโคสิทธิ์สังฆพิทักษ์ดรครับจากวิทยาเขตแพร่นะครับแล้วก็ท่านอาจารย์พระครูสิริธรรมบัณฑิตนะครับจากวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางครับที่ได้เมตตากับรายการของเราครับฉะนั้นกลับพันดีมีเงินใช้นะครับไร้โลคาพยาธิไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยทุกผู้คนสำหรับในค่ำคืนนี้ขอกล่าวคำว่าสาธุอธินาทานาเวรมณีกาเมมุสาสุราเมศีลคือข้อห้ามธรรมคือข้อให้พุทธองค์ตรัสไว้ชี้ทางใจให้ภาคเพียรเบญจศีลเบญจธรรมท่องจำสมัยเราเป็นนัก
ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ แต่สิ่งที่น่าจะไปกันคือวันพระวันศีลนะญาติโยมนะวันพระวันศีลวันพูกนี่วันศีลก็เอิ้นกันเนาะเอิ้นเขาไปวัดเนาะไปทำบุญใส่บาตรญาติพบกันที่วัดเนาะก็ปากันเขาประเดี๋ยวนี้ออกพรรษาแล้วเปิ้นมามีการฟังธรรมใส่บาตรรับปอนแล้วก็รับศีลแล้วก็ปิกบ้านปิกจองของไผของมันบางวัดยังมีกิจกรรมวันพระวันศีลค่ำมาเปิ้นก็จะประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมลูกหลานเยาวชนไปวัดวาอารามไปทำวัดสวดมนต์แปรไปไหว้พระสวดมนต์แล้วก็มีคนที่อุปถัมภ์เลี้ยงน้ำปานะเลี้ยงน้ำปานะน้ำเต้าหู้ปลาทั้งโกขนมขมเนยเพราะว่าเขาบัดรับศีลแปดเป็นยังเลี้ยงของเคี้ยวของฉันเนี่ยคนที่พอมีสตางค์ที่จะอุปถัมภ์อุปถากก็ไปเลี้ยงกันนี่เป็นการดึงคนเข้าวัดดึงคนเข้าวัดเนี่ยญาติโยมเขาแยกอย่างใดให้สังคมบ้านวัดเจ้าบ้านเนี่ยอยู่ร่วมกันแบบเก่าโบราณเนี่ยเขาบ่ให้แยกออกจากกันเนี่ยเขาก็ร่วมด้วยช่วยกันนะญาติโยมเนี่ยบางวัดเปิ้นก็จะมีกิจกรรมไหว้พระสวดมนต์มีขนมนมเนยมีน้ำปานะอย่างเลี้ยงดูปู่เสือกันและนอกจากนั้นบางวัดเปิ้นยังจัดรางวัลญาติโยมรางวัลนี้ท่านได้แต่ที่ใดมาบอกว่าอาตมารับทานมาให้รับทายทานมาให้บางวัดพอถึงวันพระวันศีลเพิ่นก็แบ่งรางวัลแบ่งรางวัลแบ่งเปาะแบ่งก๋วยเป็นสังฆทานเป็นพัดลมผ้าห่มที่นอนหมอนมุ้งที่วัดมีอยู่เหลือเฟือเหลือใจเอามาจัดเป็นรางวัลเขียนใส่เบอร์เป่าพ่องเบอร์มีรางวัลพ่องไหว้พระสวดมนต์อย่างเรียบร้อยแล้วก็จับรางวัลเลยก็จับรางวัลกันบางคนก็ได้เบอร์เป่าบางคนก็ได้ของรางวัลไปบางทีก็คนบัดนักบรรณาก็ได้ทุกคนทุกท่านได้จากของวัดอันนี้เป็นการผูกมัดรับตึงน้ำจิตน้ำใจพี่น้องสิบสาวเจ้าบ้านนะไม่ใช่ว่าวัดนี่เก็บอย่างเดียวสังทายทานฮับทานแล้วเอาไว้หน้าวางเอาไว้ที่นั่งโยนเข้าหนีเอาไปไว้ในห้องแหมในห้องในนอนก็เต็มหนีนอนบ่มีที่นอนละทุกเจ้าสั่งไล่สั่งไล่ทุกเจ้าสั่งไล่อันนี้ก็เกินไปในญาติโยมนะเนี่ยสักเดือนหรือ7 วันที่มีศรัทธาญาติโยมในย่านชุมชนเปิ้นมาตานกันนักเนี่ยก็ห้องคณะกรรมการวัดห้องแม่บ้านห้องเจ้าบ้านเฮามาโลสังนอโลสังเตสังอันใดที่ไว้วัดอันใดที่จะได้แจกจ่ายยกเบอร์เอาวันพระวันศีลไปวัดเนี่ยเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่ดึงคนเข้าวัดอย่าไปเสียดายนะทุกเจ้าอย่าไปเสียดายเข้าของสมบัติพัสถานไปแจ้ของเฮาของเปล่าประโยชน์นะญาติโยมทุกเจ้าถ้าไปห่วงนั่นห่วงนี่เพิ่นว่าทุกเจ้ามรณภาพเนี่ยจังตายเป็นผีกะยักษ์ว่ะท่านโยมทุกเจ้าที่ห่วงเนี่ยตายเป็นผีกะยักษ์เฝ้าวัดเฝ้าวาไปทั้งได้เมาห่วงเข้าห่วงของที่มีอยู่จริงๆก็ไม่ใช่ของเงานะญาติโยมเงินทองปัจจัยที่เขาได้มาถึงวันก็กินพ่องใจพ่องทำบุญสุนทานเรื่องศรัทธาญาติโยมกันไปนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาใหม่เป็นอย่างยิ่งนะวัดบัดนี้ต้องโอเพนนี่แปลว่าเปิดวัดคือเป็นวัดเปิดไม่ใช่วัดปิดนะเปิดประตูวัดประตูว่าเปิดประตูวิหารเปิดจิตเปิดใจทุกเจ้าประสงค์เชิญชวนญาติโยมสาธุชนเข้าวัดปฏิบัติธรรมในวันพระวันศีลอย่างวันศีลนี่มาเจ้าทำบุญตักบาตรญาติโยมตอนค่ำไผ่เสร็จภารกิจอย่างเรียบร้อยมาที่วัดแห่งกรรมเด้อมีการไหว้พระสวดมนต์เดินจงกรมเจริญสมาธิภาวนาเนี่ย
อยากจะหันอย่างอันนะทุกวัดทุกวาเนี่ยญาติโยมนะก็จะนำพาแห่งความสุขญาติโยมก็คือความสำคัญแก่วัดวาอารามที่เขาใจบริการตั้งแต่สมัยพ่ออุ้ยแม่มอนเขามาอยากให้เป็นอย่างอันอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นวันพระวันศีลจะไปลืมญาติโยมไปลืมไปใส่บาตรญาติปกหรือไปบ่ได้ใส่บาตรหน้าบ้านหน้าจองนิมนต์ตุเจ้าไว้ว่าวันศีลหน้าศีลในศีลใดก็นิมนต์เพิ่นมารับบาตรที่บัดเขาจะได้เห็นตุเจ้าประสงค์ได้อู้ได้จาได้สนทนาธรรมการได้เห็นสมณะนักบวชเนี่ยถือว่าเป็นมงคลสมนันจะเอตัมมังคารมุตตมังการได้เห็นสมณะเห็นนักบวชเห็นพระน้อยหลายๆเดินบิณฑบาตเป็นมงคลกับตาความสุขใจเกิดขึ้นแน่และการได้ฮือตานการได้ลูได้ใส่บาตรญาติปกก็เป็นการเป็นมงคลและก็การสนทนาธรรมฉากัจฉาอู้กับตุเจ้าพระสงฆ์ถามข้อคิดข้อหันถามข้อสงสัยก็เป็นมงคลญาติโยมนะนี่เป็นมงคลนะมงคลนี่คือความวัฒนาถาวรความเจริญอันจักเกิดมีขึ้นกับตนกับตัวเพราะฉะนั้นก็บอกครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ศรัทธาสาธุชนทั่วไปวัดไม่ใช่ของตุเจ้าอย่างเดียวเป็นของศรัทธาอยู่ร่วมกันมีวันใดที่เขาจะไปพัฒนาวัดนัดกันเดือนหนึ่งสักครั้งหนึ่งเนี่ยญาติโยมนะเดือนหนึ่งสักครั้งหนึ่งไปเพียววัดเพียววาเนาะจัดนั่นจัดนี่คือเข้าที่เข้าตางอันใดที่มันรกมันอุกเขาก็เอามาเก้าอี้เก่าอย่างเก่านี่เอามาให้เปิ้นเจ้าเปิ้นเอาไปขายเป็นของเศษเล็กต่างๆนี่ก็ยังได้อยู่อย่าได้เงินมาจุนเจือเป็นค่าน้ำค่าไฟของวัดก็ยังดีญาติโยมไปเจ้กองพนึนทึนทึกกองพนึนทึนเธอยังเป็นยังมุบางวัดตุเจ้ามีตนเดียวญาติโยมมีตนเดียวเจ้าอาวาสก็ตนนั้นรองเจ้าอาวาสก็ตนนั้นขยงก็มีที่หันมดมันอิดนะมันอิดเอาจะต้องมีคนช่วยจะเป็นเจ้าบ้านเจ้าจองพี่น้องศรัทธาอย่างพ่อน้อยพ่อนานคนเฒ่าคนแก่มามีการมีงานก็ไปกับอยู่กับวัดกับวัดเมืองฝางนี่มีเป็นบางวัดเนี่ยเห็นผู้เฒ่าผู้แก่ไปกวาดวัดกวาดวาเอาน้ำชงน้ำชากาแฟมาสู่กันขนมนมเลยก็เอามาสู่กันนี่เป็นการระหว่างบ้านวัดราษฎรนี่จูนเข้าหากันจึงเป็นที่สร้างสรรค์และมีความสุขอย่างนี้เป็นต้นวันนี้จะเอาธรรมะมาฝากสักข้อหนึ่งธรรมะที่จะได้มาฝากในวันนี้ในธรรมะที่ว่าด้วยเจตนาการให้ทานการให้ทานนี่ต้องมีเจตนาพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในอังครทานสูตรปฐมมนศาสตร์อังสกะนิบาตในพระไตรปิฎกเล่มที่22หน้า37ท่านได้กล่าวไว้ว่าในภาษาบาลีว่าบุพเพวทานาสุมโนนะทังจิตตังปัสสาทะเยทัตตัวทัตตะมโนโหติเอสาสัญญัสสะสัมปทาทายกก่อนให้ทานเป็นผู้มีจิตยินดีกำลังให้อยู่ก็ยังจิตให้เลื่อมใสคันให้แล้วปลื้มใจก็เป็นอันความสมบูรณ์ของการให้ทานนั้นเปิดว่าเอาจะฮือตาเนี่ยญาติโยมได้ของที่ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ก็มีจิตยินดีที่จะยกจะเกณฑ์จะฮือตาและกำลังที่ยกเกณฑ์ประเคนทานนั้นก็มีจิตเลื่อมใสคันให้แล้วก็ปลื้มใจปลื้มอกปลื้มใจในการให้ทานนี่เป็นความสมบูรณ์แห่งทานนะโดยเจตนาการให้ทานด้วยความ
1มีความตั้งใจดี2มีความพร้อมดี3ลานและก็มีความรื่นเริงบันเทิงจิตใจดีนี่เป็นหลักคิดหรือแก่ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายมาณโอกาสนี้เอาละต่อไปก็จะได้ทำน้ำมนต์เด้อญาติโยมเด้อแปลงน้ำมนต์ฝากไปถึงญาติพี่น้องพวกพ้องทั้งหลายที่ตั้งใจฟังจะเป็นบ้านเป็นหอเป็นเฮือนเป็นสถานที่ทำงานเราได้เอาไฟไปเควียนเอาวิทยุแล้วก็โยงลงมาที่ขันภาชนะน้ำมนต์ที่ใจอาบหรือน้ำดื่มน้ำกินที่จะใจเป็นน้ำมนต์เอาไปเควียนขวดเขียนอย่างไว้เปิดฝาไว้ก่อนเพื่อให้คาถาทุกบททุกอักขระชยะอักขระพยัญชนะเข้าไปในน้ำมนต์ของเขาเพื่อจะได้เอาไว้สละสลงไว้กินไว้อาบชำระร่างกายและดื่มจิตใจเพื่อหายโรคหายภัยไข้เจ็บญาติโยมตั้งใจณโอกาสบัดนี้เจิญเทวดาเข้าบ้านก่อนพระตูอนาเมตังสเมตาปตันตาเวกิตาจิตาปริตังปนันโตสักเคกาเมจารุเปคิลิสิกรตเตจันตริเควิมาเนทิเปลเทจักขเมตโลวนาคาเนเคหวัตุมิเขเตภูมิมัฏฐาทโยจตุโรกาปาระราชายามะราชาอินโตเวสสุวรรณราชาริยเมตไตโยโพธิสัตตาวากาทโยอริยสาวกาจะปุถุชนะกัลยาจะสัมมาทิฏฐิเยวะพุทเทปัสสนาธัมเมปัสสนาสังเคปัสสนาพุทเทสักขรวาธัมเมสักขรวาสังเคสักขรวาอิโตทานะโตยวะปรัมปรายมัสมิงสุจักวาเรสุเทวตานังมุนิลวจันดังสาทะโวโนสุนันโตธรรมสวนาการโรอายัมพัตันตาธรรมสวนาการโรอายัมพัตันตาธรรมสวนาการโรอายัมพัตันตาสัมมันตาจักวาเรตุอัทราคาฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิลาสัสสะสุนันตุสัคโมขะทังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสะระนังกัจฉามิธัมมังสาระนังกัจฉามิสังฆังสาระนังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสาระนังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสาระนังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสาระนังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสาระนังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสาระนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสาระนังกัจฉามินะโมเมสัพพะพุทธานังตาวาติงสาวรคโนตันหังกะโลมหาวิโลเมทังกะโลมหายาโสสะลานังกะโรโลกาหิโตติปังกะโลสุตินทโลกุญจันโนจันนาปักโมโขมังกะโรปุริสาสะโปสุมาโนทิโรเรวะโตระติวัตตโนโสปิโตคุณะสัมปันโนอโนมาชัตติชานุตตโมปตุโมโลกะปัจโชโตนาราโตวาราสารติปตุโมตตโลสัตตะสะโลสุเมโตอาคาปุกะโลสุตตะโตสัพพะโลกะโกปิญญาทัตถินาลาสัพเพอาทัตติกาลุนิโกธรรมทัตถิธรรมโมนุตโธจิตสัตโตอาสโมโลเกทิโตจะวะตังวโรปุตโตจาวโรปุตโตวิปัสสิจาอนุปโมสิกิสัพพะหิโตสัทธาเวสโพสุกทายะโกกะกุสันโตสัตตะวะโหโกนะกะมโนลัญญัญจังโหกัสสะโพสิลิสัมปันโนโคตโมสักขยาปุงคาโวอัตถวิสัตติสังฆตาอิเมพุทธามหิติกากาลุณาคุณสัมปันนาส
สัพพะโลกาปิปุสิตาเอเตทัสสะภาราพุทธาอุตตมะอัคคปุกาลาเตปิสังฆคุณาอาสุงปิติเยอามาตังปาตังเอเตปุตตาติตาจะมังคลาโหติสัพพะตาทวิสติเมพุทเทอาหังวันตามิสัพพะตาเตสังยาเลนะสีเลนะขันติเมตตาปะเลนะจะเตปิโนอนุรักขันโตอโลคาเยนะตุเกนันจะอัตวิสติเมพุทเทโยนะโรสะลานังกาโตกปานิสัตตสหัสสติทุกขติงโสนาคัสสติอัตวิสติพุทธปาริตังสัมพุทเทอัตวิสัญจทวียะโตวิสติสหัสสเกทัสสะตัสสหัสสานินามามิสิลาสาอาหังเตสังธรรมันจะสังคัญจะอาทะเลนะนามามิหังนามากาลานุภาเวนะหันตัวสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสะโตสัมพุเตนะวุตตรัสสติอัจจัตตาริสัสหัสสเกวิสติสัตตสังหัสสานินามามิสิลาสาหังเตสังธรรมันจาสังคัญจาทะเลนะนามามิหังนามากาลานุภาเวนะอันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสะโตสัมพุทธาสะโตอะระนะโมอะระหะโตสัมภะสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะตะธรรมสสวากาตเสวะเตนิตานะโมมหาสังกัสสะวิสุเตศีลสิโนนะโมโอคมัตตยลัตนะตลัตยสัสสนะสาธุกังนะโมโอมากาติสัตตทัสสะวัตุตยัสสะปินะโมการะปะภาเวนะวิคาฉันตุอุปัฏฐวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพตานะโมการะสะเตเตนะวิติมิหุมิเตชะวาเยสันตาสันตาจิตาติสลนะสลนะเอตโลกันตะเลวะภุมมาจะเทวะคุณกานะปยาวัตาสัพพะกาลังเอเตอายันตุเทวารวรกานกามเยเมลุละเสวะสันโตสเหตุงมุนิลวะจันนังโสตุมะคังสมาคังสัพเพสุจักวาเรทุยักขาเทวะจะพระมโนยังอมิกตังปุญญังสัพพสัมปติสาตกังสัพเพตังอนุโมทิตวาสมาคาสาสเนลตาปมัตตลหิตาโหตุอลขตุสิเสสโตศาสนัจจะโลกัสสวุติภวัตุสัพพตาศาสนัมปิจโลกันจะเทวารกันตุสัพพตาสติโหตุสุขิสัพเพปริวาเลยตโนอนิกาสุมานาโหตุสหัสสเปยติปิลาจะโตวาโจลโตวามนุสโตวาอามนุสโตวากิโตวาอุตกะโตวาปิสัจโตวากัตุกะโตวากันตกะโตวานักตะโตวาชนะปัทะโลกะโตวาสัทธมะโตวาอาสันติติโตวาสัพปริสัตโตวาจันตาอติอัสสมินาคุนาคุกุลาให้วิจิการมณิสัพปติติอัตตาสุกัลละมังหิสาลกะขาสาธิตินานาพยโตวานานาโลกะโตวานานาอุปัตตวะโตวารักังกันนันตุปฏิภาณโตปัฏฐายตถาคตัสสะทัสสะปารมิโยทัสสะอุปปารมิโยทัสสะปรมัตถปารมิโยปัญจมหาปริจเกติโตจริยาปัจฉิวัคปัจฉิมาภเวคภวะกันติชาติอาภิติกมนังปัฏนาจาริยังโพธิมลังเกมลวิจังยังสัพพยุตนิปฏิวิตันนวาลุกุตละธัมเมสเปปิเนพุทธคุณเนอวจิตตัวเวสาลีสุติบักลันติยุติยามะเลเตปลิตังกลนตัวอายัสสมานันตติโลวิยังกลุณาจิตังอุปตปิโตโกติสัตหะเสโสจักกวาริโสเทวตานังยัสสานัมปฏิขันติยัญจะเวสาลียัมพุติโลกามนุสสาทุปิฆะสัมพุติตามพยังคิปมันตะเลเสติปริตันตามพระนามะเอเมตัญจะสัพพโลกัสสมิงมานาสัมภวะเยอปาลิมานังอุตังอโตจติลิยัญจะสัมปทังอเวลาสัมปตังนิทันจลังนิสินุวาสยานุวายวิตตัมมิโตเอตัสสติงอติตายะพระมเมตังวิหารยิตัมมหุตินตินจานุปกรรมศีลวัฏทัสสเนนะสัมปันโนกามิสุวินายเกตังนาหิชาตุกัปปะสยังปุณเลติติกาลนิยาเมตสุตังอปมโนปุตโตอปมโนธัมโมอปมโนสังโฆปันวันตานิสีลิสัพพานิวิจิกัสสตตติอุณานิปัสสะละปุมุสิกากะตะเมละกะกะตะเมปลิตา
ปฏิกรรมตุพุทธานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานังติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญโกปัจจตังวิติตาโควิโยติทุกโตภะคะวะโตสาวกสังโฆจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัตถปุริสาปุคลายสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกาลนิวานุตตะลังปุญญเกตาโลกัสสาติโพสังโฆสติตังกะโตธัมมานังวิจัยโยตถาวิริยัมปิติปัสสติโพสังฆาจัตตาปริสัมมาดุเบกาโพสังฆาสัตติเตสัพพะสีนามุนีนาสัมมาทักกตาภาวิตาภาหุลิกตาสังวัตตันติอภิญญายานิพพานายาจะโพธิยาเอเตนะสัจจวัจเจนะสุติเตโหตุสัพพตาเอกสมิงสมัยเยนะโทโมคารณะกัสสะบังกิลาเนทุเกเตทิวะโพสังเกสัตตาเทตดิเตจัตตังอภินันติวะโลกามุจิงสุตังคาเนเอเตนะสัจจวัจเจนะสุติเตโหตุสัพพตาเอกทาธรรมราชาปิเกลันเยนะปิปิลิโตจุนทัตเถเลนะตันเยวะพนาเปโตวนาสาทลังสมโมทิตวะจะอาปตาตมหาวุฒาดิธาละโสเอเตนะสัจจวัจเจนะอุตุเตโสติเตโหตุสัพพตาปะหินาเตจะอาปตานตินดันนัมปิมเหสีนังมัคคหาทะกิเลวะปัตตานุปฏิธรรมตังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเตโหตุสัพพตายันตุนิมิตังอาวามังกลัญใจยุจามนาโปสกุนัตสัสโตปะปะโกตุสุปินากตังพุทธานุภาวินาวินาสัมเบนโดยันตุนิมิตังอาวามังกลัญใจจามนาโปสกุนัตสัตโตภะปะกะโหตุสุปินากตังธรรมานุภาวินาวินาสัมปินโตยันตุนิมิตังอวามังคลจามนาโปสกุณาสัสสะโตภะปะกะโหตุสุปินากตังสังฆานุภาวินาวินาสัมปินโตมหากาโลนิโกนะโตอิตายะสัพพปานินาปุริตวาปารามิสัพพปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะชัจวัจเจนะสุติเตอุตุสัชยามังกะลาชยันโตโพธิยามุลิสักยานันติวะคันโดเอวันตวังวิจัยโยวิจัยญาสุสยามังคลีอาปาลาจิตาปาลังเกสิเสปตวิบุคเลอภิเสกสัพพพุทธานังกัปปะโตปโมดติสุนักตังสุมังคลังสุปปะตังสุติตังสุขันโดสุโมโตยะสุยิตังพระมัจจาริสุปตะกินังกายกัมมังวาจากัมมังปตะกินังมโนกัมมังปณิทิเตปตะกินานิกตวันดลปันตเตปตะกิริโสอัตตลโตสุกิโตวินุโนพุทธศาสเนอโรโกสุกิตาอุทิสาสเปยติปิสาอัทธรตาสุกิตาวิลุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุกิตาอุทิสาสเปยติปิเตอัทธรตาสุกิตาวิลุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุกิตาอุทัสสะสเปยปิตินัตติเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวลังเอเตนะชัจวัจเจนะอุตุเตชยมังกลังนัตติเมสรนังอัญญังธรรมโมเมสรนังวลังเอเตนะชัจวัจเจนะอุตุเตชยมังกลังยังกินจิรัตนังโลเกวิสัตติวิวิตังพุทโธรัตนังพุทธสมานัตถิสัสมาตุติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิสัตติวิวิตังพุทโธรัตนังธรรมสมานาทิตัสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิสัตติวิวิตังพุทโธรัตนังสมสมานาทิตัสมาโสติภวันตุเตหิริโอตปะสัมปนาสุกาธรรมะสมัยโตสันโตสัพพุริสาโลเกเทวะตมัยมุจเลสันติปะกาอาปัตนาสันติปตาวันจนามาตาปิตาชนิกันตังชาตะเวตาปฏิกรรมังอธิอุณาจวิจัยโยธรรมโรเกอนุตตโลสัพพสัตตาอิดัตันติบริวัตเตระจักขันเตมนุสัยหิเนพยเกภิเกรสิวิเตปุเตอะกัสสะมะมรณะมุตโตตาเปตวะกามจริตันตเสวานุภาเวนะอุตุเตโวสุกิตตาสุทัสสิลังสมาทายะธรรมสุจริตันจริตเสวะอนุภาเวนะอุตุเตโวสุกิตตาลิกิตันจิริตังพุทธังตระนะวจนังกุลุงปลิทังเทสนะทุตโตตัสสายุปวัตติจักตัวพุทธรัตนังสักตัวสังฆรัตนังโอสตังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสันนังพุทธเตสินาสุทินานาสันตุปัตตวาสเปทุขาสเปพญาสเปโลกาวุปัสสมินตุเตเพชัจจังเทวมนุสันนังกตุกันติติตังละสังอัมพิลังละวานันเจวัสสะพยติวินาสันตุเอกตวิติจตุปัญจชาตาตินันตถายวัตุขาวินาตันตุชีวิตานัง
ถ้าตันตุเตชีวิตานันตตันตัสสะอายุวันนังสุขังพลังชีวิตานันอุภาเวนะหุตุเทโวสุขิตตาลิขิชีวิตานันจะโยธากันติติตังละสังอัมพิลังละวันนันเจวัสสะพยติวินาสันตุเอกตวิติจตุปัญจชาตตาตินันตถายวัตุขาวินาตันตุชีวิตานังถ้าตันตุเตชีวิตานันตตันตัสสะอายุวันนังสุขังพลังชีวิตาพรุ่งนี้เป็นวันพระ ขอเชิญลดละอบายมุขทำตลอดถึงเป็นการบูชาการปฏิบัติธรรมวันนี้อาตมาภาพ ได้ออกจากวัดไปตั้งแต่เวลาไปที่อำเภอสันทรายก็เขตติดต่อกับอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ถนนสายสันกำแพงสายในสายเก่าที่ต้นช้ำฉา ก็ได้ไปพบปะกับญาติโยมไปพบปะกับโยมลืมชื่อไปแล้วนะอายุโยมแม่นั้น86 ปีเป็นคุดนอนติดเตียง ลูกชายในที่นั่นมี2 คนแต่ไม่เห็นมีบุตรภรรยาก็อยู่กับแม่บ้านสะอาดรอบบ้านสะอาดดีแล้วก็แม่เอาอกเอาใจแม่สังเกตดูห้องสะอาดและโยมแม่ก็เป็นผู้ที่มีความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาที่ไปที่นั่นก็เขาได้ยินข่าวว่าถ้าเจ้าคุณ ไปนำเอาสวดหรือพุทธมนต์บทโพชฌังโฆไปสวดให้บุคคลผู้ที่จวนเจียนจะคือว่าจะตายขอโทษนะใกล้จะสิ้นชีวิต อาการสาหัสอาการโคม่าลูกหลานก็ต้องมาพร้อมกันเตรียมจะสั่งเสียอะไรต่างๆในขณะเดียวกันก็ได้ไปแถวนั้นพอดีลูกหลานเขาก็เข้ามาดูอาการก็เลยถามว่าเป็นอะไรเขาก็บอกว่าพ่อจะได้หรือเปล่าไม่รู้จะรอดหรือเปล่าไม่รู้วันนี้ถามว่าเป็นอะไรก็นอน
ติดเตียงมาแล้วก็วันนี้ก็มีอาการหนักสุดหนักลงจนผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่และก็พระแนะนำให้พรก็มาใส่หีบใส่ห่อให้แล้วก็มามอบให้ไว้ข้างๆแล้วตลอดนี้มีพานดอกไม้บอกทางบอกที่บอกทางให้คือพุทโธธัมโมสังโฆ ก็เลยไปก็เลยสวดโพชฌงค์ให้สะเดาะเคราะห์ให้ต่อชะตาเสริมมงคลชีวิตก็ปรากฏว่าวันนั้นรอดไม่เป็นไรอยู่มาได้2-3 วันก็ดีขึ้นและภายใน7 วันก็เป็นปกติเดินเหินเดินย่างสะดวกคล่องแคล่วไปไหนมาไหนได้นอกจากนั้นก็บอกว่าไปพบปะกับพระสงฆ์ผู้อาพาธ2-3 รายก็ใช้บทโพชฌังโฆหรือสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมมงคลชีวิตให้โดยสวดบทอุณหิสะแล้วก็เพศัชชังตลอดถึงเสริมชะตาชีวิตแบบทางเหนือเรียกว่าอินตจตาเทวจตาพมจตามหาพรหมจตาอิสิจตาแล้วก็เสริมมงคลชีวิตให้พุทโธมังคลสัมพุอสักกัตถววุฒอวุฒโธธรรมกาสังพุทโธสัมพุทโธติปตุตโมแถมด้วยสักกัตตวา3 บทแล้วก็ สวดพระวัตถุศัพท์ให้ก็ปรากฏว่ารอดมาโดยเฉพาะบทโพชฌังโฆแล้วก็มีคนรอดมาแล้วถามว่าท่านเจ้าคุณรู้ได้ยังไงจะต้องใช้บทนี้ก็พอดีได้ไปแปลหนังสือคำสวดมนต์และก็ที่มาที่ไปของบทสวดนี้เช่นสวด3 พานแรกๆเราก็สงสัยทำไมเรียกว่า3 พาน3 พานนั้นมันคืออะไรก็มาอ่านดูแปลดูพานะก็คือการกล่าวถึงบทสวด3 อย่างอันได้แก่กัสสปะโพชฌังโฆโมคคัลลนะโพชฌังโฆและก็จุนทะโพชฌังโฆสมัยที่พระพุทธราชคฤห์ หลักจักขเหแล้วว่ากลันทกะนิวาเปในศัพท์บาลีก็พระพุทธเจ้าเสด็จไปในเวลาบ่ายคล้อยออกจากที่ลับคือลับหูลับตาคือพระสมัยก่อนตอนบ่ายคล้อยก็จะหลีกเล่นหาที่ร่มที่เงาที่บังและก็อยู่โดยความไม่ประมาทเรียกว่าอยู่โคนไม้เป็นวัดได้แก่การประพฤติปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็คันตอนเย็นก็ออกจากที่หลีกเล่นเรียกว่าตานังเลนังที่หลีกที่เล่นก็มาพบปะกับท่านเข้าไปหาพระมหากัสสปะซึ่งป่วยหนักอาพาธเป็นไข้หนักไม่สบายป่วยไข้ พระพุทธเจ้าก็ตรัสถามว่ากัสสปะขมนิยังเธอพออดทนได้ไหมพระกัสสปะเสียงสั่นเครือบอกว่าทนไม่ไหวอาพาธคราวนี้หนักมากๆ
ไม่สามารถขยับเขยื่อนกายได้พระพุทธเจ้าก็ให้เจริญกรรมฐานบทโพชฌังโฆนึกได้กายเวทนาจิตธรรมธรรมวิจยะความสอดส่องธรรมก็คือการกำหนดพิจารณาในขณะที่กำหนดความเกิดดับของรูปนามแต่ว่าตอนนั้นท่านกำหนดเวทนาเป็นอารมณ์ความเฉียดแทงของโรคภัยไข้เจ็บ เฉียดแทงพระมหากัสสปะจนสันริกท่านมหากัสสปะก็กำหนดไปก็เรียกว่ากำหนดหนึ่งกำหนดสติความระลึกได้สองธรรมวิจยะสามวิริยะความเพียรมีความเพียรพยายามกำหนดเรียกความเพียรปีติจนเกิดปีติความอิ่มใจคือได้เห็นความเกิดดับของรูปนามสามารถแยกดูแล้วว่าไม่เสมอต้นเสมอปลายบางครั้งก็เฉียดแทงจนแทงอย่างแรงจนร้องอุทานออกมาบางครั้งก็จนเหงื่อไหลไขหยดดับไปเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่สามารถจะควบคุมได้ดังที่หลวงพ่อพุทธทาสได้แต่งเป็นกลอนว่าอนิจจังทั้งนั้นไม่ทันคิดพอเห็นฤทธิ์อนิจจังลงนั่งเหงาว่าโอ้อกเอ้ยอกของเรามามัวเมานิจจังจิรังการยังไม่เคยได้ฟังใครที่ไหนหนาที่เกิดมามีแต่เรื่องทุกข์ไม่สุขสรานทั้งชาวบ้านชาววัดซัดกันไปอนัตตาสังขารนี้ด้านดื้อจะพูดจาว่าขานประการใดไม่ตามใจข้องขัดอนัตตาคือไม่สามารถจะตามเราได้เพราะมันเป็นของอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเราไม่ตกอยู่ในอำนาจของเรากลับไปตกอยู่ในความไม่เที่ยงแท้ไม่ทนนานและก็ไม่สามารถจะบังคับมันได้ ก็คือเป็นอนัตตาเพราะนั้นปีติปัสสัทธิความสงบใจและอารมณ์ก็เกิดขึ้นเมื่อการประพฤติปฏิบัติปัสสัทธิความสงบใจและอารมณ์เกิดขึ้นปัสสัทธิความสงบใจปัสสัทธิความสงบใจด้วยสมาธิความตั้งใจมั่นจิตใจตั้งมั่นไม่สะทกสะท้านหวั่นทรวงไม่สะทกสะท้านหวั่นไหวอุเบกขาความวางเฉยต่อเวทนาต่อทุกขเวทนาเห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นของธรรมดานั่นก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตานั่นทั้งหมดนั้นก็คือไตรลักษณ์ไตรลักษณ์นั้นก็จงพยายามกำหนดหลวงพ่อพุทธจะเห็นแล้วว่าจะมัวมานอกครูอยู่ทำไมสถาเทวมนุษสานังเป็นครูของเป็นผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเพราะนั้นเราไม่นอกครูไม่นอกคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ก็เลยได้คือได้เห็นการปฏิบัตินี้เป็นการบูชาพระพุทธเจ้านะภาษาที่เขาสมมาอุเบกขาความวางเฉยนั่นก็คือนี่แหละก็คือการประพฤติปฏิบัติวิปัสสนาเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าเรียกว่าปูอาปฏิบูชาบูชาด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรมจนได้เกิดวิปัสสนาคือความรู้แจ้งเห็นจริงสามารถดูตัวออกบอกตัวได้ใช้ตัวฟังสั่งตัวเป็นเห็นตัวชัดจัดตัวถูกก็การประพฤติเช่นนี้ถือว่าเป็นการบูชาดังนั้นในการที่เราท่านทั้งหลายในที่ต่างๆมีการประพฤติปฏิบัติโดยการเข้าลุกขมูลรู้ว่าลุกขกรรมก็ทั้งหมดนี้ก็
เพื่อแสดงออกถึงความวิริยะอุตสาหะความสัจจะความจริงใจความอดทนนะความอดทนและก็ความจริงใจนะเราสามารถจะได้รู้ตามกำหนดนะดังที่พระเถระผู้ที่เข้านิโรธพระโมคคัลลานะแล้วก็พระอริยบุคคลที่เข้าสมาธิภาวนาเป็นการที่จะเจริญกรรมฐานภาวนาอยู่ในตลอดก็ถือว่าเป็นการบูชาวันนี้ก็ไปพบกับท่านพระครูประภัสสุภกิจท่านแล้วก็ท่านจัดให้มีการประพฤติปฏิบัติที่เรียกว่าลุกขมูลแต่ว่าปฏิบัติภายในวัดจะว่าโสสาก็ไม่ใช่ว่าโสสาสาโสอะไรก็เป็นป่าช้าสุสานะก็ป่าช้าแต่นี้ไปเขตวัดก็นำเอากรรมฐานมาปฏิบัติมาประพฤติปฏิบัติและก็ในขณะที่ประพฤติปฏิบัติก็ได้มาร่วมในการที่ถวายปัจจัยสี่ข้าวน้ำโภชนาหารแก่พระสงฆ์เมื่อญาติโยมมากันเยอะๆหรือว่าเปลี่ยนกันมาเป็นคณะแต่ละวัดท่านพระครูประภัสสุภกิจเจ้าอาวาสวัดหนองป่าแสะก็อำเภอสารพีท่านก็ทำอุทิศให้พ่อให้โยมพ่อโยมแม่มีพ่อแก้วแม่สมชัยชนะแม่ทวินเรืองนุ่มแล้วก็พ่อถนอมอาริยะแล้วก็นายบรรจงอาริยะที่ไปมานี่นะโอ้โซเฟอร์เหยียบเราก็เสียวๆเหมือนกันโซเฟอร์เหยียบรถก็เพื่อที่จะมาพบปะกับญาติโยมทั้งหลายทีนี้ท่านสาธุชนทั้งหลาย การมาลำลึกนึกถึงปุพการีบุคคลผู้ที่มีเป็นผู้มีคุณแก่เรามีคุณแก่เราอย่างไรเช่นบิดามารดานี่มีคุณแก่เราอย่างไรในติโลกุณฑสุตตกถาที่นำมาเป็นบทสวดให้พรในเวลาบำเพ็ญกุศลศพหรือบำเพ็ญในงานอวมงคลงานครบรอบ 7 วัน7 วัน1 เดือนแล้วก็50 วัน100 วันอย่างนี้เป็นต้นก็ทำให้สุขังภรยถาสปีสุขังพลังแล้วผู้เป็นประธานก็จะกล่าวคำถ้าว่าสรีระยังมีอยู่ยังไม่ได้เผายังไม่ได้ทำการชาปนกิจยังใส่หีบใส่โลงเย็นอะไรตั้งไว้พระก็จะนิยมสวดว่าอาทาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสขาจะเมเปตานังหมายความว่ามีคำแปลว่าบุคคลผู้มาหวนลำลึกนึกถึงคนเนี้ยผู้มีอุปการะคุณต่อเราเนี่ยอาทาสิเมได้ให้อะไรแก่เราอาทาสิเมอากาสิเมได้กระทำอะไรแก่เราและท่านเป็นใครนะเป็นใครเราจึงต้องบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลให้โดยเฉพาะอาทาสิเมได้ให้อะไรแก่เราคือเน้นหนักไปที่พ่อแม่ในที่นี้เขาก็บอกว่าได้ให้ชีวิตและกายาให้การศึกษาทุกด้านให้สถานที่อยู่อาศัยให้น้ำใจอันบริสุทธิ์เมื่อกี้วัดหนองป่าแสะก็พูดอย่างเงี้ยพูดอย่างนี้บิดามารดาก็มีคนถามว่าเราจะนึกถึงคุณพระคุณบิดามารดานี่นึกอย่างไรพอดีก่อนที่จะไปเทศไปพบ ได้เปิดดู
ว่าเราบุตรเป็นบุตรที่ดีของพ่อแม่เราจะนึกถึงคุณงามความดีของพ่อแม่นึกได้สักกี่อย่างพอดีพันนักเทศน์สองธรรมะเขาก็บอกนึกได้8อย่างหรือ8นึกอะไรบ้างท่านก็พูดว่านึกถึงเรื่องราวที่พ่อแม่เคยเล่านึกถึงน้ำนมน้ำข้าวที่พ่อแม่เคยป้อนนึกถึงที่หลับที่นอนที่พ่อแม่เคยปูนึกถึงบ้านและสถานที่อยู่ที่พ่อแม่เคยจัดหาแล้วก็นึกถึงการศึกษาที่พ่อแม่สนับสนุนเคยส่งเสียที่พ่อแม่ส่งเสียให้ได้รับการศึกษาเล่าเรียนแล้วก็นึกถึงสามีภรรยาที่พ่อแม่ช่วยดูแลและสนับสนุนแม้ถึงเราจะไปประกอบอาชีพจะเป็นการทำธุรกิจส่วนตัวมอบเงินทุนเงินก้อนเป็นกรรมสิทธิ์ที่สำคัญที่สุดก็คือนึกถึงร่างกายและชีวิตที่พ่อแม่ให้มานึกถึงเรื่องราวที่พ่อแม่เคยเล่านั้นตลอดระยะเวลาตั้งแต่คลอดมาตอนเนี่ยต้นแม่ก็จะคอยแนะนำพร่ำสอนลูกของตนสนทนากับลูกของตนซึ่งเป็นทารกตั้งแต่เกิดงอแงและตลอดเวลาสอนไปไม่มีที่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นพ่อแม่เนี่ยเป็นครูเป็นบุรพาจารย์เป็นครูคนแรกของลูกแนะนำพร่ำสอนอะไรตั้งแต่หัดทายนึกถึงน้องสะใภ้ของอาตมาสอนหลานอาตมาทั้ง2 คนพี่วนัทกับน้องลิบบินไปให้กินข้าวเองตกรอบตัวเลยให้ถือช้อนถือซ่อมตักกินเองจนเม็ดข้าวเปรอะไปตัวบนตักบนอะไรเต็มนั่นแต่ก็ไม่ว่าอะไรพยายามสอนดื่มน้ำครับทุกครั้งจับอะไรให้จับสอนให้จับอะไรก็เขาก็ปล่อยทิ้งใช้แก้วแตกไปตั้งหลายลูกเขาก็ไม่ว่าอะไรให้ลูกเขาคือสอนให้ทำให้เป็นแล้วก็แนะนำตลอดถึงเข้าห้องน้ำห้องท่าอะไรสอนให้เข้าห้องน้ำห้องท่าให้ล้างให้อะไรตั้งแต่ตัวเล็กๆแล้วเด็กก็ทำเป็นไม่ต้องร้องห่มร้องไห้ให้พ่อแม่ไปทำให้แล้วเด็กก็รักเนื้อสงวนตัวพยายามทำให้ตนเองสะอาดที่สุดมองหนูเมื่อไหร่ก็สะอาดสะอ้านเนี่ยพ่อแม่สอนเป็นครูสอนทั้งเรื่องกินเรื่องใช้เรื่องขับเรื่องทายเรื่องล้างทำความสะอาดให้ตนเองก็เป็นที่น่ายินดีพ่อแม่สอนอย่างนี้สอนให้เป็นก่อนพอเป็นแล้วก็เขาก็จะพึ่งตนเองได้แต่บางทีพ่อแม่ทำให้หมดลูกทำอะไรก็ไม่เป็นไม่น่าเชื่อเลยเขาทำไม่เป็นจริงๆก็เลยถามซุบซิบเขาก็บอกนี่แหละก็คือมีลูกผู้ชายคนเดียวว่างั้นชายคนเดียวชาย1หญิง1มีเยอะไปแต่รู้จักการสอนพ่อแม่ก็สอนนะบุรพาจารย์เพราะฉะนั้นพ่อแม่เนี่ยเป็นใครเป็นยอดบุพการี2เป็นปูชนียบุคคล
3เป็นวีรชนที่ยิ่งใหญ่ 4เป็นขวัญใจของลูกทุกคนเป็นมิตรในเรือนเป็นเพื่อนในบ้านเป็นอาจารย์ประจำชีวิตเป็นพรหมลิขิตชีวิตของลูกทุกคนนี่ก็คือพ่อแม่ทำสิ่งที่บุคคลทำได้ยากทำสิ่งที่หนักเพราะเพื่อลูกของตนเองสรุปแล้วคือตลอดชีวิตชนชีพของท่านพอมีพวกเราเข้ามาเกิดเท่านั้นเองพ่อแม่ก็จะทำให้พวกเราหรือบรรดาท่านทั้งหลายที่มีครอบครัวก็ทำไปก็เพื่อบุตรธิดาไม่ใช่เพื่อใครนั่นพ่อแม่เนี่ยจึงเรียกว่าทุนละพระบุคคลทุนละพระบุคคลเป็นบุคคลที่หาได้ยากที่สุดพ่อแม่แล้วก็2กตัญญูกตเวทีกตเวทีตารู้ว่าพ่อแม่มีบุญมีคุณแล้วก็หาโอกาสตอบแทนพระพุทธเจ้าสอนวิธีตอบแทนทดแทนพระคุณของพ่อแม่ไว้ว่าท่านเลี้ยงเรามาแล้วก็ต้องเลี้ยงตอบ2ทำกิจของท่าน3ดำรงวงศ์สกุล4ประพฤติตนให้เป็นคนควรรับทรัพย์มรดก5เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วก็ทำบุญหลวงพ่อพระครูประภัสสุภกิจเนี่ยจัดงานนอกจากนั้นก็นิมนต์พระภายใน2ตำบล2ตำบลที่ใกล้ๆกันแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อถวายแก่บุรพาจารย์หรือถวายบุญกุศลให้แก่บุคคลผู้มีบุญหรือว่าได้ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นสร้างวัดได้ขึ้นมาสร้างสาถาวรวัตถุสิ่งก่อสร้างต่างๆขึ้นมาให้อนุชนได้ใช้สอยเป็นสถานที่บำเพ็ญบุญเป็นกุศลเป็นสถานที่รับสมาทานเบญจศีลเป็นสถานที่ได้รับฟังคำสั่งสอนหรือว่าฟังพระธรรมเทศนาแล้วก็เป็นสถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรมในวันหยุดบ้างวันสวดเรียกว่าเป็นชีพราหมณ์บวชแล้วก็ประพฤติปฏิบัติธรรมอีกแน่ๆก็คือพระสงฆ์ได้ไปเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ไปประพฤติปฏิบัติธรรมและการประพฤติปฏิบัติเช่นนี้เพื่ออะไรหลวงพระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณพระพรหมมงคลว่าการที่จัดให้มีการประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นมีวัตถุประสงค์อยู่5ประการ 1. สัตตานังวิสุทธิยาเพื่อความบริสุทธิ์หมดจดแห่งกายวาจาใจของสัตว์ทั้งหลาย 2. โสกะปริเทวานังสมมติกมายะเพื่อกำจัดความเศร้าโศกเสียใจพิไรรำพันเวลาเกิดคนเหล่านี้ถ้าเราไม่เข้าหลักความจริงของชีวิตจะยึดมั่นถือมั่นและก็เกิดความปริเทวานังสมัตติกมายะกำจัดความเศร้าโศกเสียใจพิไรรำพันการประพฤติปฏิบัตินั้นเพราะว่าเราต้องกำหนดจึงรู้จึงเข้าใจประการที่3ทุกขโทมนัสสานังอัตถังขมายะเพื่อ
อกำจัดความทุกข์กายทุกข์ใจความทุกข์กายทุกข์ใจการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในแนวสติปัฏฐาน4หรือวิปัสสนาต้องกำหนดถ้าไม่กำหนดก็ไม่ใช่วิปัสสนาเพราะฉะนั้นสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นเราก็ต้องกำหนดเช่นตั้งแต่อิริยาบถ4กำหนดอิริยาบถ4เดินยืนเดินนั่งนอนในขณะที่ยืนเราก็กำหนดให้รู้ว่าตนเองยืนก็กำหนดสัก3 ครั้งว่ายืนหนอยืนหนอยืนหนอแล้วก็กำหนดให้รู้ในปัจจุบันให้รู้รูปนามให้สามารถให้รู้การแยกกายกับจิตออกจากกันให้กายกับจิตจะต้องอยู่ด้วยกันก็กำหนดขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอนี่ก็คือกำหนดแล้วก็ยายะสะอธิคมายะเพื่อเข้าถึงหลักความจริงของชีวิตคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคครูบาอาจารย์และพระเถรานุเถระในปัจจุบันท่านได้สอนว่าอยากจะให้ทุกคนได้กำหนดอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคไว้ในครอบครัวไว้ก็เป็นการเป็นหลักการดำเนินชีวิตประจำวันเพราะว่าพ้นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยอริยสัจสี่ถามว่าทุกข์คืออะไรทุกข์คือตัวปัญหาตัวปัญหาอะไรภายในบ้านปัญหาการใช้จ่ายสมมติการใช้จ่ายมากวันหนึ่งเดือนหนึ่งต้องใช้จ่ายเยอะเหมือนกับพระอารามหลวงวัดพระธาตุศรีจอมทองแล้วก็พระอารามหลวงต่างๆมันก็ใกล้เคียงกันไม่ใช่เลขต้นบางทีก็เลขต้น6 หลักต้นค่าน้ำค่าไฟเพราะปัจจุบันนั้นคนเราไม่ได้ใช้อากาศธรรมชาติเหมือนสมัยแต่ก่อนต้องใช้เทคโนโลยีก็ใช้พัดลมแอร์อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นก็กำหนดแต่ต้องใช้จ่ายทีนี้สมุทัยสาเหตุของจึงต้องจ่ายแยะเพราะนั้นเป็นยังไงสมุทัยรู้สาเหตุของมันว่าเราต่างคนต่างใช้ไม่มันยังเหมือนก๊อกน้ำอะไรต่างๆบางทีไปรดน้ำต้นไม้เราไม่ได้รดใช้สายยางรดไปรดมาก็น้ำก็เปิดจากก๊อกไหลไปสู่ที่แปลงผักแปลงอะไรต่างๆโคนไม้ใหญ่ๆแต่ว่าคนที่ใช้เผลอไปทำอะไรบ้างบางทีก็เผลองิบไปแต่ว่าพอรู้อีกทีหนึ่งก็น้ำไหลจึ่งนองจึ่งถ้าพูดเป็นยูนิตก็หลายยูนิตนี่ก็คือสาเหตุไม่ช่วยกันประหยัดไม่เนี่ยนะ
มักเข้าใช้ประหยัดแต่ก็มาหันหน้ามาทางประหยัดก็นี่คือมรรควิธีนิโรธคือความดับทุกข์ข้อแล้วต้องช่วยกันประหยัดแล้วก็ประหยัดอะไรต่างๆนอกจากนั้นมรรควิธีตรงไหนควรจะประหยัดอย่างไรนี่ก็คืออริยสัจสี่ภายในบ้านนำอริยสัจสี่ไปใช้ทุกอย่างเป็นอริยสัจสี่ทุกสมุทัยนิโรธมรรคนี่ก็คือการประพฤติปฏิบัติเป็นการปฏิบัติบูชาเหมือนกันแล้วก็เป็นการอุทิศส่วนบุญไปให้แก่ผู้วายชนเป็นในขณะที่ได้เขาก็ถามว่าการมาปฏิบัติบูชานั้นน่ะอานิสงส์จะส่งถึงผู้มีอุปการะคุณจริงหรือเปล่าก็ได้ยกตัวอย่างให้ดูว่าในขณะที่ปู่ย่าตายายหรือบิดามารดาได้เสียชีวิตไปเรายังนิยมให้ลูกหลานบุตรหลานที่เป็นสุภาพบุรุษที่เป็นผู้ชายเป็นเด็กผู้ชายจูงศพนำสู่ป่าช้าชาปนสถานแล้วทำไมถึงต้องบวชก็มีเรื่องในอรรถกถาว่าสามเณรน้อยองค์นั้นมีบิดาเป็นผู้มีอาชีพฆ่าโคหรือว่าเรียกว่านายโคฆาตมีอาชีพฆ่าหมูได้ว่านายจุนทสุกฤกฆ่าสุกรคนที่ตกปลาเนี่ยก็เรียกว่าพานเบ็ดเนี่ยพานเบ็ดก็ทั้งหมดนั้นพอทำบาปกรรมไปเยอะๆจริงก็ได้รับกรรมเยอะมีวิธีเดียวก่อนที่แกจะเสียชีวิตไปเนี่ยให้เห็นชายผ้าเหลืองให้ลูกชายบวชไว้อาวุโสหวังพึ่งชายผ้าเหลืองจึงให้ลูกมาบวชหวังพึ่งชายผ้าเหลืองคือล่มเงาแห่งผ้ากาสาวพัสต์ยิ่งพระสงฆ์มาปฏิบัติธรรมพอปฏิบัติธรรมแล้วก็ท่านก็บริสุทธิ์จิตใจบริสุทธิ์ไม่โศกเศร้าเสียใจไม่ทุกข์กายทุกข์ใจแถมยังท่านยังเข้าถึงหลักความจริงของชีวิตคืออริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคและบรรลุถึงนิพพานังปรมังสุขังพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งก็อุทิศส่วนบุญให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นหรือว่าบรรพบุรุษผู้บำเพ็ญหิตานุหิตประโยชน์ให้กับญาติถึงคราววิบัติได้ไปเกิดเป็นปรัตตูปชีเปรตเป็นเปรตเป็นอสุรกายหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานเราอุทิศบุญส่วนบุญสุขกุศลให้ทั้งที่เขาพูดไม่ได้แต่ว่า
มีความรู้สึกผูกพันกันในสถานที่นั้นที่นี่ในได้อยู่3-4 ขณะที่กำลังสอนหนังสือบาลีนักธรรมให้แก่พระภิกษุสามเณรที่เข้ามาเรียนด้วยอยู่ดีๆก็มีสุนัขตัวหนึ่งเพศอะไรก็ไม่ได้ทันสังเกตอาจจะเป็นตัวผู้ก็ได้เข้ามาอยู่ใต้ตู้พระพุทธรูปตู้นั้นเป็นตู้ใหญ่แบบโบราณพระเถระสมัยเก่าก่อนครูบาอาจารย์ก็นำพระพุทธรูปไปใส่ไว้ในตู้เรียงกันไว้ในตู้แล้วก็เป็นสถานที่ทำวัดสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นก็อาศัยพระพุทธรูปที่อยู่ในตู้นั่นแหละแต่ปรากฏว่ามีสุนัขตัวหนึ่งมาจากไหนก็ไม่ทราบมาอยู่ภายใต้ตู้แต่ว่าเป็นมีโรคกากโรคเกินโรคเลือดอะไรเต็มตัวขนหลุดเป็นจุดเหม็นหึ่งไปเลยอันนี้เขาก็รังเกียจไล่ยังไงก็ไม่ไปเอาน้ำฉีดใส่ก็ไม่ไปเอาไม้เรียวตีก็จะกัดจนคนพระเนรที่ไล่ออกไปนั้นเหนื่อยหน่ายที่สุดเราใกล้เพราะว่าเปิดประตูก็เห็นตู้พอดีพอเรากินมันก็โชยมาเข้ามาในห้องเราด้วยไล่ยังไงเอาลูกเหม็นไปโปรยมันก็ไม่หนีมันก็ไม่ไปก็เลยกราบเรียนท่านยังเป็นพระราชพรหมาจารย์เดชพระคุณบอกว่าเนี่ยเป็นอนุสติเตือนใจเราได้มาบวชเป็นพระภิกษุสงสัยเชื่อมีความเชื่อลึกๆว่าสุนัขตัวนั้นน่ะอดีตอาจจะเป็นเจ้าอาวาสรูปใดรูปหนึ่งก็ได้ถ้าว่าอย่างนั้นน่ะเพราะว่าเป็นหวงทรัพย์สมบัติแต่ว่าไปเกิดที่อื่นเราพยายามเอาอะไรกั้นสูงขนาดไหนมันก็กระโดดข้ามมาได้แรงกรรมนี่ทำไม่ได้แต่พอเราไล่ออกไปเนี่ยรู้สึกขนาดไม้เขาไม่มีอ่อนปกเปียกปุ๊บร้องเสียงเขาก็กลัวนะเราแกล้งใช้ไม้เรียวฟาดแป้นฟาดพื้นเนี่ยไม้ปูพื้นเขาก็ร้องจะออกไม่ได้หมดเรี่ยวหมดแรงแต่พอเราไปเขาออกไปแล้วเราก็กั้นไว้เดี๋ยวมาแล้วตะกายขึ้นแป๊บเดียวนะข้ามได้ขนาดเราเป็นมนุษย์เราเป็นพระเราเป็นเณรเรารู้จักเรามีสติปัญญารู้จักข้ามเกี่ยวเหนียวนำเสียมแล้วก็สามารถดึงตัวขึ้นได้แต่ว่านี่แหละแรงกรรมเขากระโดดเข้ามาแต่พอจะออกเขาหมดเรี่ยวหมดแรงนอนเฝ้าอันนี้ก็เพราะเป็นกรรมแต่ว่าพอเข้ามานายโคคาตหรือพรานสูกริกจุนทสูกริกใกล้จะตายทีนี้ก็ในเรื่องนั้นก็บอกว่าลูกชายก็บวชเป็นพระภิกษุหรือเป็นสามเณรให้แล้วเขาก็ทุเลาแล้วก็ได้เห็นเงาผ้าเหลืองชายผ้าเหลืองนอกจากนั้นในเรื่องนี้ก็เห็นชายผ้าเหลืองก็พ้นจาก
ความเป็นเปรตได้อาศัยที่ลูกชายบวชผ้าเหลืองยังไม่ทันปฏิบัติยิ่งปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอานิสงส์ยิ่งแรงคนที่ประพฤติปฏิบัตินะจะได้อะไรพระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณพระพรหมมงคลว่าได้ถึง4 อย่าง1ได้สุขติ1ได้สติได้สุขติก็ไม่ต้องไปเกิดในอบายภูมิได้สติได้สุขติได้อินทรีย์พละอินทรีย์พละก็จะแก่กล้าอินทรีย์พละอินทรีย์พละแก่กล้าใสติดตามไปแต่ละภพแต่ละชาติก็สามารถที่จะรู้ได้เช่น ท่านพาหิยะทารุจิยะได้มาพบกับพระพุทธเจ้าขอฟังเทศน์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเทศสอนว่าเห็นก็สักว่าเห็นได้ยินก็สักว่าได้ยินพิจารณาไปด้วยกำหนดไปด้วยไม่ช้าไม่นานท่านพาหิยะทารุจิยะก็บรรลุอรหันต์นี่ก็เพราะการประพฤติปฏิบัติได้ฟังธรรมแล้วก็ปฏิบัติไปด้วยทีนี้ถ้าที่เราบิดประพฤติปฏิบัติแล้วก็อุทิศส่วนบุญให้เขาก็จะได้รับพระรานิสงส์ดังนั้นการประพฤติปฏิบัติในการเข้าลุกขมูลหรือโสสนกรรมย่อมเป็นประโยชน์แล้วก็อุทิศส่วนถึงปู่ย่าตาทวดและก็สาคณาญาติก็บุญกุศลนี่ก็จะต้องไปถึงนะตลอดถึงเราเทวาอารักษ์ยิ่งปัจจุบันบนท้องถนนน่ากลัวนะถามว่าคนที่ไปเสียชีวิตในห้อง ICU กับบนถนนเนี่ยอันไหนจะเยอะกว่ากันก็เราก็เห็นจะได้ยินข่าวว่าอุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆที่ปรากฏชัดที่สุดก็คือบนท้องถนนท่านสุวรรณเมธีพูดเสมอว่าซึ่งได้ดับจิตลงบนท้องถนนนั้นแล้วก็ไม่สามารถจะไปไหนได้ต้องเสวยกรรมวิบากอยู่ในสถานที่นั้นก็ถ้าเราอุทิศส่วนบุญให้เขาได้อนุโมทนาความทุกข์ยากเหล่านั้นก็จะหมดไปนี้ก็ยังเป็นอานิสงส์สำหรับผู้อุทิศส่วนบุญไปให้แก่ดวงวิญญาณบรรพบุรุษเนนทางเหนือจะเป็นเดือน4อยู่นะเนี่ยเดือน4ค่ำคนในภาคเหนือภาคเหนือในภาคบนเหนือตอนบน 6-7 จังหวัด8มั้ง8 จังหวัดเช่นจังหวัดลำปางเอาเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอน8 จังหวัดไทยตากก็จะมีประปราย
พอถึงเดือนสี่เหนือนี่เขาก็ทำบุญให้บิดามารดาปู่ย่าตายายหรือเดือนเพ็ญเดือน12ในระยะนี้แหละเพ็ญเดือน12เนี่ยก็หลักกพัดไปให้บรรพบุรุษหรือผู้มีอุปการะคุณโดยทำสลากเก่าที่ส่วนบุญไปให้ที่ไร่ที่ปลูกไว้สร้างไว้บรรพบุรุษบุตรธิดาได้ครอบครองทรัพย์สมบัติเหล่านั้นและสิ่งเหล่านั้นโดยเฉพาะพืชหรือว่าพืชยืนต้นก็ได้ผลิดอกออกผลหรือให้ผลสุกแม้แต่พืชในแล้วก็อะไรมันเทศก็เกิดขึ้นและสิ่งก็ปลูกสร้างก็ขึ้นแล้วก็ทำบุญไปให้ท่านผู้วายชนผู้วายชนได้รับก็โมทนาอวยพรให้ผู้อยู่กตะพลอยได้รับอนุโมทนาจากบรรพบุรุษที่เขาอวยชัยให้ที่เขาจากไปจึงทำให้การดำเนินชีวิตรุ่งเรืองขึ้นพระอริยเจ้าผู้ออกจากนิโรธสมาบัติทะลุเห็นว่าสิ่งที่คุณเจริญรุ่งเรืองนี้พอได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษและได้อุทิศส่วนบุญไปให้แก่สัมภเวสีต่างๆหรือว่าพวกโอปปาติกะที่เขาผุดขึ้นมาเป็นเปรตอสุรกายนะเขาโมทนาเขาก็จะกลับกลายได้ร่างอันเป็นทิพย์สามารถเนรมิตคุณประโยชน์ความสำเร็จและก็กำจัดอุปสรรคพยันตรายให้หายจากวิธีการดำเนินชีวิตของเราเรื่องประพฤติปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานหรือเข้าลุกขมูลกรรมฐานก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายใครอยากจะสนทนากับท่านเจ้าคุณสุวรรณเมธีในตอนนี้ก็ยังเหลือเวลาอีก8นาที0817830215 อยากไม่ต้องแย่งกันมีหลายคนก็บอกว่าโอ้ยพยายามกดไม่ทันคนอื่นหัวแม่มือแบนเลยว่างั้นก็มันก็จริงอะนะหัวแม่มือก็ต้องแบนด้วยนะก็มีลักษณะอย่างนั้นฉะนั้นสาธุชนใครจะโทรเข้ามาก็โทรมาได้081นี่อยากหยิบโทรศัพท์มาแล้วนะเหลือ7นาทีนี่แล้วพอดีอาตมาปิดเสียงขอโทษเจริญพรเจริญพรโอขอสุมาด้วยพอดีเมื่อกี้เทศแล้วปิดเสียงไว้นะ ขอบคุณเจ้านักเนออายุวันโนสุขังพลัง0817830215
302115มีคนโทรเข้ามาแต่แล้วก็บัดได้เปิดเสียงไว้มันก็เลยบัดดังนะแต่ว่าก็มันโชว์เหมือนกันไม่ได้ถามว่า0817830215โทรเข้ามาได้เลยเหลืออีก6 นาทีมาแล้วเจริญพรเจ้าอันนี้บ้านไหนแม่บ้านอุโมงค์ละปูนสาธุสาธุสาธุนะ081สันซ้ายบันทีเข้ามาบันดัง0817830215นะกดเข้ามาเลยกดเข้ามาเลยแต่อาตมาหันนะเห็นนะมาแล้วนี่เจริญพรอย่าแดงเชียงใหม่อย่าแดงเชียงใหม่โอ้บักจำมาได้เลยนะน้องขอบคุณจะนั่งนะอย่าแดงเนออนุโมทนาอย่าแดงน้องปิดพอแล้วสายเสียงจะเข้าเลยกดขอบคุณจะนั่งอย่าแดงโอ้หยุดไปแล้วโยมโทรเข้ามาใหม่0215เดี๋ยวอาตมาเปิดเสียงก็แล้วกันก็เปิดยังไม่ได้เปิดเสียง0817830215 0817830215ใครจะโทรเข้ามาก็โทรเข้ามาเลยเดี๋ยวตูดโทรตั้งค่าก่อน0817830215เอาละเปิดเสียงได้นี่มาแล้วเปิดตัวเองเปิดนะโยมกดเข้ามาได้เลยตอนนี้เหลือเวลาอีก4 นาที4 นาทีดังแล้วบ้านที่สันทรายเจริญพรเสียงชัดดีก่อนแมนต้องกำหนดวิปัสสนากรรมต้องกำหนดถ้าไม่กำหนดไม่ใช่วิปัสสนาเจริญพรอายุวันโนสุขังพลังกดปิกกรรมกับปีนะกดบางหูแล้ว0817830215นะ0817830215กดเข้ามาได้เลยโยมนะ0817830215เหลือเวลาอีก4 นาทีมีความหมายตอนนี้กดเข้ามาจะได้ยินเสียงสัญญาณไปออกไปข้างนอกแล้วมีโยมคนหนึ่งอาตมาภาพได้นำธรรมะไปสอนวิปัสสนาไปสอนเจริญพรเจ้านี่โทรจากไหนเสียงเจ้าจอบขอบคุณจัดหลายอายุวันโนสุขังพลังเจ้า0817830215เหลือเวลาทำ3 นาทีวันพรุ่งนี้วันพระนันเดอร์ศรัทธาญาติโยมจะไปลืมพระถ้าไปวัดไม่ได้ก็ใส่บาตรที่บ้านนะอาจจะมีพระเดินเหลือ2 นาที0817830215วันพรุ่งนี้วัดมงคลวารีมีการยกช่อฟ้าหรือฉัตรนี่แหละนะวัดมงคลวารีอำเภอจอมยกฉัตรหรือยกช่อฟ้าขอเจริญพรเหลืออีก2 นาที0817830215โทรเข้ามาได้เลยอันสาธุชนทั้งหลายการเวลาผ่านไปไวเหลือเกินนะ0817830215ไม่ทันไม่เป็นไรเหลืออีก1 นาทีก็เป็นอันว่าถือว่าตอนนี้ก็หมด
และกุศลผลบุญที่เราท่านทั้งหลาย ได้กระทำในวันนี้ก็ตามจะทำในวันพรุ่งในวันพระในวันพรุ่งนี้ก็ขอกุศลผลบุญปกปักพิทักษ์รักษาท่านทั้งหลายให้แคล้วคลาดจากพยันตรายภัยพิบัติพบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลได้ที่ตนตั้งไว้